ครับก็ตอนนี้ก็ถึงเวลามันเป็นมงคลแล้วนะครับที่เราจะได้ฟังธรรมมหาจารย์นะครับอาการแรกนั้นก็เป็นการตรัสปอนหมวดของพ่อสอนแม่วัวจันทร์แสนใจแบนพร้อมกับคณะสถาบันศาลเนาะก็มีแม่จันทร์อุทัยทัศน์พ่อจันทร์แม่รอนปินทยาพ่อสมบูรณ์แม่จันทองแสนใจแบนพ่อโขมแม่เพนปัญญาฤทธิ์พ่อมูลแม่ฟองคำใจในคำไอ้นางเขียวพุทธิมาจิราพรยานารังกานางมารีแก้วกันใจแม่มูลกันทศรแม่สมอินทวงศ์นายคำนานคำกองอาจารย์สุทัศน์อาจารย์ศรีพันธ์สิงห์คำนายดิเรกแม่เหรียญทองสุริยวงศ์นายพลวัฒน์ศรีจอมตองพ่อทองแม่ทาแล้วก็นายอุดมพ่อสอนแม่บัวจันทร์แสนใจแบนอันนี้การแรกคือการตรัสปอนเพราะนั้นอาจารย์มาแล้วอันนี้มีอยู่กันดีมันเป็นมาหอมอันนี้รายการหอมไม่หนอกครับครับอันนี้รายชื่อที่ผมว่าไปนี้หนอกครับอันนี้รายชื่อที่ผมว่าไปแล้วครับต่อไปพ่อแดนอาจารย์ก็ได้มาถึงแล้วเราก็จะได้ไว้พระรับศีลและก็ฟังพระธรรมเทศนากันแรกนี้แสดงโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารได้เมตตาเป็นเทศนาธรรมตรัสปอนกันแรกครับต่อไปก็ทุกท่านเจ้าคณะกันเต็มกับความเร็วกับขั้นหนึ่งครับหนึ่งครับสองครับสามอิมินาสกาเลนะตังโพธังอภิโภชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิโภชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิโภชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตเตสะละเนนะสหปัน
จศีลานิยัจจามาทุเตยัมเปมะยังพันเตสหปัญจศีลานิยาจามาตาเตยัมเปมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิสรณะขมนังนิพิตามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัทธปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัทธปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเยสาธุสาธุสา
Phật giáo cần đồng bần tham mong với dần tân là chân tất công song văn lần nào với sinh ba hàn mi tê đen in ta hư bon xem và kẻ bốn dân đi phạm man đa tôn mê trình hành lùng không phế nơi kẻ khôn thông tôn mi ven ca tí bẹt bản mưa Phật giáo nói bẹt cốt mai mưa bên sông bên than là gì là chát bát đi có mà cơn bên thành nhà về dân tân là cha nòm cần tham mi sim câu bạt bỏ cát cõi ca họ lục xin bạc một đôn sớm xóa cơn nóng tâm ma tê tê dân thông gia tru nu cầm pin mong con chồng ra thành nong ca lô ma Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Usati wala wana bheti tang satha kapilawatu upani sayani klodharame vihalanto Bokhala vasang arambha kathesi sathavo Phật là sa thu sụt chân sắp phô riêng san châu tăng lại sát hà sắp pan nhu phra phúc hà châuแห่งเราตนเป็นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่เนรปานเมื่อพระยังทรมานพระก็อาศัยไหลซึ่งเวียงกปิลวัตถุนากรเป็นที่กูจารกามบินทิบาทก็อยู่สาธิตสำราญในนิโคทารามมาพระโลกซึ่งบุคารามพัดฝุ่นตกลงมาแห่งฝุ่นบุคลาพัดเมื่อเป็นเหตุเป็นพระใจแก่ญาณปัญญาธรรมเทศนาแล้วตนแก้วจริงภวติเทศนายังมหา
เวสันตราชาตกังอันนี้งานนาจันเจ้าหากฎหมายโดยงานนี้บายเบื้องบาทอันตนคาถาวาภูสันติวาราวันนาเพติดังนี้กุปัฏนิตานการอันพระพุทธเจ้าจักได้เทศนายังมหาเวสสันตละอัมดันนี้ผู้มีปัญญาเพิ่งรู้ด้วยนัยยะอาจารย์เจ้าจะกล่าวมาไปหน้านี้แน่เถิดพระพุทธเจ้าแห่งเรากันว่าใดตาปัญญาสัพพัญญูเป็นครูแก่โลกแล้วก่อนเทศนาธรรมาจักกับปวัตนาสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ตั้งแห่ตนแล้วในปางอิสิปัตตนามีคาถายวันปุณอันมีในแคว้นเมืองปาลานาสีอันมีวัดสาอันได้อยู่แล้วการออกวาสาพากอมไปสู่เมืองราชกหนากรแล้วก็อยู่ในเมืองราชกหที่นานเฮเสียราดูแล้วในเมื่อกาลุทานีขออาราธนานิมนต์เมื่อสู่เมืองกาปิลวตูนครพระพุทธเจ้ามีหมู่กีนาสวากางาราหันตาเจ้าตั้งหลายได้ยีบหมื่นตนหากแวดล้อมอ้อมเป็นบริวารเจ้าก็เข้าไปสู่เมืองกัปปิลวัฏูเพื่อจักสังกาแหญาติกาตุนแล้วเกิดด้วยเจ้ากาโนทานีหากสำแดงหุ่นต่างซึ่งอันไปปะตามหัวดีวันนั้นแลนาตัตตาในกาลยามนั้นเต้าพญาเจ้าสากยาลาตั้งหลายก็มาพระสุมจุมนุมกันโดยกรรมว่าเราตั้งหลายจะหันเจ้าสีธาตุลาดผู้มันต้นเป็นลูกเป็นหลานญาติตุนประเสริฐแห่งเราแลว่าอันแล้วก็พิจารณาแห่ยังที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าวันนั้นเขาก็แปดกฎหมายว่าส่วนอุญญาณแห่งปราญญาตนชื่อว่านิโครธาสังกาควรถูกเนื้อปึงใจยิ่งนักว่าอ่านแล้วก็ฮือคนต่างลากวดผิวจำลาภาดาดีแล้วก็มีมือถือกันมาลาดอกไม้จะไปตอนไปลาพระพุทธเจ้านั้นเขาก็ฮือเด็กน้อยตั้งหลายอันเป็นลูกเจ้าเมืองงานมีตุนประดับผัดดาโดยเครื่องประดิมมาป้อนตั้งหลายแล้วก็ฮือไปแล้วทักแต่นานก็ฮือกุมมาลากุมมาลีตั้งหลายอันหนุ่มน้อยอันมีตุนประดับผัดดาดีแล้วนับไปตอนไปรับพาพุทธเจ้าแล้วเต้าปัญญาตั้งหลาย
ก็จริงไปตอนไปรับพระพุทธเจ้าสุวรรณโตเต้าพญาทั้งหลายก็จริงไปตอนไปลาพระพุทธเจ้าเมื่อไปลุนก็ปูชาพระพุทธเจ้าด้วยกันทักมาลาดอกไม้ตั้งหลายแล้วก็ลาทานแน่พระพุทธเจ้าเข้าไปสู่นิโครธารามวันนั้นแลนะพระพุทธเจ้ามีหมู่ขีนาสาวกางละหันตาได้ยิบหมื่นตนหากแวดล้อมเป็นบริวารก็นั่งอยู่สำนักเนืองอาสนะอันพระสืบดันเต้าพญาเจ้าสากยาลานตั้งหลายมือคุณตั้งหลายผู้ไว้ในนิโครธารามที่นั่นแหละนาตักตาในกาลนั้นอันว่าพญาสากยาลาตั้งหลายมีมานาการดังแข่งด้วยงานแม่เชื้อชาติแต่สมันตาลาสืบสายยายมาจริงยันจากกันว่าเจ้าสีธาตุลาดกุมารนี้ยังหนุ่มยังน้อยทานก็เป็นลูกเป็นหลานแห่งเราได้ว่าอันก็กล่าวซึ่งกุมารตั้งหลายอันหนุ่มอันน้อยว่าสู่เจ้าตั้งหลายจุงไว้พระพุทธเจ้าเตอตูตั้งหลายนี้บอกไว้พระพุทธเจ้าแลเต้าจักนั่งอยู่ไปหลังแห่งสู่ตั้งหลายจะเลนาว่าอันก็บอกไว้พระพุทธเจ้าแลในเมื่อเต้าพญาตั้งหลายบอกไว้พระพุทธเจ้าแลนั่งอยู่นั้นพระพุทธเจ้าก็เล่งดูอาสลัดสัตสะใส่ใจแห่งเต้าพญาตั้งหลายแล้วก็ขานิ่งใจว่าญาติพี่น้องตั้งหลายบอกไว้กูแลนั่งอยู่สันนิควรกูพระตถาคตาจะพึงไว้กูในกาลาบัดนี้จะแลนาว่าอันแล้วพระพุทธเจ้าก็เข้าจะดูทาชานอันเป็นเหตุที่ไกลงาพิญญาพระก็ออกจากฌานแล้วก็สานโยขึ้นไปสู่อากาศไปบนเหมือนจักเรียรายหายลงยังปุ่นพงทุเลงานติพระบาทตั้งกูเหนือหัวแห่งเต้าพญาตั้งหลายเจ้าสากยาลาตั้งหลายแล้วก็กาตามเบติปฏิหารสำแดงยังปฏิหารนัสัจจันตั้งหลายก็เหือเป็นลำน้ำลำไปเป็นคู่กันเหมือนดังพระกาตามปฏิหารในเมืองสวัสดีที่ไกลเก่าไม้ม่วงตุนชื่อว่ากาตัมบาลูขาวันนั้นแลนาตัตตาในกาลนันพระญาสาลีสุทโธธนาตุนเป็นพุทธาพิตาหันหัสจันอันนั้นจริงกาวาคาแด
หลายเจ้ากูไปเพื่อจับไว้เจ้าราศีตุลจือว่ากาลติวินลาสีในวันนั้นก็เกิดเป็นอาศจรรย์มาแห่งเจ้ากูปอก็หันพระบาทตั้งกูขึ้นตั้งเนื้อหัวเจ้าราศีปอก็ไว้พระบาทเจ้าตั้งกูที่หนึ่งคลีอันป่อไว้เจ้ากูปางนานได้ชื่อว่าปัทมาวันตาก่อนแลนาในวันอันปูเขามงคลป่อเอาเจ้าไปแล้วเมื่อคืนนอนเนืองอาสันแดงอันมีสลีสวัสดีไตลมไม้จุมปูเสียงวันคำลมไม้อันนั้นก็บ่พัดนี้จากเจ้ากูใดจะแลนาปอก็หันอาสจันปางนั้นปอก็ไว้พระบาทเจ้ากูตีหนึ่งขีญาอันป่อไว้ปางนั้นชื่อว่าตุติญาวันตาทวนสองแห่งป่อก็มีแลปางนี้ปอก็ได้หันนาสยันอันนี้อันคาผู้ปิดปอบ่ได้หันแต่ก่อนปอก็ได้ยินดีงาสยันใจนักปอก็ไว้พระบาทแห่งเจ้าบัดนี้แลนาคีญาอันปอไว้ปางนี้ได้ชื่อว่าติญาวันตาทวนครบสามแม่งปอก็มีแลในเมื่อพระญาสาลีสุโธทนาไว้พระพุทธเจ้าดังอันเต้าพัญญาเจ้าสากยาลานตั้งหลายตุนใดตุนหนึ่งก็มองอาจยังสัมมันธาโตอยู่ได้บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่ดังอันก็บ่มีสักคุณตุนเขาก็พร้อมกันไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุตุนพระพุทธเจ้ายังญาติพี่น้องทั้งหลายเฮือไว้โดยประการดังกล่าวมานี้แล้วก็ลงมาจากอากาศนั่งอยู่เหนืออาสนะอันเจ้าสากยะลาตั้งหลายหากผู้ไว้นั้นก็มีแลนาเมื่อนั้นพระพุทธเจ้านั่งอยู่แล้วคลีญาอันจุมนุมยังญาติกาพี่น้องตั้งหลายงันในมาถึงยังแก้วตั้งสามเป็นที่พึ่งก็มีแลส่วนอันว่าบริษัทตั้งหลายอันมาถึงในที่นั้นก็มีใจอันตั้งอยู่ในอารมณ์มันเดียวแล้วนั่งอยู่เพื่อว่าจะฟังธรรมเทศนาวันนั้นแลตาโตมหาเมโคอันว่าแห่ฝุ่นทาลาก็ไหลหลังทางตกลงมาซึ่งอันเป็นแห่ฝุ่นบุการาปัดน้ำฝุ่นอันนั้นมีวันนะอันแดงเหมือนดังแนมคังมีเสียงอันร้อง
แล้วก็ไหลหลังทางตกลงไปใต้แผ่นดินและคนตั้งหลายฝูงได้มักไข่จุ่มไข่ดำคนต่างหลายฝูงนั้นก็จุ่มก็รำคนฝูงใดบ่มักไข่จุ่มไข่รำดังอ่านแม้ตาละต่อมแนมหนึ่งก็บ่ตั้งอยู่ในต้นคนฝูงนั้นกับปลิงตกไปพลันนับปิ่นดังต่อมแนมอันยาตกใบบัวนั้นก็มีแลเหตุดังอันแห่ฝนบุคราปัดอันนั้นจริงใดชื่อว่าบุคราปัดเพื่ออันแลนาบริษัทต่างหลายหันอัศจรรย์สนานก็ควรนืดนานสัญจรมากนักก็มีแลเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายก็บังเกิดคาถากำจาในธรรมสภาดัสสาลาวาวุสุดุราเย้าตั้งหลายแห่ฝนโบกาลาปาตกลงมาในที่ประชุมจุมนุมแห่งญาติกาพี่น้องแห่งพระพุทธเจ้าภูมิใดสันนิก็ลอยว่าเป็นโดยงามนุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายฝูงนั้นมีจันแลนาหาฝนอันนี้บ่หอนมีแต่ก่อนก็ควรลวดหันอาศจันมากนักที่นั้นพระพุทธเจ้าแห่งเราได้ยินกำกาถากำจาแห่งเจ้าภิกขุตั้งหลายโดยทิพปาสุตาวิญญาณแห่งตนจักมาไกลพุ่งลงยังแห่ฝุ่นแก้วคือว่าธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าจริงแสดงลีลามาจากขันธกุติโดยสาลีพุทธาลีลาองค์อาจดูวิลาศเหล่างามมากนักแล้วมาสถิตนั่งเหนือพุทธอาสนะแล้วก็ถามว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายท่านตั้งหลายมาประสุมจุมนุมกันในที่นี้ด้วยคาถากำจายังได้ไปตันแล้วบัวละมวนพระตถาคตามาจวนเสียนิจาตินันเจ้าภิกขุตนฉลาดโดยโวแหนก็การตอบพระพุทธเจ้าว่าพันเตภะคะวะคะเดสัพพัญญูพระพุทธเจ้าผู้ข้าทั้งหลายมาประชุมจุมนุมกันด้วยคาถากำจามีสภาวะเป็นดังนี้ที่นั้นพระพุทธเจ้าจริงกล่าวว่าดุราภิกขุตั้งหลายหาฝุ่นบุคราปาตกลงมาในที่ประชุมจุมนุมญาติภัตตาคตาเต้าจะมีในชาตินี้สิ่งเดียวบ่มีนาแม้ในกาลเมื่อก่อนแห่ฝุ่นบุคราปาตกลงมาในที่ประชุมจุมนุมญาติภัตตากันตาปางเมื่อเป็นปราญญาเวสันตราวันนั้นก็มีแลพระพุทธเจ้ากล่าวเต้า
นาแห่งตนไว้แล้วเพื่อให้เป็นโอกาสรัตนาขอแห่งเจ้าภิกขุตั้งหลายและเจ้าภิกขุตั้งหลายจริงถวายอัญจุลีขับไว้แล้วว่าพันเตข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าหาฝนโบกคาลาปาตกลงมาในที่พระสุมจุมนุมญาติแห่งพระพุทธเจ้าในกาลเมื่อก่อนวันนั้นบอกพระโพธิแก่ผู้ข้าตั้งหลายเตือและนาขอพระพุทธเจ้าจงเทศนาหือแจ้งแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตือที่นันพระพุทธเจ้าเอิ้นเจ้าภิกขุตั้งหลายหากปรารถนาขอดังอันพระก็เป็นพาปิ่นเจ้าก็นำเอามายังธรรมเทศนาอันคำลวงพ้นไปแล้วมาเทศนาแก่เจ้าภิกขุทั้งหลายว่างาทิติกาเลภิกขเวสิเวลันเทเจโตตระนังกาเลสิวิราชามหาราชธรรมานาราจังกาเลสิดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายในกาลังอันล่วงข้ามพ้นไปแล้วนานนับวันนั้นยังมีมหากษัตริย์ตนหนึ่งชื่อว่าสิวิมหาราชาก็สาวราชสัมปติประกอบจบตัสราชธรรม10 ประการในเมืองเจตุตารานครนั้นมีในหุมเมืองสีวิลาศก็มีแลส่วนเต้าตนนั้นก็ได้ยังราชกุมารตนหนึ่งชื่อว่าสัญจญาราชกุมารนั้นแล้วก็จำเริญไว้ใหญ่ขึ้นมาแล้วควรราชพิเศษดังอานเต้าสีวิลาศก็ฮือไปนำเอายังนางราชธิดาผู้หนึ่งอันเป็นลูกสาวพญามาตาลาตุนองค์อาจชื่อว่าพุทธเดชก็เป็นเกณฑ์ยังราสาลีสัมปติแก่สัญจญาราชกุมารแล้วก็ตั้งไว้ยังราชพุทธเดชเธอเป็นนางกามาเหสีเตวีแก่สัญจญาราชกุมารวันนั้นแล้วที่นี่จะแก่ยังบุญสุมปานแห่งนางราชพุทธดีนั้นก่อนแลผู้มีพาญาปัญญาเบิ่งโลด้วยประการดังจะกล่าวมาไปภายในนี้แด่เธอในเมื่อพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าวิปัสสีเกิดมาสอนสัตว์ต่างหลายในโลกนี้ในกับอันหนึ่งนับแต่พัฒกับเรานี้คืนเมื่อหลังนานวันใด98กับวันนั้นแลยังมีพญามหากษัตริย์ต
ตุนหนึ่งชื่อว่าพันธุมาติลาจาตุนเป็นปอแห่งพระพุทธเจ้าตนชื่อว่าวิปัสสีนั่นแหละก่อนสาเวยเมืองอันชื่อว่าพันธุมาตินั้นก็มีแลในเมืองพระวิปัสสีเจ้าก็อาสาไลซึ่งเมืองพันธุมาตินากรเป็นติโกจารกรรมแล้วอยู่สำราญในป่าเกมิกตาญาปุนกันหนึ่งเป็นตีเพื่ออภัยแก่เนื้อตั้งหลายก็มีแลในกาลยามนั้นยังมีปัญญาตนหนึ่งก็ใจมายังดอกไม้คำอันควรกาได้แสนคำกับแก่นจันแดงอันควรกานับบอดใดก็นำมาถวายแก่ปัญญาพันธุมาติลาจาก็มีแลส่วนวาราชธิดาลูกสาวปัญญาก็มีสองคนปราญญาปันตุมาตินากรผู้นั้นมักใครคือปัณณการเครื่องปูจาแก่นางตั้งสองปีน้องอันเป็นลูกแห่งตนนั้นดังอันก็คือแก่นจันแดงแก่นางผู้เป็นปีแล้วก็คือดอกไม้คำแก่นางผู้เป็นน้องนางตั้งสองปีน้องการได้เครื่องบรรณาการนั้นแล้วก็เจียนจากกันวาราตั้งสองบอกควรบัวลิโภคยังลาจาบรรณาการของฝากตั้งหลายงานนี้ลาตั้งสองจักปูจาพระพุทธเจ้าเพื่อว่าอันแล้วก็บอกแก่ปัญญาตุนปวาตตาเดโปปัญญาปินเจ้าเสือกาตั้งสองจะปูจาพระพุทธเจ้าด้วยแก่นจันแดงและดอกไม้คำจะแลว่าอันแล้วปัญญาก็ปัญญาตุนปอก็รับเอากรรมลูกแห่งตนวาสาธุดีแล้วนางตั้งสองจงปูจาพระพุทธเจ้าเติดนางลาจาธิดาตุนปีกองเฮือคนตั้งหลายบทแก่นจันแดงอ่อนสู่คุมมานแล้วก็ใส่ในข้าอุคำยังข้ายิงจำน้ำใจเมื่อเอาถือมาถือเอาแล้วแลส่วนวาราจาดิดาผู้น้องแห่มายังจังคำผู้ฉลาดกองแต่งแปลงดอกไม้คำเครื่องปริญญาปูจาประดับพัดดาอันใหม่แล้วก็ใส่ในข้าอุคำยังข้ายิงจำน้ำใจถือเอานางตั้งสองปีน้องก็เข้าไปสู่ในคราบานวิหารนานนาเป็นที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าคือปามิกาตาปุณอันคาสิมสำลานนาลำนางตั้งสองนานปันดังแดงผู้ปีนั้นก็ปูจาพระพุทธเจ้าวิปัสสีเจ้าด้วยกันท่าจวนจันแล้ว
กันทาจวนจันอันเศษสลอนั้นบ่เจือจันไลลาตายังคันทากุดนีเลียลายภายลอจูกำจูปลายแล้วก็แต่งกำพาทานแนวันติจาพาละนิสุงอันคาได้กันทามาลาจวนจันเป็นตานีขอข้าได้เกิดเป็นแม่พระพุทธเจ้าตนหนึ่งเสมอดังพระพุทธเจ้านี้จุงจับมีเตว่าอันในกาลนั้นจับมาอันจับมาไปนานี้แด่เตว่างอันปันดังนางราชธิดาผู้เป็นน้องก็ปูจาพระพุทธเจ้าวิปัสสีด้วยดอกไม้คำแล้วอันเป็นเครื่องปูจาประดับพระดาแล้วก็ตั้งกำพาตานาวาคาแห่งพระพุทธเจ้าโดยเตจาภาลาบุญนั้นข้าได้ดอกไม้คำปิดตานีข้าเกิดมาในภาวะกำเนิดอันใดก็ดีลาบต่อเต้าถึงอรหันตผลเกิดมาเป็นคนเครื่องประดับผาดาประกอบไปด้วยลายลักษณ์จักอันงามก็อย่าได้พลาดพลาดจากตุนค่าสักชาติจุงมีแด่เตอพระพุทธเจ้าวิปัสสีเจ้าจักอนุโมทนาซึ่งตานแห่งนางตั้งสองพี่น้องก็กล่าวกับหาวาญาวาลาทาวาติตุมเมหิปูจาไมหังปาติติตาตาสังอิสันตุตุมมากังญาธาเตปัฏฐานาดัตตาดังนิวาดุราบุปาสิกาตังโสด้วยเตจาภาลบุญอันเกือตั้งสองแห่งใดปูจาอันใดกำพาทันแน่แห่งเกือตั้งสองจงสมฤทธิอันใดปูจานั้นแด่เตอส่วนว่านางตั้งสองใดกะตำบุญเนื้อตานด้วยอันตั้งอยู่ตามเขตอายุแห่งตุนแล้วการจุติตายจากเมืองคนก็ได้เมื่อเกิดในปฏิสันติกำเนิดเวียนวัดไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคนอยู่ใจนานประมาณว่าใด90กับก็ได้มาเป็นแม่แห่งพระพุทธเจ้าแห่งเหล่านี้ชื่อว่านางสาลีมหามายาติวีก็มีแลปันดังนางราชธิดาตนเป็นน้องกอดวันติวไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคนใจในเมื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะเจ้าเกิดมาเป็นพระแก่สัตตโลกตั้งหลายวันนั้นนางก็ได้เกิดมานางก็ได้เกิดเป็นลูกสาวพญากาลิงสนาคราชาดังอันนางผู้นั้นก็ได้เกิดมา
มีอังกาอันประกอบไปด้วยลายลักษณ์จักรอันงามประจิตดีนักเหมือนดังจังคำมันประดับด้วยดอกไม้คำนั้นแล้วเหตุดังอ่านญาติตั้งหลายจิงเบิกใบสลีใส่ว่าอุรัจจตาอุราชตาราชเทวีดังอ่านเมื่อจำเลื่อนวัยใหญ่ขึ้นมาได้16 ขวบเขาวัสานางก็ได้ฟังธรรมพาตาแงนุโมตันนาฟังธรรมเทศนาแห่งพระกัสสปะเจ้าแล้วนางก็ตั้งอยู่ในสุตาปฏิปาลาและเมื่อไปลุนนางในฟังธรรมเทศนากับโดยปอแห่งตนส่วนปรัญญาตนปอก็ได้ถึงยังสุตาปฏิภาลาส่วนว่าตนนางอุราจาก็ได้ถึงยังอาลาหันตาตนเป็นอรหันต์แล้วนางแก้วก็บวชในเป็นภิกขุณีแล้วก็ลวดนิพพานไปวันนั้นแล้วส่วนว่าพญากาลีกับส่วนว่าพญากิ่งเกษราชาก็ได้ลูกสาวตั้งหลาย7 คนผู้อื่นกว่านางอุราชตานั้นส่วนชื่อว่านางตั้งหลายผมนั้นก็มีดังนี้ผู้หนึ่งชื่อว่าสมาธิผู้หนึ่งชื่อว่าสัมมาปุตตะผู้หนึ่งชื่อว่าภิกขุณีผู้หนึ่งชื่อว่าภิกขุตาสิกาผู้หนึ่งชื่อว่าธรรมตินดาผู้หนึ่งชื่อว่าสุธรรมาผู้หนึ่งชื่อว่าสังฆตาสิกาเป็นผู้ทวน7นั้นแล้วนางตั้งหลายกลุ่มนั้นเมื่อเกิดมาในศาสนาพระพุทธเจ้านี้ดังอันส่วนนางสมณะก็ได้เป็นนางเขมาส่วนว่านางสมณะปุตตาได้เป็นนางอุปาลาวันนาทิลีนางภิกขุณีเป็นนางปัตตาจาลานางภิกขุตาสิกาได้เป็นนางปัจจามณีพุตตมีนางธรรมตินนานั้นได้เป็นนางสุธรรมาเป็นนางมหามายาเทวีนางสังฆตาสีได้มาเป็นนางวิสาขาผู้ทวนจิตในศาสนาพระพุทธเจ้าแห่งเรานี้ลำนางตั้งหลายกลุ่มนั้นนางพุทธาดีก็เป็นนางสุธรรมาได้กระทำบุญตั้งหลายหมายมีตนว่าคือการรักษาศีลฟังธรรมเกิดมามีลูกชมนมพันวันนาอันงามมีตุนเป็นดังไหลลาไปด้วยจวนจันทร์ก่อนด้วยงานนิสุงอันนาได้คือกันดาจวนจันทร์ปูจาพระพุทธเจ้าวิปัสสีเจ้าวันนั้นก็มีแล
แล้วก็รู้ว่าใดเจอว่าผู้สันดีนางก็ทวนติวไปมาในวัดสงสารเมืองฟ้าและเมืองพลใจเจอที่อันหนึ่งนางก็ได้เกิดในสวรรค์กติวาโลกได้ปินนาคมาเหสีเทวีแห่งพระญาอินตาติลาตอาทาสาญาวัตตายุกังกัตตวาทัตวาในกาลเมื่อนั้นแห่งนั้นอยู่ในเมืองฟ้าทาลาบต่อเต้าเสียงอายุแห่งตนแลในเมื่อบุพานิมิตหาประการเกิดมีแก่นางดังอันพระญาอินตนเป็นเจ้าแก่เทวดาต่างหลายก็รู้เหตุอันจากเสียงอายุแห่งนางราชาเทวีดังอันแล้วก็ไปสู่สวรรค์อุญญาณโดยญาติสาปาริวารนั้นมากแล้วยังนางแก้วราชาบุษดีคือนอนเหนือติดนอนนั้นเมสาลีสวัสดีแล้วส่วนตนแก้วอินตาก็นั่งอยู่ที่ไกลแห่งตนนางแล้วก็เจียนจาด้วยราชาปุษเนวาภาเตโดรานางกุปีจักหือปอนบวรสีประการแก่มึงนางบัดนี้แลนานางจุงรับเอาปอนสีประการตั้งหลายภูมินี้ในสำนักแห่งกุปีแด่เธอพระญาอินตาเจ้าฟ้าจักหือปอนสิประการแก่ราชาปุษณีก็กล่าวกันทาว่าดังนี้ในกาลเมื่อพามางาวิทในงานมีในมหาเวสสันตราชาดกประดับอาณาไปโดยกาถาอันใดปานหนึ่งเป็นปาตามะหัวติวาปุสติวาระวันนาเพติวาระสุตาสุทาวาริปัทาปิยญาจารุบุพังกิญญาตุยหังมัสโสปิยังดังเนปุสติดุรานางราชาปุษดีผู้มีวันนาเนื้อตนนานประเสริฐแนวประกอบไปด้วยอังกะอันลำเลิศพึงใจอันวางพรสีประการภูมินี้ควรจำเลินใจแก่มึงนางแต่ไตลมฟ้าเหนือนาแผ่นดินมีดังอันดังจุงเอาปอนสีประการภูมินานแต่สำนักกุปีจักมาบัดนี้แต่เตอคาถาอันนี้พระญาอินเจียนจากกับด้วยนางพุทธดีในเมืองฟ้าที่นั้นเหตุดังอันมาหาเวสันตรธรรมเทศนาอันนี้ได้จึงว่าตั้งอยู่ในเมืองฟ้าและนาภูลาจาภูสดีบรูสภาวะอันตุนจักตายมีความประมาทนักแน่ก็กล่าวตุติยากาถาวาเทวราชาโห
ติยันตุกิงปะปะปะกังปฏิตังมายารัมมาวาเจสิญาณังจานังตัตโตวรารานิโรหังดังนิเตวะกาเดมาลาจะปินเจ้ากิญาอันไวเมแห่งข้าจุงมีแก่มางาลาจะเป็นเจ้าแด่เตอปักปาปกรรมอันใดงันข้าบ่จำเลินใจแก่มางาลาจะเป็นเจ้าอันผู้ข้าใดกะตำมานั้นแหละจาฟาราจาเป็นเจ้ามีมโนปาตุแก่กากรรมจักขาเพื่อเจียนจากฟ้าฟ้าอันมาเกิดในเมืองคนนั้นบ่เป็นตีถูกเนื้อปึงใจแก่ข้าเหมือนดังลมมีกำลังมากำจัดปัดเสียยังไม่อันงอกมาเหนือหน้าแผ่นดินหือเต้าไปนั่นแหละจะในกาลาเมื่อนั้นพระญาอินตารู้สภาวะงันนางพระมาทบ่รู้ว่าตนจังคอยคลาดจากเมืองสวรรค์อันจักเตือนสตินางจิงกล่าวคาถาสองอันเนวานาเทวติกังตัปปะปังนาเจเมธรรมานาบาสิปิญญาปัญจเตปาระคานังปาริคานังเมเยนะเตตาวันติมิหังสันติเกปรนังมาลานังตุยหังวิหาโวสาวิสติกันเหเมเทวราตัสสะปัจจิกันโตดังเนดูกาลานางปาปะกรรมมันใดบ่จอบบ่หอนใจหอระไทยกูปีงันแนงแหกใดกะตั้มบ่มีสังอันแลประการหนึ่งนางบ่เป็นที่ลักจำเลินใจกูปีก็บ่มีและแน่นางก็แหกเป็นที่รักจำเลินใจแก่กูปีจันแลนาเต้าวันด้วยมีแต่ดังอันบุญแห่งนางบุญแห่งนางจักเสียงเหตุดังอันใดงานหนึ่งกูปีก็จักบอกแก่นางจะแลนาคริญาอันนางจักตายจากจันฟาติเนราทั้งสองอยากได้พัดภาคจากตนก็จักมีเตียงแต่เดลีนางจุงเอาปอน10 ประการปุงอันกูปีจักเธอบัดนี้แต่เธอนางราชาพุทธานีได้ยินกำมันอินตาทิลาชกล่าวแก่ตนนางก็รู้สภาวะงันตนจักตายเตียงแต่ดีลีมาสงสัยนางก็ถือเอาปอน10 ประการก็กล่าวว่าวารัญเยเมหโตสักกังสัพพตานามิสราดังนี้เป็นตุนเทวคาเดมาลาจะเป็นเจ้าตนหือตานและคบยำนักมากจริงมา
เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่เทวดาในสองสวรรค์พิวาราชาเป็นเจ้าจักหือพรแก่ข้าเพียงแต่นิลิบ่สงสัยด้วยความสวัสดีจงมีแก่มังอาและจะเป็นเจ้าแด่เตือกันว่าข้าตายจากพระราชาเป็นเจ้าในเมืองสวรรค์เทวโลกตินีข้ามือข้าขอมือข้าในเมื่อเกิดในข้าคุณอันประเสริฐคือข้าคุณพระญามาตาลาตาลงรูปชมนมพรันวันนะอันงามจำเลินขึ้นใหญ่มาใน16 ขวบเขาวัดสาคือข้าได้มาเป็นอากามเหสีพระญาสีวิลาศในเมืองในปราสาทนิเวศนในเมืองคนที่นั้นแด่เติบประการหนึ่งข้าเกิดมาเป็นคนของเฮือมีตาอันเขียวงามประดุจยาดังตาลูกเนื้อนั่นแลจริงเกิดแม่อันใหม่นั้นแด่เติบประการหนึ่งข้าเกิดมาเป็นคนของเธอมีชื่อว่าพุทธาดีสิ่งเดียวอันหนึ่งของเธอข้าได้ลูกใหญ่ตนประเสริฐอันมาใครเฮือตานเป็นที่เข้าไปสู่ไปหาแห่งยาจกคนตั้งหลายลูกใหญ่ผู้ข้านั้นขออย่างเฮือถืออย่างเฮือทักนี้เฮือเป็นที่เต้าพัญญาตั้งหลายมาปูจาลือจาพระโพธาลงยศมากเหนือหน้าแผ่นดินจงมีแด่เติบประการหนึ่งเมื่อทาลงข้าพาตั้มกลางต้องแห่งข้าขออย่าได้สวดปนพระมานันหนึ่งพบแห่งข้าอย่าได้งอกออกมาซับสินมีหัวในบนหัวแห่งข้านั้นจุงมีผมอันเขียวอันงามอันหนึ่งฝุ่นพงทุเลก็อย่าได้มาติด8 เนื้อตุนแห่งข้างอันหนึ่งขอมือข้าได้พูดปล่อยยังสัตว์ตั้งหลายอันควรข้าเป็นต้นว่าคนพิษอาจยาเต้าพญาน้อยติจาเมตตาแห่งข้าจงมีแด่เติงอันหนึ่งกันว่าข้าในมาเป็นนาคามาเหสีเทวีแห่งปัญญาสีวิลาศอยู่ในปราสาทด้านมนเทียนปราสาทอันนั้นของเธอประกอบไปโดยนกเขียนนกยุงตั้งหลายอันร้องทองคันซึ่งกันไปมาด้วยเสียงอันมวลเพราะนั้นแล้วเต็มไปโดยนางนาสนุมตั้งหลายฝูงมีรูปอันงามประกอบไปโดยเปียคอมตั้งหลายหากเสพอยู่ปูจาเตว่างอันแลประกอบไปโดยคนตั้งหลายหากลูกกล่าวพันนานาโดยมักคาถาภาษาต่างๆคือว่าคนฝูงอันรู้อันอ่านหนังสือประกอบไปโดยข้าบานประตูอันประจิตลิศนาอันงามสำเนียงเสียงอันมวลเพราะมากนักยามเมื่อจักฮับและจักไข่
อันหนึ่งพือประกอบไปด้วยปอกครัวตั้งหลายรูปเปล่าตื่นด้วยเขาและน้ำเหล่าจิ้นปากแห้งแหนตั้งหลายทุกคำเจ้าแรงง่ายจุงมีตะวันพระญาณินตากาวาเยเกเสวราตินาดังนี้ว่าดุราบุษณีผู้ประกอบไปด้วยงังกาลักขณะงันงามทวนจูแห่งจูตังมวลปนสีประการภูมินี้งันแนงแห่ขาทานาไฟไฟใดดังอันปีกว่าจะคือปอนภูมินั้นแก่นางจุงนามึงนางก็เตียงจับใดยังก่อนสีประการภูมินี้ในเมืองสีวิลาอันมีในมนุษย์โลกเมืองคนปนบ่อยากจะเล่นนาตามัทธังปะกาเสนาโตสัทธาสัทธาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าจังสำแดงยังอัตถบาทบาลีไปหลังแมงหือแจงพระก่อนแสงเทศนาปิ่นกัทธาวากิตังวัตวามัคคิวาเทวราชาสมุจันติปุสติญาวารังตัตวานุโมติตาสติตาวาสาโวดังนี้ภิกขาเวดุราภิกขุตั้งหลายงันว่าพญางินตาดิลาตนเป็นเจ้าแก่เทวันดาตั้งหลายในชื่อว่ามาคาวานโดยบุพาวุหานตนเป็นผัวแห่งนางสุจาดาฮือแอวาดเป็นตามเมื่อก่อนกันฮือปอนสีประการแก่ราชาบุษดีแล้วก็มีใจจมชื่นยินดีแล้วก็อยู่ในพระศาสแก้วเวใจยนอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นและนาตสาวราคาธานิติตาปิญญาเตสนายังมังหาวิสันตลาจาตังกาพันธรรมาจือวาตัสสาวราคาธาอันปราดาปาดาไปโดย19 กาถาความบังกุมสมเด็จสาเดชอันตมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุครับก็อาธรรมทัศปรแสดงโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุประดิษฐ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารก็ได้จบลงไปแล้วเจ้าภาพการเทศก็ไม่มีหมวดของพ่อสอนแม่บัวจันทร์แสนใจบานพร้อมคณะสถาบันสอน
แล้วก็มีแม่จานอุทัยทัศน์พ่อตาลแม่สอนปินทยาพ่อสมบูรณ์แม่จันฟองพ่อโคแม่เพนบุญญาฤทธิ์แม่พ่อบุญแม่ฟองคำใจพ่อคำอ้ายมังเขียวพุทธิแม่จีรพรยารังกานางมาลีแก้วทันใจแม่มูลกันทันใจพ่อสมอินทวงศ์ในชำนาญคำกองอาจารย์สุทัศน์อาจารย์ศรีพันธ์สิงห์คำนายนิเลกนางเรียนทองสุริยะวงศ์นายพลภัทรศรีจอมตองพ่อทองแม่ทานะนาราตะนายอุดมพ่อสอนแม่บัวจันทร์แสนใจบานร้อยตำรวจเอกอุดมนางศิริยาปีปาริยะพ่ออิงแก้วเขียวแม่สุขฤทัยท่านนันชัยนางวันดีแก้ววงวานแม่เกาะปินตาพวงครับอันนี้เจ้าภาพกันเตะการสปอร์ตวัดสอนประเคนสร้างเลยประเคนกันเต้นเลย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวิโตทินังเบตานังอุปกปปติจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถาทีคากาลวันนี้ก็เป็นวันดีที่เทียนวิเศษเห็นว่าไม่มีคณะสัทธาไม่ชียามณีรัตนาคมพร้อมโดยคุณสุมนนัทรัตนาพงศ์พร้อมด้วยมิตรสหายแท่นั้นหมายมีคุณธีรพันธ์นางอำพรวิริธานันท์พร้อมด้วยครอบครัวตามไปหาพ่อตามผลมิยฟองแสนพิชัยแม่มุดาสิงแก้วยาดีสิงแก้วชักวดินแสนคำตามไปหน้าเลยหาเทวุฒิเทวดาในชีมณีพร้อมด้วยครอบครัวที่หายาติผู้ล่วงลับไปและท่านนั้นหมายมีคณะสัทธาพ่อสอนแม่โบจันแสนใจบานแม่จันอุทัยทัศน์พ่อต้นแม่สอนไม่รอนกันนี่ไม่รอนปินทยาพ่อสมบูรณ์แม่จันฟองพ่อคมแม่เพนบุญยฤทธิ์พ่อมูลแม่ฟองคำใจนายคำอ้ายนางเขียวพุทธิมาจิรพร ยารังกานางมาลีแก้วทันใจแม่มูลกันทใจแม่โสมอินวงนายชำนาญคำของจันสุทัศน์นางสีพันธ์สิ่งคำนายดิเลกแม่เหรียญทองสุริวงศ์นายพลวัฒน์สีจอมทองพ่อทองแม่ทานาดาต้านายอุดมพ่อสอนแม่บัวจันทร์แสนใจบานพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกอุดมนางสิริยาปริยะพ่ออินทรแก้วเขียวแม่สุฤทัยธนัญชัยแม่วันดีแก้ววานแม่ก็ปินตาพวงพระเมฆคณะศรัทธาทุกผู้ทุกคนทุกท่านได้ปูจาพระธรรมเทศนากันชื่อว่าตัสปอในวันเดือนยี่เปงนี้ขอกุศลส่วนบุญตานันนี้พายแผ่ไปหายังพ่อเท่าแม่เท่าผีใจเก่ามาเมินเจ็ดกับคุณเป็นเก้าเจ็ดกับคุณเป็นแดนแสนเจ็ดกับคุณเป็นขนาดขอกุศลผลบุญตานี้องค์ปกยกย้ายค่ายจากที่ยากทับจากที่ทุกข์ไม่ได้ถึงสุขได้ดีคือสเปาคำลำประเสริฐนำไปเกิดเมืองสวรรค์คนละบุญพันหันต่อหน้าไม่ไปอยู่ไกลสุพิสัยไปปลอดคอนเจอเต็บได้มาเหตุสิขาตนไม่รีบนำกุศลผลบุญตานไปจู้จอดรอดถึงเติมตันไปหลอดเหมือนเจ้าได้เป็นข้าวงายไปหลอดหมควายกับกายแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปหลอดมาลงขุนหน้าเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ที่ประการ
เครื่องอลังการกับตนตัวนั้นจุ่มจะมีเตียงแต่ดีลีกุศลผลบุญอันนี้บุรีไปหาเทวุเทวดารักษาเนื้อรักษาตนจุ่มต้องภูมิเทวดาลูกเทวดากาสะเทวดาพญาอินทร์พญามงพญายมราชกุตักน้ำปรมัยสวนนางธรณีสีกุตาหมาดตนจำบุญจำบาปตนจำน้ำหยาดและไม้ตาในหนังสือ32ตนจุมาจดเอาลายหมายชื่อของเจ้าสถาตันทั้งหลายไว้ในสุวรรณปัตตาหลาบเงินหลาบคำสนามจำจื่อไว้ตกน้ำอย่างคือไหลตกไฟอย่างคือไม่สายใยว่ามันดังลงเงาไปใจกุศลผลบุญตาเตี่ยมเนี่ยเตี่ยมตนนั่นถึงจะมีเตี่ยงแต่ดีสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาตนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโลธรรมาวตันเตียยุวันโนสุขังบาลา สาธุสาธุสาธุครับก็เป็นการสปอนเจ้าภาพก็ได้ครับปอนมันประเสริฐสิบประการพร้อมกับนางพุทธดีเด้อการสปอนการต่อไปนั้นก็อาจจะเป็นการหิมปานเจ้าภาพก็ไม่มีแม่ศรีนวลนันทศิลป์และพ่อร่างของแม่เตียวท่าวงนะครับอันนี้สอบกันนะครับการหิมปานเทศนาโดยท่านพระมหาราชานนท์ศาสนากิติปริยธรรม9 ประโยควัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารจะได้มาเป็นองค์เทศนาธรรมกันหิมปานขับก่อการหิมปานนั้นก็หมวดของแม่ศรีนวลก็มีพ่อประสิทธิ์แม่อำไพคำวิชัยนายนิพนธ์จินใจแม่จันหอมบุญสมอาทิรธรรมเราเพ็ญแสงประสานสุริยวันจงอยู่สุขอังสาวอำไพชาสวัสดิ์ในก้อนดังสุพรรณไมวงพ่อวสันต์แม่กัญญาชัยวันวงทอกวันทอกแม่สิวโอยแซ่บุงนะครับดังจันทาชัยสวัสดิ์นางจินตนานามาเทพแม่เทพวันขันแป้นนางพวงทองวันวงดาราวันนายสันดานนางสมบูรณ์ทองจำรุนนางจินดาเสดทรงนางศรีนวลวงศรีล้านอู่หวดแม่ไหลวงศรีนางปณีสุวีนายสมชายนางไพทองตูน้อยและนางสาวมุกดาวงศรีการทดสอบนั้นหมวดของพ่อร่างของแม่เตียวทักวงหาวงก็ไม่มีนางสาวประภาทิพย์อินไตยศอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์อุษาเป่งใจยะในคำรณนางบุญชูมกองปัญชานางเสียงทองเรียนคำอาจารย์วันดีพวงแก้วนายมนุษย์นางมนอริยะนายวรวุฒิสุตาคำแม่พวงแก้วปราธินายอิงแก้วสุริยะนางวันดีพวงเงินแม่คำบุญคำกองพ่อติ๊บแม่เป่งปัญญายิ่งพ่อทอนแม่สอนกุกองใจนสจินดาการสุธาอินนายประเวศนางอำไพวงวันแม่คุยวงนันตานสแดงวงนันตาและนายทองอินนางวันดีเซนคำราวร้อยตำรวจเอกนิติศักดิ์อาจารย์กันมณีเมธานายอุดมนางจันทร์พงมาอันนี้เจ้าภาพกันเตะกันหิมปานนะครับ อ
ดื้อสะแทกันมาปานคุณดื้อเทศนาโดยท่านพระมหาราชนนท์ท่านเจ้าวันแรงกันดังเด่นเด่นดังพระลีบุญดังสุดเสียงกันเก่าบัดนี้ก็แม่เดิมไม่มาเป็นใส่บทเศร้าแห่งแต่นาเตตอดยังมังแห่คุณจันทร์ตนสองแสดมีวันแน่ดังเขาไกลแลดแห่งดอยเงินเป็นแจ้งตัวเจริญเย็นจุ่มทันลงฤทธินมเล่งสกการเกิดกับบุญจอมต้นน้องทอนเตรียมบำบัดอันบามวันนองเมืองกะลิงกะลาดแอกแม่ขอแต่ก็ยอเตดอดแลกเอาสัมปัญโยเกยอดย้อยแย้นเจ้าเมืองปันลาโซนโซเต้าต้นปอขับนี้เพื่อเราเจ้าสีปีไฟฟ้าเจ้าก็บอดได้ด่วนเนินจะโลดลางไปขอโลกสิทธบัวต้นสอกสวาเอินนังธรรมาเทศนาดองนานุกรรมปีมามองว่าจองอาลาดน้องกะโลมาความรอบน้อมของอาตมาจงมีแด่พระพุทธธรรมและพระสงฆ์ขอจะโอกาสคณะสัตยาทั้งหลายนี้เป็นกันที่สองกันหิมปานมีทั้งหมด34พระคาถาเนื้อความหลังจากที่พระนางพุษดีได้ลงมาจุติขอเอาพร10ประการจากพระอินทร์แล้วการหิมพานต์นี้ก็กล่าวถึงพระมหาเวสสันดรได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัทธีมีพระโอรสและพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ก็คือชาลีกันหาแต่ว่ากันนี้มีชาวเมืองพราหมณ์8 คนเมืองกลิงพราชได้เกิดทุกข์วิคับภัยขึ้นเข้าก็ปลูกยากน้ำก็แห้งแล้งก็ได้เดินทางมาขอเอาจ้างเผือกต่อพระมหาเวสสันดรพระมหาเวสสันดรนั้นโดยปกติวิสัยแล้วก็เป็นผู้มีจิตที่
หุมกินหุมตาลอยู่แล้ว ก็ได้ฮื้อจ้างเผือกแก่พราหมณ์8 คนที่จากเมืองกลิงคักมาขอชื่อว่าปัจจยนาถสาเหตุนี้ศรัทธาทั้งหลายเจ้าเมืองทั้งหลายก็บัดหูเกิดความบ่พอใจก็ได้เป่าร้องคือมหาเวสสันดรออกจากเมืองไปก็เพราะสาเหตุว่าที่ได้คือจ้างเผือกเป็นตามเพราะว่าถ้าเมืองตะกอนเมืองไหนมีจ้างเผือกถือว่าเมืองนั้นนี่ที่สุดก็เพราะสาเหตุนี้ก็ต้องทำให้พระมหาเวสสันดรพร้อมทั้งพระนางมัททีและก็โอรสและพระราชธิดาได้ออกจากเมืองและเข้าสู่ป่าหิมพานต์ซึ่งอาตมาภาพจะเทศนาแบบเนื้อธรรมมหาจารย์เวสสันดรเป็นลำดับสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวาริกะเหตวาจันโตจุนตามันทารัญโยอากามะเหสิญาโอนชิมหินิมภาติติลำนำธรรมาเทศนาส่วนว่านางราชาผู้สาติเทวีกันรำเอาปอนปรารถนาสีพระกันในสำนักแห่งเต้ามังควานเลวก็จุนติงกาการเก้วจากตาวะติงสาก็ลงมาเอาปาติโซนที่กำเนิดเกิดในวรองค์แห่งราชเทวีของราชสลีมาทราชอยู่ทวนสมา10 เดือนโอ้ควายเลี้ยวนางนอแก้วเกิดมามีกายางันหอมกว่าฝูงคนมานุษย์ปรานุษย์จาดังแผ่พายพายด้วยจวนจันทร์และดอกไม้หีดังอันอยากติตั้งลายจริงใส่ชื่อว่านางมูลสติราชธิดากองมีแลนางจำเลินขึ้นใหญ่มาโดยยาสาปาลีวานามีถึงเมื่ออายุได้16 ปีขวบเข้านางนอนเน่าก่อทานลงลูกชมนมทันวันอันมีสลีประกอบโดยปัญจกัลยาณีวิเศษเป็นตนวังโดยเก้าเกศเกษีมีภูมิอันอย่างนี้ลงถึงน้องมีไปเกี่ยวกองคำหวดขึ้นเรือบุญจุสินจะแลงาทะในกาลนันทายาสนีสีวิลาตนเป็นเจ้าแก่เจตนตาละนากรใจก็ใจยังมาต่างลายไปของเอามาเลวนางแก้วมนสันติเป็นนาคมังเฮสีอยู่กับสนใจราชังภูมาเป็นประธานกว่านางร
ราชากัญญาตั้งหลาย60,000ปันนางแลนาเตนะพุทธังเหตังอันพระพุทธเจ้าเทศนาปันตกถาเกณฑ์ธรรมาเสนาสารีมุตวันตัตโตยุตตาสาภูสักขิขัตติเยดังนี้ดุราสาลีมุตโนวันนันวาโอนสันติราชาธิราชได้ลงมาเกิดในกำเนิดครั้งกูลมันทราชมีวัยญาพิราชก็จำเริญขึ้นใหญ่อายุใด46 ปีก็ได้มาเป็นนาคมังเหสีแห่งสนใจราชกุมารถึงการเมื่อราชาพิเศษดิเลกมงคลเลิศแล้วในเวียงแก้วเจตุตารนครใจก็เป็นเตรากจำเริญใจแก่สนใจราชกุมารมาคักเลนาทสักโกในกาลยามนั้นพระญาอินตาธิราชก่อนลำพึงถึงนางนาทูสานีนุ่งขานโดยเทพจากขุญานแห่งตนว่าคำพาธนาแห่งนางมีสีภากางันกูมือแก่นางนงคานอุสานีส่วนคำพาธนาเก่าพังการจักสมลินเทแต่เล่าแต่ตาว่านางยังมีปอนนั้นหนึ่งนางพาธนาใครใดลูกยายผู้พระเสริฐนั้นไซโกจังมือสมดังใดลิเทเตตัตตาในกาลนั้นส่วนนั้นว่าโพธิสัตว์ตนวิเศษอยู่สาวติมปาสัมปติเตในตาวติงสาก้อนหึงซึ่งกาลเวลางันจากเสียงแล้วอินตาทิลาโตนผ่านแผ่วรู้เหตุจักเสียงอายุแห่งเจ้าจริงเข้าไปสู่สามนักแห่งโพธิสัตว์เจ้าแล้ววราธนาว่ามาลิสาดุการาผู้ตนหาตุกบ่อใดบัดนี้เจ้าผู้ลงลุ่มไตเอาไปปฏิสนธิกรรมเนิดเกิดในโต๊ะนางราชผู้สาเตตนเป็นนาคมังเฮสีเตวีแห่งพญาศิวิราชในเมืองโคนอุนและนาโสมหาสัตโตส่วนนันวาพระมหาสัมเจ้าตนเป็นนอมนทำคนเลิศแล้วก็ลาบิมนแห่งปัญญาอินตาตนผ่านแพววาดีว่าและนาพญาอินตาโตบุญใหญ่ก็ไปเงาปาติญาแห่งเทวามุตในติมาสาทานตาได้60,000 ตนขอมือมาเกิดในเมืองคนนี้แล้วก็เมื่อสู่เต้นแก้วที่อยู่แห่งตนก็มีหวานนอนแลนาส่วนนั้นว่ามังอาสัจเจ้าหนอพุทธังคุณก่อโจติกาคาจากปราสาทเวจาโยลงมาเอาปาติสนธิกรรมเนื้อเกิดในท้องแห่งนางราชามุนสันเดเสสาส่วนนันวาเตวามุตนานา60,000 ตนก็
ก็เอากันลงมาปาฏิสนธิกำเนิดในเรือนนะมา60,000 คนก็มีแลในเมื่อมางาสัจเจ้ามาตั้งอยู่ในท้องแห่งนางโหนสันเดโดราหินีความปรารถนามักในใจนั้นก็บังเกิดใครพระสุติโดยความสวาสันดีงานหนึ่งก็มีใจใฝ่หางมาใครมือคนต่างหลายสร้างศาลากว้านตาล6 หลังในเต6 แห่งคือว่าแต่งไว้ตีจิมไก่ปักตูเวียงตังสีและตามกลางเวียงกับตังตีจิมไก่เลี้ยงประตูคุมน้อยราชานิเวศนเมื่อคือคนต่างหลายสารใจเข้าคงเป็นตาลมีประมาณวันละ600,000 คำเป็นขันนาส่วนว่าสันใจพิราชราชสามีได้ยินนาโรธาราหินีในใจราชเทวีจริงหาพรามผู้ดีจบไตเปรตผู้รู้ตำนายไปเหตุเธอรู้แจ้งเจตจงหาการจริงไว้พระภูมิบาลสนใจผู้วันนาวางคาเดมหาราชยังมีสักตัวหนึ่งเล่าวิเศษในสัพเพสามามีใจงานเจยบ้านบ่อิ่มบ่กายในงานเจกจ่ายเตตานลอยว่ามาเกิดในสันธานวราองค์ราชเทวีเจ้าเปิงจำมีเลนาส่วนว่าสันใจได้ยินพรามต่างหลายเก่าใจจืดยาวเจยบานจริงปงวงการแต่งแปลงศาลาควันตาลโดยพลังการดังกล่าวมันนี่แหละนาจำเนียนตีกามรำมังอาสัจเจ้าตุนทานเพวเจ้าเกิดมาในข้างปูนกาสัตตาราดิลาทายที่คนต่างหลายก่อนได้น้อมถวายของตานส่วนว่าราชพุนสันนีก็จำเนินรักษายังขับมาด้วยยาสาปาลีวานานประมาณว่าได้10 เดือนว่ารำวันแล้วถึงกาลควรจังปรามสู่ปรามมังอาสัจเจ้าตนวิเศษนางก็ใครก็พระเนตรดูยังเวียงอันวิลาโดยสันใจผู้วัดนาก็มืองามาพระดายังเวียงมือจำเนินตาวิลาเป็นดังราศาสเมืองสาวฟ้าเลี้ยวหือนางโนลาบุษานีถ้าลงราชาลดดีเตพระเสดนักหนามีหมู่กัญญาเวทล้อมเป็นปาริวารโดยราชญานั้นวิเศษเพื่อจักทอดพระเนตรเวียงใจที่โดยมีแต่แลมังหาสัจเจ้าเกิดมาโรดยาคำโดยตนแม่มี3 จาดแต่ดีลีคือปางเมื่อเป็นมังโหสนตี1แลเวสันตาลาราชแลปางเป็นสีทาธาตุกูมาในขณะยามนอนคนต่างหลายจริงเบิกลายสีใสชื่อว่าเวสันตาลากูมารเหตุเจ้าเกิดมาในตั้มกลางหนทางปอกข้าในวันมหาสัจเจ้าเกิดมายังมีแม่จ้างตัวหนึ่งมีปางกาติอันจะเดินไปในอาก
ก็นำเอาลูกจ้างตัวองค์อาจมีตัวอันข่าวตำมวนควรเป็นจ้างมงคลตัวเลิศแล้วมาตั้งไว้ในโรงจ้างแก้วมงคลผงคนต่างหลายจริงใส่เจอจ้างตัวนั้นใส่ว่าปัญใจยะนาเกณฑ์เหตุว่าเป็นจ้างเกิดมากำสมปานแห่งมังหาสันเจ้าส่วนว่าเต้าสันใจตนเป็นปอรำพึงต่อโลกนาตนจริงคนตั้งหลายไปเลือกหายิงตั้งหลาย64 คนมีตนปราศจากโทษมีปังกาติมาเป็นตนนิลีคือบ่สูงบ่ต่ำบ่ลำบ่พี่มีน้ำนมมันหวานใจตั้งไว้องค์ปาถาโลพระข้างคาราจาพุทธาบ่เต้าแต่นันนาก็ยังแต่งยังแม่นมมือแผ่กุมาร60,000 คนอันเกิดมาร่วมวันตันยามลงตนวันนั้นและนาส่วนว่าพระมหาสันเจ้าก็จำเนื้อขึ้นใหญ่โดยยาสาปาลีวานเลวในเมื่อมังหาสันเจ้าเกิดมาขึ้นใหญ่อายุใด4 ขวบเขาเจ้าก็ลาโลดโปดเครื่องประดับตั้งมวลมือเกแม่นมแห่งตนในเมื่อแม่นมโจงคนไม้คืนดังเก่าพระมังหาสันเจ้าก็บ่รับเอาแม่นมต่างหลายจริงเขาไปไว้ถอยเหตุนั้นแก่เต่าท้ายสนใจจูพักการรับมุงบานเป็นตาที่นาจริงใดปงอาจญาว่าตามนั้นนาเลิศแล้วอันนุ่งแก้วโกหากมือเป็นไปจุงไว้แก่แม่นมต่างหลายจูเยืองแล้วก็ฮือแปลงเครื่องคำแดงอันใหม่ใส่ฮือโรครักแห่งตนนั่นแลพระมหาสันเจ้าก็ลาโลดโปดเครื่องประดับอันนั้นฮือเป็นตาในวันแรงเก่าข้าก็มีแลในเมื่อพระมหาสันเจ้าขึ้นใหญ่อายุใด8 ขวบเขาเจ้าก่อนนั่งเหนืองาสานันโสภาสาลีวิลาศในพระศาสตร์เกอเท้าก็ลำเปิงแล้วว่ากูเกิดมาในชาตินี้มีแต่หือตานไปนอกกูมักใครสาระออกโดยจะติงกันตานั้นเป็นแก่นเป็นสารในตนวิว่าคนต่างหลายพูดลอยมาขอเอาวัดใจดังอันก็จะเอาหัวใจอันนั้นเป็นตามไปแก่คนต่างหลายฝูงนั้นจะแลผู้ใดมาขอตาตั้งสองกูก็จะปองควักตางอกคือเป็นตาลผู้ใดมาขอจินเลือดไขมันกูก็จับมือเข้าฟันแท้คือที่มันแยกยอตานไปแม่นว่าคนใดมาขอเอากูเป็นขาดจ้อยต่อหน้าคนต่างหลายกูก็จังไปเป็นขาดใจแห่งปงกาลาโพนั้นเล่าในเมื่อโพธิสันเจ้าสายบ่อเศร้าบุญเติง
ลำเพิงถึงตานแห่งตนดังงอนยามน้ำแผ่นดินนาสังขายาว่าใด240,000 โยชน์ยังนากานาเนื้อก็ร้องของวันไหวไปมาเหมือนดังจางสารสักทันตัวลงมาตันเกยากาเกคอก็มองเงาพวกเวียนก็ลองเส้นเล่นไปมาเข้าสีเนรูปพันตางานเป็นพระยาเกดอยต่างหลายก็ไหวนาสาซึ่งเวียงเจตุตารานาขอแล้วก็อุ่นหมอนกองไปมาเหมือนดังยอดวายอันตั้นนันนาหากลนไฟไกวพัดเป็นไปมาหาฝนเมฆาลาก็ลอยหลังทางตกลงต่อหน้าอันว่าสายฟ้าบอกวันเมฆก็มาเมฆอยู่ไรเรื่องอยู่โจกล้ำจมปลายแม่น้ำมางาสามุทรตั้งหลายกองความเขือกยาวที่ละตีฟองน้องเต็มทางไหลหลังต้นไปมาพานยาอินตาเจ้าฟ้าจมจื่นนาอานุโมตานาพานยาคมก็มาเมื่อเสียงสาธุการเสียงบันดาลคลื่นขึ้นแต่พื้นดินถึงโซราสะมหาโลกก็มีแลส่วนว่าโพธิสัจจาโวคืนใหญ่มีงายุใด10 โมปีเจ้าตนมีปัญญางานวิเศษเลียนจบไทยเรตังมวลส่วนว่าพระปิตาตนปอรำเปิงต่อโลกแห่งตนมังไคเงือสมบัติตั้งมวลแก่ลูกตนจริงตามถอยลูกยันยาเกิดด้วยราชามานาตนเป็นแม่เฮือนำไปแก่ราชาธิดาแก่ตังกุลหายาตนบุญมัทราชอันเป็นเจือจ้าราชาวงศาตนเจือว่ามาทีงามโสภาวิลาคือเป็นนางพญาบรมนาในเจตุตารานาครก็มีแลในกาลนั้นยำเนียนแต่พระมังอาสัจเจ้าเวสานนก็ได้สเวยราชสมบัตินครเมืองใหญ่เจ้าก็จุกใหญ่เขาของเป็นตามมีพระมารวันละ600,000 คำเป็นขนาดบ่มือขาดยังมหาตาลส่วนวันนางราชมาทีนงคานุจจันนาก็พระสูตรลงแก้วราชาพุทธาส่วนวายาติกาก็รับรองเอากุมารนั้นโดยขายคำนั้นเล่าอีกงานยิงใส่เจอกุมารนั้นว่าเจ้าจาลีในเมื่อเจ้าจาลีโลกพอยังใดไปมาพระมารดาพระสูตรใดผู้ตีคนต่างหลายก็รับรองโดยนางมีคำผืนหนึ่งในยันหนึ่งว่ารับเอาโดยผ้าดำเหมือนดังนางมีเขาจริงใส่จึงวาราจาพุทธิลงแก้วงามเลิศนาแล้วว่ากันหาจีนาพระมังหาสันเจ้าตนเลิศแล้วก็มีปังกาติขึ้นขี่จังแก้วตัวพระนำโดยคำแดงเลิศเลวโสภาไปเล็งแลดูสารควันตาแห่งตนและ
วันละ6 ตีก็มีเลในกาลานั้นเมืองกาลิงการาชฟ้าฝนขาดบอดตกเขากลามุกแห่งหิวบ่ได้เก็บเกี่ยวตามฤดูกาลความกันอยากอาหารมีมากเจ้าเมืองหากจวนกาตำบาดโยนกรรมการทำการนั้นกูจริงงำเมาของต้นตัวเขตบ้านเด่นเมืองคนนั้นเนืองอย่าเข้าก็ไปหลมเล่าตีขวงลวงบอกข่าวสารตามพวกเกพญาเจ้าเข้าใจรู้จมทางการติดนันพระภูมิบาลกาลิงการาชยิ่งใดมีราชจางญาว่าดูการเพื่อนต่างหลายจูคนเราจังมือหาฝนนาลายหลังโตเหวทางลงมายามนั้นก็สั่งมือคนต่างหลายเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วนอกแก้วก็สามารถต้านหาทิทานเฮาสิ้น8กำหนด7 วันบ่ขาดพอกบ่งาคือฝนลงมาตามคำพาทันนามักใดสาวไทยจริงกล่าวเก่งมาตั้งลายว่าเราจักกาตำสาได้ดังนั้นมาตั้งลายฝูงนั้นจริงไว้เดว่าข้าเดพระยอดไทยลาจางที่ว่าเจ้าบอกอาจยังมีคาถาลาต้องได้ข้าพระเงาวาดยังรู้ดีลีว่ายังมีราชมุตตนบุญบ่สาวชื่อว่าเจ้าเวสาโนในนครเจตุตาราชลูกเต้าบรมนาสนใจเจ้ามีใจจดใจบ่อิ่มนายต่างเจ้าก็มีจักสานข่าวพองไปต่างใดฝนก็ตกถูกต้องบอกไกลกราควรราชจะเป็นเจ้าใจพำเข้าไปขอเอาควรจะเล่นนาเมื่อนั้นดาวตนทารงอำนาจก็รับเอากรรมมาโดยการงานแล้วก็จุ่มนุมมายังพรามโมสัตลาฟุงวงอาจโดยงูหานปุงราชจาตานเป็นของใจเลวไปใจไปด้วยง่ายคำดีว่าครันต่างลายจงนี้อย่าจ้ารีบไหวนาสู่เจตุตารนครแล้วของเอาจ้างเผือกมาวอนวิเศษกำเจ้าพระญาเวสาโนกันได้แล้วรีบจรอย่าจ้ารีบไหวนาสู่เมืองเล่านั้นเตอเมื่อนั้นพรามต่างหลายก็เดินจรเข้าสู่เจตุตารนครบอดจะไหวนาสู่ศาลา
ควันตาลกินนางหาหลายหลากกินป่ามากมนมีแล้วไล่ลาโดยฝุ่นพงโทนี้เอาเป็นญาจงเดินเตะไปมาเข้าสู่สานาควันตาลหนวันออกเพื่อจักขอจังแก้วหนอปาจาซึ่งพระบุญไข่เวสันตาลาลาตั้งสูตรปามังหาสัจเจ้าได้ยินพามเท่ากล่าวขอตายังจางภายสารเลิศเลวตนแก้วจริงรำเปิงในใจว่ากูใครโกงาชาติกตานไปคือว่าผ่าหัวยกเข้าหัวใจหือตานไปโดยง่ายบัดนี้ถามตั้งหลายมาขออาหิรากาตานสันนี้ก็จังมือความพาทานาในใจพามตั้งหลายผู้มีบัวละมวนตะวังเลวก่อนสูงจังเอวปัจจัยก็กล่าวคัดหาวาตามีนาวิกัมปามิยังมังยาจันปีพระมานาปาพินนังกุญจารังทันติงโอปะไขหังคาจูตามังว่าดวงกาลตันรามตันตังลามาถึงแล้วจางขอจางแก้วตัวได้อันเป็นจางปัดใจลงน้ำมันแล้วอดของนาสูงความมีงาเงยงามนุชจะดังหัวราชานุชดังงานตนเรานั้นก็บ่มีใจไว้วันด้วยมาเชราธรรมจักหือตานแก่ตันกันรำมังอาสันเจ้าคานปาดมีญาณว่าจังยือตานแก่จังเกอเจ้าก็ลงจากคอจางแล้วเวียนว่าพักดูยังตีอันใดบ่ใดพระนับพระดาสามโลก็บอกหันยังตีอันพระนับพระดาโดยเกี่ยวงามเลิศแล้วโดยคำเดงเจ้าจริงเงาน้ำต้นกันดีอันปั้มเป่งเต็มดีด้วยนามสู่คันโทนทาคะเลวพระผ่านแนวจริงจาคันธรรมวานูกาท่านพรามท่านจุงเข้ามารับตานเราเตอะเลวก่อตั้งไว้ยังวังอันข่าวพามัวลิสุตรานุจจะดังลวดเงินนันราดับงามไว้เหนือมือพรามเลี้ยวก่อลอยหลังทางโตกยังทักขีโนทุกไม่ตานโตกเหนือมือพรามนั้นแล้วก่อมือจังแก้วเป็นตานั่นแหละนาพรามพุทธาเจ้าอย่างสำลองของใครในยาบาลีไปหลังมาคือเจงรักจริงเสงกุงราสาธรรมาเตสานาว่าตามตาสิยังพิงสานากังตามตาสิโลมังหังสานังอาทินาเคปาพินนามิเมธานิสกัมปาดังนี้เป็นเขาพระเจ้ากาวาปีคาเวดุกาลาภิกขุตั้งหลายในเมื่อจังแก้วปัจจัยตัวอาตันพระญาวิสันตาลาพระสาถือเป็นตานแผ่นดินดานไว้บันสานันคงไปมาสัจจันนันเปิดเปิงกู
นังหัวกองสยองสิ้นผลจุอันนั้นนอมีในกาลาบัดเดียวนั้นก็มีแลส่วนว่าพรามต่างหลายได้จ้างเลวก็คืนขี่จ้างแก้วโมงโอนมีคนต่างหลายแวดล้อมแห่งแห่อมเป็นปาลิวานผ่านไปมาตั้งกาเวียงสาตาเสียงคนต่างเอ้ยมีวันตันขี่จ้างตูต่างหลายจังนำไปในที่จันได้สนีตั้งใดแต่ตีนใดจะทำจริงกาว่าอย่างตัวนี้นาภายเวสันตาราหากพระสาเธอเป็นตาคนต่างหลายดังลือโป้ยมาว่ากล่าวกำดาแก่กูต่างเอ้ยนั่นจะว่างานเลวก็ปัดลำมือแก่คนต่างเอ้ยก็ขึ้นจีจ้างห่างออกไปโดยปานตูหนเหนือวันนั้นแลนนาส่วนว่าเจ้าเมืองสีปีมวนมากตีวันดาหากบ้านโดนเข้าหัวใจเขาตั้งหลายนี่นั้นกึ่งเกียรติพระมงาสดเจ้าก็ปากันเขามาประสมจุ่มนุ่มกันที่กุ้มน้อยเป็นโกละหุ่นคนต่างเอ้ยมั่มเขือกยาวเยื่อโกธานิกามาตั้งเจ้าเมืองในนอกตั้งข้างขอกสีมาลงเต้าพญาและปอกาตรงหัวนาจตุรังกสีนาเขาก็ปากันไปร้องติงไก่รังเอาไทยสาลีสารใจว่าเวทามังเตวันติรัตถังโปนโตเวสันตาโนตาวาคัตถังโนหาทีนันอาจานาคังราตาสะปูจิตังดังนี้ว่าข้าแด่เจ้ามังหาราชเจ้าผู้ทนว่าพระยาเวสาโนลูกเจ้ากะตามพิษแบบเบาบัวราณก็ฮือตันจักสารอันลำเลิศฮือบังเกิดความสวัสดิ์สวัสดีแก่เจ้าสี่ปีมวลหมู่เป็นจังผู้ปวดเมืองมีตนนั้นข่าวเรื่องสะอาดดังไกลลาปาพาตาจังหาตีน้อยบ่อดอยยังหาตีไหนบ่อใดใต้ลมฟ้าเมืองคนตาเวสันดรโตบ่ได้ขึ้นต่อไปไกลก็ฮือตันไปแก่พามกาลิงการาชเจ้าเจียจ้าโคตานกันพระองค์การบอกกะตำตามกรรมเจ้าสี่ปีดังนั้นเขากลุ่มนั้นก็กันจำกรรมจัดมังหาราชเจ้ามือเข้าสู่เงื้อมมือเขาหัวนั้นเลยตีนั้นพระญาสนใจได้ยินกรรมเจ้าไปสนสอเต้าตุนป่อโคนาว่าดังเรือราชเจ้าเมืองให้นอกตั้งข้างขอกสี่ปีลูกโคนี้นาบุญแห่งอันเกิดมาแต่อกเราจะเอาไปขินคาเป็นกรรมหยาบจ้าทานุนบอกควรเต้าคูนกาตำใดขอเมื่อยกแก่พระเวสสันดร
เจ้านครมนต์มากิ่งออกปากทูลสารว่าการมุขผีเข็นคาโดยมีพระเล่นออกดาบเล่นลาวบอกวันเราจะกาตำแก่พระเวสสันตละลาขอมือดาวบรมนาสีปีขับนี้เสียจากเมืองไปอยู่เขาวงกฏผู้ผู้โดยเดเตอต่างสุดตาลาจางดาวบารมสนใจได้ยินคำเจ้าสีปีกล่าวดังว่าดูกาลาเจ้าสีปีตั้งหลายมวลมากรรมหาของสู่เจ้าหากจักสมหมายเราขอเจิญตั้นต่างหลายปองเฮือลูกชายเล่าเจ้าพญาเวสันตาอยู่เสวยปัญจากามคุณพระก็ในปราสาราชมนเตียนเสียงเกินหนึ่งก่อนเลเทนานพระพุทธเจ้าจริงกาว่าตามทางปากาเสนาโตโอสาธางนามนัตยิทะราชานังมาติงสัมพังคาโสภานังยังเตกินจิมมัญญาทินนังฐานะทันยังเวจัตติดังนี้เป็นต้นพิขเวดุการาภิกขุตังพญาเวสสันตาลาก็เข้าไปสู่พระสาราจมพีโอมร่างกอบดีโดยอิทธิลางการอันงามอยู่แห่งเต้าก่อแต่งกำจาวาดูราชามาทีเจ้าพี่เขาของที่เรามีอันใดดีบ่เลือกตั้งเข้าเปลือกและเข้าสารตั้งเงินคำลายประกาศเลขแก้วแหวนเสนสิ่งจังมาวิ่งงัวควายเข้าของตั้งลายเหลือเลคำตั้งที่นางได้แต่พ่อแม่มาไปหลังนางจุงฟังเข้าของนั้นไว้ในติมันเกใจนะเนเตอเมื่อนั้นนาลาดมาที่จริงไว้พระมาไทยบุญนาวังคาเนพระมังหาลาเป็นเจ้าจับมือข้าเอาของฟังไว้ตีใดจาพระญาเวนสันตราชาลาลาจาจิงกาวาศีลาวันเตสุเชหิตานังมาทียะธาลังหังนางิตานาปานาติปาติตาสัมมาปานินังดังนี้วาดูราชมาทีนางจุงเฮือตานแก่ผู้มีสินใสสะอาดตาพระจาสัทธาตีเพิ่งแก่สันตั้งหลายนินนาในโลกสุนสียาสาสาสุรัมหิจโยจะตังมันยัญญาสังกาจันตังโมปานางิดูรานางราชมาทีนางมีใจอินเนกาโลนาจะจอย
แก่ลูกน้อยสองคือจารีกันหางำเงคำตังพ่อแม่หัวโตนคนใจใดรับใครมักใส่ใจใครเป็นผัวนางจุงปัดปัวโงปัดหากอย่าละพรากนี้กายนางอย่าได้มนมองใจสักเดือนแลนาในกาลันนานนางราชมาทีนุนจันนาจริงรำปึงว่าพระยาเวสันตราสามิกาแต่ก่อนมาบอกเคยกล่าวกามมาล้อนได้ข่าวควรเกินวันนี้เปิงมีงานได้เป็นเหตุเจ้าจริงกล่าวคำบอดีนางมันทีจริงกล่าวว่าเตวะคาเดมังราชเจ้ากรรมมันนี้บอกวันกล่าวเตดีลีเจ้ามีเหตุสารจริงมีกรรมจ้าเมื่อนั้นนาพญาเวสันตราชยิงกล่าวว่าดูรามาทีน้องลาไตลุ่มฟ้าบ่มีน้อยยาว4 ปีน้อยแล่นนอกน้อยขอบสีมาเขามีคำโกธาคึงเกียรติเหตุคงปีจังเหือเป็นตานเข้าบันดาลตุกตีคำเหือปีนี้กลายภาคเมืองปอยอยู่ป่าวันหกนี้ปีจักว่าดงดานเหือมาตาและสิ่งละ700แก่ข้าน้อยจักราเมืองไปดูรานางใส่ใจน้องแก้ววันหกนี้แล้วเต็ม6 ปี1 โตเดียวจะเดินลงเที่ยวป่าไม้ตุกยากให้แหล่ปึงปัวคนตัวคนเดียวเข้าป่าเนื้อลายล่าไปมาชีวิตกูปีนี้นาลำบากเป็นไปโดยสังกามากนักนาบ่ลังจังใดหันนาโสภาน้องปีลอยจังตายเสียตีน้อยน้องแลนานางมันทีจริงกล่าวคำพาบาทเจ้าหัวโตวางคาเดนอพระโตสากุลเจ้าปีกรรมอันนี้พอจำเลินจอยจะเสียบในแก่ข้าพระเจ้าฟ้าจังลาละลูกเต้าและเมียโตนเข้าภัยสุนป่าไม้บ่ใจจารีป่าเวนี้แม่นว่าเจ้าฟ้าจังนี้ไปอยู่ในที่ใดดังนั้นข้าน้องอาจารย์ก็ขอตามไปในที่นั้นแลกริยานขาตายกำพระบาทเจ้าแฟนดีกว่า100 เต้าปานเตียนมีชีวิตอันใดปัดหากจากพระบาทเจ้าบุญใสข้าจังเปิ้นดังไฟของใหญ่จากป่าตกใส่กองไฟแม่จ้างเหือกตัวอยู่ในป่าเตียนย่อมไปเป็นเพื่อนลาด้วยจังสารน้อยข้าจะเอาลูกต่างสองไปเป็นเบืองเขาดันเถื่อนถวยไปพระบัวไข่จังเลี้ยงตนบ่ยากบ่ลำบากขับคาดีลีข้ามาทีกล่าวกรรมเท่านั้นแล้ว
นางแก้วจริงพันล้านนาว่าป่าหิมปานโดยพระการเหมือนดังโตได้หันเมื่อก่อนเจ้าจริงหอนก้าวคาถาว่าอิเมโกมาเลปัสสันโตมันจงเกปิญญาภานิเนอาสินเนวานาคมมาสมิงนาราจาสจาเรสาสีดังนี้เป็นต้นคาเดมงาราชาเป็นเจ้าการเจ้าได้หันลงเตาราตังสองงานใดทาลดทาลงดอกไม้ฟ้อนขับเล่นเข้าไปไกลสู่ศาลายามนั้นนาพระราชาจะหายทุกโศกอันมีประโยชน์จากเมืองไปจังใดหันจังสานตัวพระเสด็จนั้นใดเกิดมาดีแต่องค์ตัวแม่มีงานยุแก่ใดสิพงขวบเขาจริงห้อยเท้าโรยลาอันเดินไปมาโตนเดียวในภัยเขียวป่าไม้อันลงไปแสนสักเขียนเหมือนดังเสียงนกดังมีกองโดงนอนตั้งกินนารีนาลอนเล่นแล่ลงมาแต่น้ำตาน้ำอันชื่อว่าปัญจามาลีจังใดหันนานตีหลายแม่อานาลายมาแต่โดยเราจับได้ยินเสียงนกเขาและนกเกาเงกอันร้องแขกหากันจังได้ยินเสียงมีนันแห่งราชสีเสือโครงร้องเสียงส่งแลแลดจ้างกระทิงดงพระองค์จับได้หันยังหมู่ไม้ตรงดาวขอกอันเป็นดอกจอกประดูจากได้หันหมูนกยุงอันมีปีกหางปราชีโดยลายแต่นอมีแววคออันเขียวงามฟ้อนในตามกลางแม่นกตั้งหลายจังได้หันยังบัวโบกแล่บัวน้ำมันบานงามสักโพตั้งต้นแต่อยู่ในหิมะป้ายามนานพระภูบ้านเป็นเจ้าจากหายโศกเศร้าจากถึงบ่มาลำเปิ้งเธอราชาสมบัติเก่าพระราชเจ้าอยากสบายดีบาดนี้นาโนบาดนี้นาโนก็ถึงปาลิโยสาสาธาตั้งหลายมีใจบ้านบ่เศร้าปากันมาฟังธรรมหาจาตวิสันโดษนิยลาโอดยักยือได้แต่ความ
ใจ โปรดเจ็บไข้อันใดโลกาภัยบ่มาถูกต้องขออานิสงส์ปาลมีนี้เกิดแก่สัทธาปีนั้นกูคนถ้าลาบเมียนอายุแห่งโตโลดถึงเวียงเกี่ยวยอดมหาเนเอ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 อาปานเลนางเยปากกาเลนะก็มีโดยภาคการดังกล่าวมานี้แหละนางหิมาวันตาวันนันนานิติตาปิญาสังวันลนาหิมาปานปานิจิตจังเหตุหิมาปานันรานับราดาโดยการหาวันใดโร34ภาการานิเดตาขอบังคมสมเลสาเดช ธรรมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุ ครับก็ทำหิมปานแสดงโดยท่านพระมหารัชชานนท์ศาสนากิติปรริยนธรรม9 ประโยควัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยคณะสัทธาเจ้าภาพก็มีหมวดของแม่ศรีนวลนันกเกษตรและป่อร่ามทองแม่เตวทาวงศ์ครับก็มีคณะสัทธาสีแยกหลวงนะครับก็มีป่อประสิทธิ์แม่อภัยคำวิชัยนายนิพนธ์อินใจแม่จันสมบุญสมธีรวันเราเพ็ญแสงนายประสาทนางสุวรรณจงอยู่สุขนางสาวอภัยชัยสวัสดิ์นายก้อนนางสุพรรณไมวงศ์ป่อวสานแม่กัญญาชัยวงศ์วันทอกแม่ชิงโบยแซ่บุ้งแม่จันทาชัยวงศ์นางจินตนานามเทพแม่ทิพวรรณขันแปนแม่ของทองวงดาราวันในสนันนางสมบูรณ์ทองจำลนนางจินดาเสดสม
แดงสีนวลวงศิริล้านปู่หวดแม่ไหลวงศรีนางปานีสุรีนายสมชายนางไผ่ทองตูน้อยนางสาพุกดาวงศรีและกบวดของพ่อลำทองครับก็มีนอสประภาเทพปินไตยศอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์อุษาเป่งใจยะพ่อคำโรนแม่บุญชุมกองปัชชานางแสงทองเรียนคำอาจารย์วันดีพวงแก้วนายมนพนางมนอริยะนายวรวุฒิสุตาคำแม่บัวแก้ววริยะนายอินแก้วสุริยะนางวันดีพวงเงินแม่ขมูลคำกองพ่อติดแม่เปล่งปัญญายิ่งพ่อทอนแม่สอนกองใจนสจิรการสุภาอินนายประเวศแดงอัมภัยวงวันแม่กุยวงนันตานสแดงวงนันตานายทองอินนางวันดีแสงคำราวร้อยตำรวจเอกนิติศัพท์อาจารย์กันมณีเมธานายอุดมนางจันโพมาและก็มีคณะสถาคุณสุภาพงศ์คุณอุทมพรและคุณนริพาดาคุณกุปลีและคุณพัสวัตอินทรวัตรอันนี้เป็นเจ้าภาพครับก็เรียนเชิญเจ้าภาพประเคนด้วยนะครับ ต่อไปเกียมพระพรจากพระเจ้าพระสงฆ์เน้อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติลโสยถาดีคากะละบันนีไมมีมูลสัทธาตั้นทั้งหลายนำโดยพ่อล่ามทองแม่แต๋วทาวงแม่คณะนี้ไม้มีนางสาวประภาที่ปินตยศอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์อุษาเป็นใจญาตินายคำรณนางบุญชมกองปัชชานางแสงทองเรือนคำอาจารย์วันดีปมแก้วนายมานพนางมนนาริยะนายวรวุฒิสุตาคำแม่บัวแก้วปาราธินายยินแก้วสุริยะนางวันดีพวงทองแม่คำมูลคำของนายติ๊บนางเปงปัญญายิ่งนายทองนางสอดกองใจนางสาวจิรการดาสุภาอินนายประเวศนางอัมภัยวงวันแม่คุยวงนันตานางสาวแดงวงนันตานายทองอินนางวันดีแสนคำลาวร้อยตำรวจเอกฤทธิศักดิ์อาจารย์การมณีเมธานายอุดมนางจันทร์พรหมาคณะที่สองนั้นหมายมีแม่สีนวลนันตเสนเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะนายประสิทธิ์นางอัมภัยคำวิชัยนางนิพนธ์นายนิพนธ์จิตใจนางจันทร์สมบุญสมนายธีรวันเหล่าหะเพนแสงนายประสาทนางสุรบันจึงอยู่สุขนางสาวอัมภัยชัยสวัสดิ์ปอกก้อนนางสุพันธ์ใหม่วงนายวสันต์นางกัลยาชัยวงศ์วันทองแม่ซิ่วบวยแสบวงนางจันทราชัยสวัสดิ์นางจินตนานางมเทพ
แม่ที่ประวันคัดแป้นนางวงทองวงดาราวันนายสนั่นนางสมบูรณ์ทองจำรูนนางจินดาเสดสมนางศรีนวลวงศรีร้านหมู่ทวดและแม่ไหลวงศรีนางปราณีสุพีนายสมชายนางไฟทองโตน้อยนางสาวมุกดาวงศรีและคุณสุภวงศ์คุณอุทุมพรคุณนิรภาดาคุณปาลีคุณพศวัตรอินทวัฒน์และบ่เต่าแต่นั้นเจ้าภาพกันเทศในการนี้ก็มีพ่ออินสอนพร้อมลูกหลานแม่จันและหมายมีมูลศรัทธาแม่แก้วแม่มุกดาสิงแก้วนายชัดบดินทร์แสงคำและแม่ชีมานีรัตนาคมก็ได้สนองคงควายตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังต้นจตุปัจจัยไตรยตาและธรรมมหาจารย์เวสสันดรกันที่สองหิมปานเป็นตาลประวัติสนะศรัทธาทั้งหลายมีจิตเจตนามาถวายเป็นตาลเนื่องในวันนี้ยามนี้ขอกุศลส่วนบุญตามทั้งหลายหมดผู้นี้คือเทวบุตรเทวดาตนมีที่ฤทธีตนจำบุญตนจำบาปตนจำน้ำหยาดไม่ตานไปจนเอาลายไม้เอาจื่อในสุวรรณปัตตาหลักเงินหลักคำสนำจำจื่อไว้ตรงน้ำบังไลตรงไปบังไม่ชายาอีวะอนุปายินีเป็นดั่งลมเงาไปใจบ่เต่าแต่นั้นบางคนบางท่านได้ตั้งอกตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ปุพการีชนที่ได้หลงลับไปแล้วขอของกุศลส่วนบุญตามทั้งหลายเหล่านั้นจุงไปหลอดไปถึงยังตั้งทั้งหลายเหล่านั้นได้กินได้บริโภคนั้นจุงจะมีตั้งแต่ดีกุศลส่วนบุญตามที่มูลศรัทธาได้สร้างความเป็นมาในทีฆากาลบัดนี้ขอของกุศลส่วนบุญตามทั้งหลายเหล่านั้นไปประดิษฐานมีอายุวัฒโกมีอายุยืนยาววันวัฒโกมีผิวพรรณขาวใสผ่องแผ้วพละวัฒโกมีกำลังเลิศแล้วตีคาสุขวัฒโกของมีความสุขกายสบายใจนั่นจงจะมียัสสะวัฒโกไปทางใดก็ของมียัสสะปาริวันมนมากพิโยของเป็นที่รับแก่คนหมู่มากและเทวดาทั้งหลายนั่นจงจะมีแต่ดีใจยะสิทธิทานังละพังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโมคาวุธีจยัสสวาสัตวัสสาจโยจชีวสิทธิภวันตุโมสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโลกโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนยัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุครับก็การต่อไปนั้นก็จะเป็นการที่สามครับทำตานะขันธ์นะครับก็เจ้าภาพหมวดของนายวิโรจน์แดงจันดีวงแปงซึ่งจะเป็นการที่สามการตานะขันธ์ก็ไม่มีร้อยตำรวจเอกสุพรรณแม่ประคองพุทธวงศ์แม่แก้วมาใจเรียนนายอนุกุลกัญญาแม่สีวันชมพูศรีนายสายทองอุ่นนางสายทองอุ่นใจจีนพ่อเด็กคำด้วงนายสุวิทย์นางมารีเรียนคำนายเจริญนางจันเพ็ญธีรวรรณะอาจารย์เลวัตอาจารย์สวัสดิ์คงตานางอารีกันทาคำนายอำนวยนางวัฒนาพานิชกุลนางอรทัยชัยอินยศชัยอินตักนายกิติพงษ์นางรัตดาทาแดงลานรัตดาคูณนางจันทาจันด้วงนางขมุลนาสีอัญชรีปีดำนางจันทากาวิพงษ์นางภูมิวิพัฒน์ตุ้มปามาอเนกกมลลักษคณะอาทิตย์ลานเกียงศักดิ์นาริกาในจัดไทยใจแก้วในสานิตนางวนิดาบุญเพียงครับวันนี้ก็เจ้าภาพกันตานะขันธ์นะครับ
ขับรอสามเณรที่จะเป็นองค์เต้ครับก็จะเป็นของสามเณรธีรัตน์โกศลไพศลวัดพระธาตุสีจอมทองเขาจะได้เป็นองค์เต้ตอนนี้ก็คงจะเดินทางมานะครับที่ไปเอาบางอย่างถึงดอกไม้ที่ไปเอาที่ออกไปจะได้ไม่เกิดเธอไว้ก่อนโยมจื่นแล้วอันกล่าวโดยตานังจังเผือกแก้วติตานาบัดนี้นาก็มาเดินตากันดังกันโศกเศร้าโศกาอันแก่นกลางลงให้สั่งสีปีเจ้าก็มาสั่งตั้งเสกนาจังมาติเกยทาลงปุนเอ็นดูจอมพระองค์จักได้ก้อยกาดจากเจตุตลาดนกรใจฟงเจ้าเมืองเตือนตกใจยาวเยือกคองให้ลำลงตัวเวียงวังวางเพื่อนอพุทธังตนองค์อาจปริจาคสัตตมหาตาแลสิ่งแลเจ็ดร้อยสันเจจากฟาลาขอโลกสิกพระพุทธาโตสักสวาดนั่งทำหาดแล้วเตสา
งกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธเตปิปุเตเวปุตตัสสะเมกะตะกัสสะสนังกักันตังกินโภกะโลติอังคตวาชานิสามิติปฏิทันนโยเกนะกัสตวาสิลิสยนาคภะตวะเลหิตาเตสังสันลาปังตุตัวกาลุนังปัสเทวังปัสเทมิติลำดับธรรมเตนามาในเมื่อกษัตริย์ทลัดของพี่น้องยังอยู่ในวงจิตจากันเบื้องบรรนางลาบุตรดีจึงมีลาลำเพิงในใจว่าข่าวสารอันใดเสร็จไม่ใจเพิงได้มาลดถึงลูกปูชันนี้จะเป็นเหตุที่ใดทันใดควรผู้ไปหาเจ้าแล้วว่าอันแล้วนางแก้วก็ไปโดยมวลงานที่กายอันข่าวตั้งลายกะกังดีแล้วใจก็ไปยืนอยู่ใกล้ประตูที่นอนอันเมื่อวันพระดีสวดสดีตื่นจอยก็ได้ยินยังถ้อยเจียนจาแห่งทรงมุตตาจะใจนางขอร้องนักหนาควรกระทดอุณามักนักวันนั้นแลตาทังปะกาเทนโตสัทธาอาเตสังลังปิตังสุตุนางนี้เป็นเก่าพระเจ้าว่าขเวนุลาภิกขุตั้งหลายนางใส่ใจบุญสดีตนเมเดือเท้าแต่ลาจะหงตาได้ยินคำจาที่ถ้อยจะอ่อนอ้อยแห่งลูกทั้งสององค์นางบ่อาจจะทะลงตนอยู่ใดก็ร้องร่ำให้ไปมาว่าควรผู้กินยาพิษมนต์ตายอนาถอันหนึ่งก็ปาตกสัตว์ทั้งหลายอันหนึ่งจะผูกคอตายโดยเจือกลูกปูตานจังเผือกเจ้าปาลาคำเผือกลูกผู้นี้ลูกผู้นี้ลำเพิงแทนจะใจทันนี้หาความทันนี้บ่ได้เป็นที่เข้าไปไกลแห่งยาจกคนยากูปัญหาพ่อแม่พบยามแก่วงศาเป็นใหญ่กว่าเท้าพระญาและพี่น้องบ่ผิดแผกคงทันใดเจ้าเมืองทั้งหลายดังเลือมาครับลูกผู้หาโตดบ่ได้เฮินหนีจากเมืองไปนั้นจานางพระญาให้ฉันนี้แล้วก็เล้าลมลูกแก้วใสใจแล้วไปสู่ลมเต้าสนใจตนเป็นผัวแล้วนาแก้วลมให้เก่ากระถาว่ามาทูเนวะปาตานิอัมภาวะปาติตาธรรมาเอวังเหตุสติเตทังปะพาเชนติอาทูสกังดังนี้ข้าเดมหาลาเจ้าลวงพึ่งอันตัวแม่บ่มีแหลมอันแก่เฝ้าแหนมบ่ได้คนเข้าไกลเอากินง่ายทันใดอันหนึ่งไม้ม่วงตนใดเป็นลูกหาคนผูกหักษาบ่ได้เตี้ยนย่อมเป็นไปแก่คนสันฐานทันใดบ้านเมืองแห่งมหาลาภเจ้าจักเป็นสถานแก่เท้าพระญาภูมิใจหันดังประเดชเหตุมหาลาภเจ้า
ข้าลูกเต่าตนนี้กันข้าบุญมีแก่เท่าถอยลีผลหาลูกตนจักครอบงำบ่ใดก็จักเดือกไม้ในองค์เป็นดังลาจะหงปีกหักตั้งผู้ศกเจ้าอยู่เหนือเปลือกตมนั่นแหละมานี้มหาลาเจ้าขับลูกเต่าเมื่อพลากมีเหตุฟังคำเจ้าสิปีสุนต่อตาบ่ตันต่อวิจารณาออกพระลาจะเจ้าอย่าได้ขับลูกเต่าเหล่านี้แลเตอปรัญญาสาลีสนใจได้ยินดังอันจริงกล่าวมาดูแลนางผู้สนีข้าวปรัญญาตนใดปฏิบัติบ่ชอบใจเจ้าเมืองพักหนีไปตามจารีตเราก็บริตามโบราณจากอนุขับตามกันเจ้าเมืองมาเก่าจะขับลูกเต่าเราไปหมดใจเกิดแต่ใจโกตนพอลูกหลักหนอสายใจโกเพียงห่อและไทยขาคอยแลนาส่วนว่านางลาบุษณียินกำมีกระสดอดอยู่หมดใดก็ร้องรำให้ไปมาว่าอันหมู่จอน้อยตุงใจนี่นาก็มาอยากใจใหญ่ใบก่อนนาพุ่งหมู่มาอันคำลุ่งเหลืองงามดังนกกันกามาวังว่าเวล้อมยนยศเจ้าลูกผู้ใบมัดนี้ลูกผู้จากไหนละหมู่ตุงใจเจ้าน้อยขาเข้าสู่ป่าดงเที่ยวไปตนเดียวในป่าดังหรือจักไปได้นั้นจากลูกผู้นี่นาเคยอยู่อุดมมีชาติชมมันงามระเปลืองเขาเครื่องเล่เหลืองดังปีกแมงข้อมคำโยธาหันห้องเขาเล่ดำเล่แดงเหมือนดังรับสามีพระสุญาพากันออกมาเป็นฝันวันเวทลมเห็นแห่อ้อมไปก่อนหน้าและตามหลังวันนี้ลูกผู้หนึ่งผู้เดียวยังจักเข้าสู่ดงเขียวป่าไม้ดังเลือจักไปได้น้ำจาวันดังนางลามัดทีสาลีสะไฟเคยอยู่ห้องพระศาสตร์อันมีสาลีเคยนุ่งผ้ากาสีแพงคาบัดนี้นางจักไปอยู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้กองคานางหรือนางพระญาจักอดในอินโดสะพายใส่ใจนางเคยไปโดยหนวลยานสีกายบัดนี้นางจักไปโดยตินเปล่าแต่แลอันหนึ่งนางรัญญาไปในที่ใดย่อมมีนางนาคสนุมตามไปบ่ขาดบัดนี้เป็นตุกอนาคจักเข้าป่าไม้ดงเขียวเธอไว้แม่หูเดียวดังเลือจักไปได้นั้นจะแต่คนมากันนางได้ยินเสียงจบอันออกมาร้องละเวกเวกได้ยินเสียงนกเกาแยกอันออกมาร้องแหวกกลางคืนนางตกใจตื่นนางหัวปองใจสั่นเป็นดังแม่อันที่เข้าตือพิงเรื่องหรือนางยิงจักอดในเสียงนกในป่าไม้ปุ่นปัวนั้นจายามนั้นนางนาคสนุมเจ้าแม่นางแก่เลือนลวงทั้งหลายได้ยินเสียงใส่แหบไม้แห่งนาคไทยพูดสันดียินตกใจมีขับพาก็ปากันอ้อยนามาจุมนุมกันมากหนักแลคนทั้งหลายอันอยู่ในขกุลทั้งสองคนบ่อาจจักทะลงตนอยู่ใดก็ร้องน้ำให้ไปเต้าไป
เป็นดังไม้ลังกิ่งคมอ่อนน้อมไปมาอันลมมาเปิดใส่ก็ร้องให้หนักหนาฉันนั้นแลตามทางประกาศินสัทธาอาหัตตัสสาลาปิตังสุตุงสัพพะอันเตบุเลภาหาปัจจัยหาดังนี้เป็นต้นข้าเวดุลาภิกขุทั้งหลายนางนาคสนุมเจ้าแม่นางเฒ่าแก่สีกัญญาทั้งลูกเสนาและลูกเต้ามาจุดาวจุมนุมกันว่านางลาผู้สดีร้องให้เขาก็อดบ่ได้ก็ร้องให้เต้าไปเป็นดังไม้ลังกิ่งคมอ่อนน้อมไปมาอันลมหากมาปึกปัดนั้นเรานายลาหมุนเตียนแห่งราญาศิลาเจ้านั้นแลอาถามหาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสัตว์เจ้าตกบรรลุลุ่งเจ้ากินง่ายเจ้าก็คงไฟอาบองค์ทรงเกศเก่านุ่งเครื่องเต้าพญาเสวยข้าวน้ำโภชนาอาหารอันมีหลายประการมีหมู่คนหลายเป็นปัจวันเวทล้อมก็พร้อมกันไปสู่วันตานเมื่อยามเจ้าเพื่อจักเมื่อเขาคงเป็นตานจิงปรุงอัจฉยาแก่ในนักการอามาตย์ว่าธานิวัฏกามนังโสธานังเอราวานุนิงโภจันนังโภชนัตถีนังสัมมาเทวะปเวทชะทาดังนี้ดูลาอามาตย์ทั้งหลายผู้หญิงใจคนใดมีใจไฟมักไข่ใดเสื้อผ้าจิ้นป่าอาหารต้านจุงดาตานพร่ำพร้อมใจอ่อนน้อมยินดีอย่าได้ตีและด่าอย่าทุกตั้งหลายจงเข้าสบายอิ่มโดยเข้าน้ำอาหารแน่เตอเตสุมัคคาพิลันตาวายาจกตั้งหลายอดบ่ได้ก็ร้องเจียงเกือกไฟมาว่าในเมื่อมหาลาเจ้าตนบุญแพงเฮอจำเริญแก่เจ้าสิปีจากได้หนีเจียนจากได้พลากไปบ่อยู่โอ้ข้าทุกผู้จักหน้าที่พึ่งบ่ได้เป็นดังต้นไม้อันมีลมกว้างอันตั้งหากอ้างกัดเสียนั่นแลผลโตโนลาจะเราตั้งหลายไม่มีต้นลูกล้วนดอกบานงามอาจอ้างมีลมกว้างหายาเกิดมีมาในหนทางที่ไกลได้เป็นที่อาศัยแห่งคนทั้งหลายผู้หนึ่งผู้ใดตัดต้นไม้นั้นเสียแต่ดีเจ้าเมืองสี่ปีมีโกฏอันมากทัพพญาเวทสันตาเหือปัดพาเมืองไปก็อุปไม่ดังอันแลโนลาจะเราตั้งหลายมวลมากปิญญาอันขับเจ้าพระญาเวทสันตลาเหือปัดพาจากพาลาด้วยกำเจ้ามาสุนสอแก่เต้าพระญาตุนปอลวดขับนี้เป็นอันบ่ดีบ่จอมบ่กอบด้วยธรรมตันเฮือนคำจ้างมาและลดปรากฏได้และสิ่งและเจ็ดลอยสัตมหาตานอันนี้มีพลาอันบ่น้อยเมื่อใดดังอันใดกาเมื่อนั้นอัศจรรย์เกิดกองเป็นต้นมาแผ่นดินล้มและดอยข้างเป็นดังว่าจักพังไปควรพืชสะเปิงกวนดังหัวปองเกิดมีด้วยฤทธิ์ฤทธิแห่งปัจจ
จากเจตนาแห่งมหาสัตว์เท่านั้นแลในกานั้นเทวดาทั้งหลายก็ไปบอกกล่าวแก่พระญาทั้งหลายในสกัดจุมพูทวีปว่าพระญาเวสสันตราเจ้าตนเป็นใหญ่จักพดไปเมื่อเป็นตาลแล้วตาตนแก้วจักเข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ว่าอันเหตุนั้นเต้าพระญาทั้งหลายมวลมาก็มารับตามจากเจ้าเวสสันตรบุญเรืองแล้วก็กลับไปสู่บ้านเมืองแห่งตนด้วยเหตุเทวดาบังโดนนั้นแลพระมหาสัตว์เจ้าตานวันนั้นก็เป็นการอันคำตะวันตกต่ำรับโดยไปเจ้าก็ไปสู่จัดราชมนเทียนแห่งตนแล้วตนแก้วจริงลำพึงว่ากูจะไปไว้สาสั่งอำนาจยังก็เมเจ้าโดยละลดอันดีส่วนนางละมัทธิก็คนิ่งใจว่ากูจะไปตามพระญาวิสันตลาจักของอาญาตโอกาสไปนี้นางเทวีก็ไปกับโดยพระมหาสัจเจ้านั้นแลส่วนพระมหาสัจเจ้าก็เข้าไปไว้ยังพระจะปิตาบอกปิญญาอันจะไปว่านั้นแลตามทางปกาสิโตสัทธาอาหาอมันตยิทธาลาจานังสัญจยังธรรมกังวาลังอวันทสิมังเทวังวังกังกัจจามิดังนี้ขเวดุลาภิกขุทั้งหลายพระญาเวสสันตลาชก็เข้าไปสู่สาคราชปิตากราบทูลสาเกตเจ้าว่าข้าลูกเต่าในปราสาทเธอเป็นตาลอย่างจานสารแห่งข้ามหาลาจะเจ้าก็ว่าบ่ดีข้าก็จักหนีบ่อยู่จักเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์อ่านว่าตาพระญาตนใดบ่อิ่มในกำคุณหาดังอันตาพระญาพระองค์นั้นยอมเข้าอำนาจแห่งจุฬาชโดยอันลงนักแลมีฉันใดมหาลาชเจ้าก็จักเป็นไปดังอันจะแลส่วนข้าผู้ลูกหากสุขยินดีโดยลีสัมปติแห่งตนคือตาจ้างมงคลตัวเสดอันเกิดมาแต่บุญสมปานแห่งข้าพระเจ้าฟ้าวังกำผลสอมว่าข้าจักล้มหล่อเมืองวายข้านี่ให้ไกลซ้ำข้าจักไปปั้มเป่งบุญไว้สีเมตตาปามีในป่าไม้จริงไว้อำลามหาลาเจ้าวันนี้จะแลพระเวสสันตราเจ้าเฝ้าอำลายังปิตาทิลาทันนี้แล้วตนแก้วก็ไปสู่สำนักแห่งพระราชมารดาอำลานางพระญาตนแม่ของอาญาติแต่นางผู้สนิวาคาได้เมเทวีเจ้าฟ้าของอาญาติเฮือข้าบวชเป็นเทกลิญาอันบวชเป็นสีในป่าเป็นที่เปิงใจแก่ข้าพ้นประมาณข้าได้เฮือตานจ้างแห่งข้าพงว่าข้านี้ลายบดีเหตุเจ้าเมืองสี่ปีมาสนสอว่าข้าจักล้มหล่อเมืองตนจึงขับข้านี้หุ่นออกจากเฮือปัดพาดเมืองไปข้าจักไปเสพในป่ากว้างเป็นที่อยู่แห่งแลดจ้างเสือมี
บวชเป็นสีในป่าไม้จักใดก็ทำบุญไปใจแลนาที่นั่นนางลักผู้สันดีได้ยินคำพูมีตนลูกจริงต้านถ้อยถูกกับหาว่าอานุทานามิตังพุทธาภะชาเตสมิทันตุอาจจะยังมัตถีกัลยาณีสุขสายัญญาตังมัชฌิมาเป็นต้นดูแลเจ้าลูกหลักแก่แม่กองอนุญาตแก่พุทธาจะไปจำศีลภาวนาในป่ากว้างเพื่อเสพสร้างเสวยบุญอันจักเป็นคุณแก่เจ้าทาลาบต่อเท้าจีวังด้วยมีแต่ดังนางที่งามบ่เศร้าจงเฮออยู่กับด้วยลูกเต่าทั้งสองนางจับปองกระทำดังเรือใดในป่าไม้หิมพานต์เมื่อนั้นพระญาเวสสันตบุตรผู้บานบุญกว้างจึงกล่าวอ้างกับแม่มันดาว่าข้าแลแม่พระญาเป็นเจ้าข้าบ่มักชวนผู้อื่นเล่าได้ไปแม้นข้าหญิงใจจ้วยใจข้าก็จับบ่ได้เอาไปที่ว่านางที่มีใจมักใครติดตามตายเข้าไปก็จงตามใจนางเป็นไงพี่ว่าบ่มักใครไปตัวก็จงอยู่กับพระเจ้าแม่และลูกเต้าทั้งสองแด่เตอตาโตลาจาเมื่อนั้นเต้าสนใจตนผู้จับคอเฮือสะไปอยู่กับลานจริงกล่าวกำบานอ่อนอ้อยจานีถ้อยกำงามว่าดูลานางนงลามที่สัตลีสะไปนางเคยไหลลาดตาด้วยจันทุกกรรมเจ้าบัดนี้เจ้ามาจักได้ข้าลงเหือใครไหลลงยักยวางอันหนึ่งนางเคยนุ่งผ้ากาสีแห่งคาบัดนี้เจ้าจักเข้าสู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้กองคานางหรือนางจักมาอดใดตุกในป่าไม้เตียงจักมีเจิญเจ้ามัดที่อดอยู่คอยเลี้ยงหลานปูในเมืองเตอดีนั้นนางมัดที่จริงไว้พระบาทไทยปิตาว่าข้าแด่มหาราชเจ้ากันว่าข้าลูกเต่าได้ปัดพลากจากลูกเจ้าลาดจึงว่าเวสสันดรเม่นได้นอนบนปราสาทแล้วด้วยกรรมมีนางนาคสนุมจำนำแวดล้อมเห็นแห่อ้อมเป็นบริวารก็หาความสำราญบ่ได้อาจักไปสู่ป่าเป็นเพื่อนฟังเอาน้อยลาจสามีจะแลเมื่อนั้นพญาสนใจจริงกล่าวว่าดูแลเจ้าที่ในทีลีป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอุตสาหะยากเป็นที่ลำบากแต่ดิลีสัตว์ในดงลีผุนปัวคือแมงวงยอยกหัวเต้นไตพบเจ็บมีตังเข็มและแมงปองเลือกยุงและดุงบินยาน้องยาใหญ่แม่ตัวตอมตนประกาศหนึ่งหมูเหลื่อมมนตัวใหญ่หากบ่ได้อยู่ในดงไผ่ประกาศหนึ่งมันมีกำลังไปมากหนักหนานอนควางคาอยู่ข้างแม่น้ำไหลหันสัตว์ได้มาถูกบ่วงยอมกวัดเกี้ยวดวงรอบเลือนกินอันหนึ่งมีเท่าดำนินตัวใหญ่มากเป็นเนื้อขนองมันปองพบคนไล่ขับคว้าใดตาย
แม่นหัวใจเล่นขึ้นต้นไม้ก็บ่พ้นใดสักคนอันหนึ่งควายเถื่อนจนเป็นหมูลีอยู่ข้างแม่น้ำโซตุมนาทีมีข่าวลีปลายเลี้ยงควิดแมนหันคนเล่นเข้ามาควิดมาไกลอันหนึ่งนางจักได้หันแมงงัวอันข้างลูกตัวใจหันคนมาใกล้เล่นเข้าพิษดังเลือชีวิตเจ้าจักหลอดได้ประกาศหนึ่งเจ้าจักหันหมู่ข้างอยู่ไม่แลวอกอันรู้หลอนหลอกหน้าคนมันอยู่บนคาคบไม้ควรกลัวได้เป็นภัยลูกปอมีควันอ่อนนักหนาว่าได้ยินเสียงสิ่งคาและจิ้งจอกอันออกมาร้องในเมืองเจ้ายอมเสื่องตกใจสะดุ้งจิตทวนคุ้งควันนิยานั้นนางมันที่จริงไว้พระบาทได้สนใจว่าข้าแด่พระจอมใจหนอพระเจ้าได้บอกข้าถึงภัยข้าจักอดใจบ่อยู่จักไปเป็นผู้พาลาเจ้าเวทสันดรข้าจักเบิกเสียใบคาและยมยาต้องเข็มแปดกะผมบางจักนำทางไปก่อนหน้าลูกเจ้าพาเตียวไปแลนาข้าแด่เวลาเจ้ากุมาลีสัตลีหนุ่มเนาจักได้บัวเสมอใจอันจักได้นั้นโดยญากธรรมปฏิบัติมากลายพระการมีประธานว่าพาเกียวต้องน้อยมือเอวกลมรักษาฐานานุ่มบ่ย่อนอาบน้ำเมื่อเจ้าก่อนง่ายยามเมื่อร้อนกระหายซ้ำพิงไฟเนื้อบ่เศร้าจริงได้ผัวดีเสมอใจสภาวะอันเป็นแม่ล้างลำหัวเป็นที่กลัวแก่หญิงในโลกเหตุอันได้ทุกโศกเหลือใจข้าจักไปบ่อยู่ขอไปเป็นกูลูกรัญญาเพราะทรงข้าแด่พระราชเจ้าใจผู้ใดมีเทือดจาดอันถอยบ่ควรกินชาเข้านางสาวรัญญาไปลุนมาเขาว่านางนั้นเป็นแม่ลางทุกปากอ้างจริงกันใจผู้ถอยมาพันเป็นผู้แม่นมันบ่สู้ก็คุมกอดลากเอาไปสภาวะอันเป็นแม่ลางนี้ทุกฐานะใจแก่ผู้หญิงในโลกาเหตุดังอันนาคาขอไปบ่อยู่ข้าแด่พระราชเจ้าใจทั้งหลายย่อมดูแผ่นหญิงอันหาบัวบ่ได้กันเข้าใกล้ยอมสวมจับเอาผมยอดทอดคุมนมคัดกอดฟ้าเงียต่อหน้าคนทั้งหลายคือละอายใครหน้าเหตุนั้นข้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้จะเข้าป่าไม้ตามบัวจะแลอันหนึ่งพูดใจตั้งหลายพุงมีใจตรงไปมักใจใครใดแม่ไม้แม่ล่างเขาย่อมคัดล่างเราเอาเพียวนุ่งผ้าเสื้อดีอันใหม่ใส่ใจว่าตัวเขางามแม่นเข้าคงมีสลิดสน้อยก็เอามาอ่อยหือแก่ยิงกันเขาเผาพิงเข้าไกลก็ไม่เป็นตูแม่นบ่สู้เขาก็จักเท้าเหนือดินเหมือนดังกาต้มกินนกเก่าจางลูกปากอ่างจริงกันนั้นแลอาภิญาติกุเลดิเตอันหนึ่งหญิงอันหาบัวบ่ได้แม่นอยู่ไกลปีน้องตระกูลมีเครื่องเงินคำทุนตั้งไว้ก็ยังได้ยินคำด่าย่อท้อมาแก่ยาก
กาปียิงน้องใจตั้งสหายเพื่อนบ้านต้านเตียงย่อมต้านดูเป็นข้าขอเล่นตามไปโดยพระบาทเข้าป่าไม้ตามผัวเลนานักขานักเทียนุตกาแม่น้ำใดหาน้ำบ่ได้โลกกล่าวไว้ว่าแม่น้ำเปล่าได้บ้านเมืองใดหาเจ้านายบ่ได้เมืองนั้นใช้ทานกล่าวว่าเป็นเมืองเก่าเสียสลีมีทันใดอิงทั้งหลายvùngใดมีบิดใจได้แล10 คนพ้อยหาผัวตนบ่ได้อิงทั้งหลายvùngนั้นใจตั้งกล่าวว่าแม่ลางทุกปากอ้างจริงกันเอาทักโทรทัศจาอันหนึ่งจอน้อยและตุงใจยกใหญ่ปกหัวโลดรักหันแต่กายไฟมีในที่ใดก็ปรากฏหันปอนมาตาปรัญญาก็ปรากฏแก่บ้านเมืองว่าเป็นใหญ่ใจผู้เป็นผัวยอมปรากฏได้แก่หญิงทั้งหลายในโลกเมื่อผัวทุกโศกยากไร้หาเข้าของบ่ได้เห็นใจยิงผู้นั้นไปตามบ่ขาดยามเมื่อผัวเสวยลาสมบัติเป็นกาตนใหญ่ยิงผู้นั้นได้ปรากฏถลุงยศเป็นดีกรรมโดยผัวตนมีดังอันยิงผู้นั้นเทวดาก็สักตื่นยกย่อว่านางกระทำการอานินอนกระทำยากเมื่อผัวทุกข์ลำบากก็บ่นเสียเหตุนั้นข้าผู้เป็นเมียขอลาพุทธภากาสีใบนุ่งผ้าเปลือกไม้เป็นทีตามหัวสภาวะอันตัวเป็นแม่ไม้แม่ล้างทุกอ่างบ้านถนัดใจแก่หญิงทั้งหลายในโลกเป็นอันมากพันค่าได้ปัดภาคจากลูกพระเจ้าฟ้าแม่นได้เป็นใหญ่เหนือหน้าแผ่นดินแม้นมีน้ำสมุทรตีเป็นแดนแม้นมีเงินคำแก้วแบนทรงใหญ่ก็หาสุขบ่ได้สักอันดีลียิงผู้ใดเมื่อผัวตนดีมีสุขบ่พรักข้างยามเมื่อใดล้างจากสมบัติมีใจหวังกัดบ่เอื้อไปเพื่อต้านผู้อื่นมักตื่นสุขสนุกแก่ตัวข้ากลัวแม่ใจแม่หญิงผู้นั้นเป็นอันก้าหยาบนักนาคาจักขับตามเขานั้นบ่ได้จักตามเข้าป่าไม้ตามหัวจะแลมหาราชามัดทิ้งสะพังคาโซพนังเมื่อนานตาสนใจตนพ่อจริงจะต่อนางทีว่าพ่อจะทำดีต้านต่อเจ้าบ่มีใจมอขับตามจากเข้าดงลามป่าไม้บ่ก็บ่ห้ามได้ตามใจเต้าว่าดีหนุ่งไว้ลานปูเจ้าจงละหือไว้อยู่ศาสตร์เวใจพอฮึกบ่ได้หันละลานกำพระเหมือนดังไอหันหน้าเจ้าทั้งสองนี้เดเตอละจะกุฏิเมื่อนั้นน้ำทีจริงไว้พระบาทไอ้ปิตาว่าข้าแด่มหาลักเจ้าลูกเต้าข้ารักเหมือนชีวิตบ่อาจจับปิดไปไว้ใดเพื่อข้าทั้งสองจับยินดีในป่าไม้ก็ได้หันหน้าลูกไผ่ทั้งสองเล่นนาเมื่อนั้นเต้าหนุ่มสนใจจริงกล่าวว่ากุมารหลานตั้งคู่เคยอยู่เสวยข้าวน้ำอาหารมีทุก
หวานลายพักการเจือจานโดยจิ้นป่าอาหารดีได้ลานกูดังหรือจักไปกินได้อย่างลูกไม่และหัวมันประการหนึ่งลานกูเคยไปแอวเล่นโดยหนวลยานสีไก่คำบอกลากลาดจะรถมาลาดจรไปลานกูจักเตียวตั้งไก่ดังลือได้ในกลางป่าไม้น้ำนาอันหนึ่งลานกูเคยนอนในปราสาทอันอุ้งอาจโดยจอฟ้าและยองปลีมีปองดีหับไว้บาดนี้ลานกูจักไปนอนแก่เก้าไม้ดังลือจาอันหนึ่งลานกูเคยนอนบนแต้นคำวิลาศมีเสือสาดลาดโดยโกเจ้าอันอ่อนสุขุมานบัดนี้ลานตั้งสองจักได้นอนเหนือดินดานเล่นยาแข่งหยาบจ้าจะจริงดังหรือจักนอนยิงอยู่ได้นั้นจ้าประการหนึ่งลานกูเคยลุกไหลทับดอกไม้ถ้าจันมันมีตั้งวันบ่ขาดนายพระศาสตร์มนเทียนหอคำมักนี้ลานกูตั้งสองดำโดยแดดจากไปถ้าลงเหือใครเวทเต็มตนประการหนึ่งลานกูเคยมีปันวานคนเวทล้อมอยู่พักอ้อมโดยจาลีวิบวันกวัดไว้ไปมาบัดนี้ลานกูจักไปอยู่ตรงหน้าป่าไม้คนจักผัดวีบ่ได้เลือกเลยยุงไตตอมตนจะแลที่หวังในเมื่อเต้าพรมสนใจกะสักยังคงตรัสเจียนจาดังอันคืนนั้นก็ถึงอันลุ่งใจฟ้าพุ่งขึ้นมาเมื่อนั้นนายสาวที่กิ่งดาแต่งหางลาหล่นจนไปโดยมาสิ้นทบสี่ตัวใหญ่ก็นำไปไว้ตีไกลละมนเทียนแห่งราญาส่วนว่านางลามัดทีสัตลีสะพายไว้พ่อผัวแล้วสั่งอำลานางนักสนมเจ้าแม่นางแก่เลือนลวงแล้วก็เอาลูกแก้วทั้งสองขึ้นขี่ก่อนหน้านั่งอยู่หามหาสัตว์เจ้าก็มีวันนั้นแลตามพังปากาเสนโตสัทธาอาหัตตามลวีลาจัปุติทีสัพพังคโสพันนานาหันตังตุขังใจยังเมวิสันตาลังวินาดังนี้เป็นเก่าพระเจ้าว่าภิกขเวนุลาเปพุทธังลายส่วนนางลามัททีตนเป็นลูกสาวสาลีพระญามัทธราชมีสะอาดหรือจากามโสภาแลบล้วนเนื้ออ่อนอ้วนสุภุมานกันนมัสการอำลาพ่อแม่ผัวตนแล้วก็เอาลูกแก้วทั้งสองคนขึ้นไปบนขีลาจะลดหามหาสัตว์เจ้าตนเป็นผัวนั้นแลส่วนพระญาวิสันตราพุทธลงยนต์ก่อสัตว์ขึ้นขี่รถดาไปที่ใดคนทั้งหลายมีแควนมาเจ้าก็เพื่อสัญญาณลดลากไปขอสั่งอำลาว่าดูลาแก่พ่อแม่หญิงใจผู้ทั้งหลายพ่อแม่ลูกจักเอากันไปปลูกสร้างอยู่ป่ากว้างหิมพานต์ท่านทั้งหลายจงมีใจบานฟังเป่งเกวียนพึกติมบ่ขาดหาเปียที่บ่ได้ส่วนสดีจง
อย่ามีความประมาทอย่าได้ขาดการกระทำบุญจักเป็นคุณเมื่อนาในฝากฟ้าเมื่อสวรรค์ว่าอันแล้วตนแก้วก็ออกจากเวียงไปเบื้องบันนางลาพูดสาลีตนแม่ก็เมื่อคนตั้งหลายฟังเป็นเกวียนเต็มไปโดยแก้วสิ่งประดับยิ่งเต็มในก็ใจไปไว้ส่องทลาบข้างเฮยลูกผู้วางตามใจเตอพระมหาสัตว์เจ้าก็ลาลดพดเครื่องประดับทั้งหลายตานไป18 คาบแล้วก็ออกจากเวียงไปมีใจมักไข่เร็วดูพระสัตลาจะมนเตียนเลนายามนั้นแผ่นดินนาเจตนาบ่ได้เหมือนดังมีใจกวักคืนคือลดเร็วยืนต่ออ้อยนาล้อเวียงใจเล็งแลไปยังสัตว์อันเป็นหลักมนเตียนแห่งพ่อแม่แห่งตนยามนั้นอัศจรรย์ไผบนเกิดกองเป็นตนมาแผ่นดินล้องและดอยคางก็เกิดมีปางโดยอันคุณนาอินโดพระญาจักราชหนีออกจากกันไปนั้นแลพระมหาสัตว์เล็งแลดูด้วยตนแล้วจักเหินนางมัดทีเล็งแลดูเล่าจริงกล่าวเป็นกะหาว่าอิงมัดทีนิสามีดังนี้นุลาลักมัดทีนุจนาอันว่าปราสาทมนเทียนอันควรสนุกสะเทียนถูกเนื้อเป็นที่เอื้ออาศัยแห่งพ่อแม่ลาตนประเสริฐงามล้ำเลิศดังมีใจโยนเราจะเอาตนปักหลักนี้ละจากไปไกลอย่างนั้นรามหาสัตว์เจ้าจัดใช้อย่างอามาตย์อันเกิดสหาจะตามตนได้60,000 คนเป็นขนาดเจ้าจริงเขาลีลาดฝืนสู่เมืองแล้วตนแก้วบุญเลี้ยงก็ขับรถไปตามมักคาจึงจะกับนางอ่อนเอาว่าดูแลเจ้ามัดทีพิวายาทุกปุ่งใดจึงมีมาตามขอดังอันนางจุงจารณายาทุกปุ่งนั้นกูปีจักเฮตานว่าอันแล้วนางแก้วลากัญญาก็เล็งหายังยาทุกอันจักมาขอตานยามนั้นพรามนาจารย์6 คนเป็นขนาดบ่อาจจักเมื่อยามมหาฐานาเอาติงติดตามมาไปลุนนางทีน้องเนาหันยาจกเข้ามาจริงไกลจริงบอกพระเงาไทยลาจาว่ายาจกมาว่าอันยามนั้นเจ้าก็เอารถยางพระเรายาจกเข้าไปตานแล้วก็ขอเอามา4 ตัวมาสัตว์เจ้าก็ตานก็มีวันนั้นแลตามทังปะกาเสนโตสัทธาอาตังธรรมะอันวาขนุงเตตังอัตเตอายาจิกสุงดังนี้ขเวนุลาเบกุตตั้งหลายพรามตั้งหลาย6 คนไปตันแล้วก็ขอเอามาแก้ว4 ตัวดังอันปัญญาเวชชันตาลาดขอพระศาสตร์เป็นตานในเมื่อมหาสัตว์เจ้าตานแล้วเอาหัวลดแก้วบ่ตกดินในยังตั้งอยู่ในอากาศยามนั้นเทวะเท
ศีลสีตนวิเศษก็มาเนรมิตเพศเหมือนดังละมั่งสีตัวเอาหัวซ่อนเอกแล้วลากจรไปถ้าบัวไข่กับมาจริงจากับนอลาทีมาดูลาเตมีน้องเปียเจ้าตุงเล็งดูที่ยังละมั่งสีตัวอันพีอันมีงามดีดังลูกคำก็นำเอาลุดเราไปเหมือนดังมาอัจจัญญาในชนลากในกานั้นหากเมื่อเทวบุตรสีตนพระกฏนำเอาหัวลากจนไปดังอันยามนั้นพรามผู้หนึ่งนั้นก็เล่นมาตามหลังมาตันอย่างมหาสัพเจ้าแล้วก็คองเอาอย่างละหลุดนั้นเราเจ้าก็ยังลุกเตาและเมียตนลงจากรถแล้วก็ปวดไปเป็นตาลแกถามไปว่านั้นแลกันตามือหลดเป็นตาลแล้วก็มือนางแก้วละมาทีกับสองลีลูกรักลาดก็มือค่อยขาดลงดินตาปัญญาก็เตียวโดยตินตั้งพ่อแม่ลูกทั้งตีตนเพื่อจักเตียวไปเข้าสู่ป่าไม้ก็เอากันไปต่างไปพระมหาสัตว์เจ้าจริงจะใครขับด้วยเจ้าละมาที่กัญญาว่าเจ้าสูงเอากันหาผู้น้องยังฟองว่าอย่างเพลนเบาส่วนตัวเราจักเอาจารีตนพีอันยังเพลนนักนาพระมหาสัตว์กษัตริย์จากกันชันนี้แล้วก็พากันลูกแก้วทั้งสองไปวันนั้นแลตามทางประกาศสินโตสัทธาอาลาจากุมาลังทายาลาจปุตติจาธานิกังสัมโมทมานาปัตตมุงอายันอายมันยังปิยังวัฏฐาพิขเวนุลามภิกขุตั้งลายปังเมื่อพระตถาคตเป็นพระญาวิสันตราได้พระคลัดจากใครปาก็เอาลูกกำพระจึงว่าจารีส่วนนามาทีก็เอานางกันหาเตียงจะร้อยกำจื่นยินดีจะก็เข้าสู่ป่าไม้มาผ่านด้วยพระการดังเข้ามานี้แลตั้งกันดังนิทิตังปริญญาสังวันนายังตานาขันปาลิเทศอันธรัปดาการหางว่าใดทรงลอยเก้ากัตถาก็บังกุมสมเลสเดชมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุครับก็การทำการอาขันก็เต็ดจบลงไปแล้วนะครับขอทางเจ้าภาพไปมีนายวิโรจน์แดงจันดีวงแปงร้อยตำรวจเอกสุพรรณแม่ประคองพุทธวงศ์แม่เกี้ยวมาใจเรียนนายอนุกูลก้อนตานายสิงห์วันชมพูศรีนางใส่ทองอุ่นใจจินพ่อเดชคำร่วงพ่อสุวิทย์แม่มาเรียนคำนายเจริญนางจันเพนทิพวรรณาอาจารย์เรวัตอาจารย์สวัสดิ์พงตานางอารีกันทักคำนายอำนวยนวาสนาพานิชกุลนางอรทัยชัยอินทร์นายกิติพงษ์นรัตดาธาแดงลานรัตดาภูลนางจันทาจันด้วง
นางขมุลนาสีอัญชรีปีดำนางจันทากวิพงศ์ในภูมิพัฒน์ตุ้มปาแมนางเอกนางกมลลักษณ์อาทิตย์ลานเอี่ยมศักดิ์นาริกาในทัชชัยในชัดธนันใจแก้วนางสนิทนางวิดาภูมิเพื่อและก็นายนิกรนางปัญญาม่วงมายาในประจักษ์มั่งมีนางสาววันคำดวงพ่อชาลีแม่ดาวเรืองลักราชอานาวากาศโพโกศลนางอัมภัยบุญหนลูกอาม่าเสี่ยมครับขออันนี้เป็นเจ้าภาพกันเต้กันตนาขันนะครับครับแล้วเพิ่มเติมในกิจดานางพันธทิพย์เซนสุวรรณเนาะก็อุดมแม่สีเพ็ญกันตะร้านทองแม่บัวรอยม่องจีเนาะนี่ก็เพิ่มเติมนะครับเจ้าภาพประเคนได้เลยนะครับขออนุโมทนากับเจ้าภาพศรัทธาต่อการนี้นะครับหมายมีศรัทธาคุณแม่กันศิริสุวรรณวงศ์และคุณสุภวัฒน์ใจดีแล้วหมายมีนายอนุกุลก้อนตาที่ไปภายภาคหน้าหมายมีแม่มุกดาฉิงแก้วนายชัดบดินทร์แสงคำปล่อยทานไว้ภายหน้าหมายมีศรัทธานายวิโรจน์นางจันดีวงแปงนตอสุพรรณนางประคองพุทธวงศ์แม่แก้วมาใจเรือนนายอนุกุลก้อนตานายศรีวันทุมภูศรีนางสายทองอุ่นใจจริงนายเดชคำร่วงนายสุวิทย์นางมาลีกันคำนายเจริญนางจันเพ็ญทิวรรณาอาจารย์ลีวัฒน์อาจารย์สุวัฒน์พงตานางอาลีกันทคำนายอำนวยนางวาสนาพานิชกุลนางอรไทยชัยอินตะ
นายกิตติพงษ์นางรัตดาทาแดงร้านระดากุลนางจันทรากันด้วงนางคำมูลนาศรีปัญชลีดีดำนางจันทลากาวิพงษ์นายภูมิพัฒน์ตุ้งปามานายอเนกนางกมลรัตน์อาทิตย์ร้านเกียงศักดิ์นาฬิกานายชัดสนัยใจแก้วนายสนิทนางวนิดาบุญเฟื่องขออนุโมทนาบุญกับนี้ไปกับศรัทธานะครับยะถาวะลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาหลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนัลโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนาสิลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุขับก่อกันตาดาขันแต่ก็ได้เสร็จสิ้นปริมนต์ไปเรียบร้อยกับเทศนาธรรมโดยสามเณรทิติรัตน์โกสุมวีรัตน์โกสุมไพศาลวัดพระธาตุสีจอมทองอันนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอาการต่อไปเป็นการวรรณประเวทเจ้าภาพเก่าเจ้าสาธาบทของพ่อน้อยคำปอนแม่บุญปานสุปินตาพ่อน้อยแก้วแม่จันตาจันตินาอาจารย์วิราชอาจารย์พรศรีแก้วทันใจแม่อำเพ็ญเทพพวงศ์นายสุนทรนางตุยลินลาจงพ่อเจริญแม่จันตาเบลวันจงผอม่อนทินนางระไมนพขอบคุณนายสกุลนางเดือนเต็มตาคำอุดนายสุนโสรพงศ์นางสมพรกอขันนายพานุนางจินตนาคำกองนสปิยธิดากันทิยะนายบุญนางชุติมาคำมาโมนางสาวปณภัยสุภาอินนายบุ้งนางวิลาอันนี้เจ้าภาพการวรรณประเวทพอตอนนี้รอองค์เต้เนาะองค์เต้เป็นไปจอบพรรษาที่วัดห้วยสะแพกจะเดินทางมาจ้าน้อยนะครับขอนี้อดใจรอองค์เต้นะครับวรรณประเวทสามเณรเกียงเกตเกียรติเนาะเกียงเกตเกียรติทิติกรสกุลวัดพระธาตุของเราตอนนี้อดใจรอกำลังเดินทางจากห้วยสะแพกมาอยู่ ประจำพรรษาที่ห้วยสะแพกห้วยสะแพกนี่มามีไปจำพรรษาสามเณรเป็นอาสาไปจำพรรษาที่วัดห้วยสะแพกครับตรงนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะครับครับอันนี้กันแรกก่อนถึงแรกหงแล้วหลังจากวันหน้าบาเวทจบไปแล้วก็จะเป็นกันชูโชคหรือว่ากันตู้โจกเนาะอันนี้ก็หมวดของพ่อเราไม่จุ่มสุพรรณอันนี้พี่น้องบ้านนอกสันเหนืองเนาะอันนี้พี่น้องบ้านนอกสันเหนืองอันนี้บ้านนอกสันกลางกันบ้านนอกสันกลาง
อันนี้มันมีอะไรมันนอกเป็นมีอะไรนอกสันเบียงก็มีสันแกงก็มีสายมันนอกมันนอกในนี้มันนอกสันแกงพวกเราไม่ตู้สุพรรณได้นะครับอันนี้คำที่จบครับอันนี้คือจบอันนั้นวันแรกประเวทอันนี้อาจจะร่วมทำบุญกับฟังได้เลยครับอันนี้กันผู้จบอันนี้ท่านพระครูโสพลสุวรรณธรจะเป็นองค์เต้ผู้จบนะครับอันนี้สามเณรกำลังเดินทางจูเนียเนาะสามเณรจูเนียกำลังเดินทางมาครับครับท่านใดควรจะร่วมทำบุญกันวันแรกประเวทก็ได้เลิกผู้จบก็ได้ครับก็หลังจากที่การชูโชคหรือว่าการจุจบไปนั้นก็จะได้ทำบุญถวายการทำรายจ่ายนะครับคือทำรายจ่ายนั้นจะมี13กันตั้งแต่การสกลจนถึงละกรหรือว่านครกันนะครับอันนี้ก็ไปทำรายจ่ายครับต่อภาพในจากนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของพญาเวสสันตราชที่อาการหิมพานต์ที่เกฟังไปแล้วก็เป็นกระตานแจ้งเปียกแก้วเนาะแกเมียงกาลินตราชอันนี้ฟังของไปของมันถ้าท่านฟังดีกันทำอะไรกันตั้งใจฟังอาจจะบอกเนื้อเรื่องอาจจะพญาเวสสันตราชนะครับตั้งแต่การอาคารที่จบลงไปแต่วันนาพระเวทก็จะขึ้นมาแถมทูโจกเนาะทูโชกเนี่ยทูโชกคือทูโจกบ้านเขากำเนิดเป็นของทูโจกไอ้เนาะแต่ภาษากลางเรียกว่าทูโชกนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของทูโจกนี่เกิดจากของเพชรเป็นธรรมทูโจกครับทูโจกที่เจ้าจารีกันแหอันนี้จะบอกเรื่องแล้วแต่ท่านฟังเอาตั้งใจฟังฟังการทำของใครของมันนะครับก็จะเป็นเรื่องของพญาเวสสันตราชที่ได้บำเพ็ญได้บรรลุอรหันต์นะครับที่การจ้างการแม่การมัวการปลายตาหมดการทุกการเต้าการสัพพะวัตตันได้ถึงบรรลุผลที่ได้เป็นอรหันต์คือเป็นเรื่องของพญาเวสสันตราชที่เขาฟังธรรมประเพณีเดนนี่เป็นของเขานะครับครับตอนนี้องค์เต้ก็ได้เดินทางมาแล้วนะครับคณะศรัทธาเจ้าภาพเริ่มกันวันนาพระเวทเนาะเมียท่านนี่ก็มาพร้อมเดินทางมาแล้วนิมนต์กราบอาราธนานิมนต์สามเณรเจ้าขึ้นสู่ต่อมา
กับปริปุณนังสุขเสียงแล้วบ่เสร็จบาทนี้ก็มาถึงวันนภเวทบ่ไกลกลาเจ้าก็ปาเอาสองสายใจโอรสนากับมัดเรจอมลาเตียวลงภาษาเกินบ่อยู่กำนาสุดงพายตาว่ามีหัวใจและส่งนุ่งไว้ลูกเต้ากำตังนางนอนเฮาแม่มาที่จอมสาลีเมียมิงไปอยู่สร้างสิ่งสมปานขอโลกสิกพาผู้บานตนสักสวาเกินนางธรรมาแก้วและเตเตสนาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังปัจจังอรทานังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันเตปันเตงังคันจันเตมนุสเสเดนสาโกเมวังกัตตาปัมปัตโตปุญจันเตเตลัมดังนัมมันเตสันนาสวงมังงากันสันสิตนนั้นเราต้องเอาออกจากเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนาเจ้าจริงทางบ้านดูแลเพื่อนตั้งหลายมวลหมู่เขาวงกดความป้าตาคินลีมีอยู่ที่ใดจ้ามนุษย์สาคนดังหลายแวดคนหมายรู้ว่าวิทราเวสันตันลานเจ้าป้าเทียนจางรับพระมงเมืองมาจิงน้อมหัตถาน้อมไว้เดวะท่านแด่พระเทียนไทยบุญมีเขาวงกดจิลีไกลนักแล้วว่างอ่านคนทั้งหลายพุงนั้นหันกันสักสิตนท่องเที่ยวหนแม่ที่ได้มีใจกันลุนนางบุญผลใดก็ลงหายบอกทางนั้นไกลมานักนางมาดูแลข้าเดมังงานลาจะเจ้าหุ่นตังเข้าสู่วงกลกินเลไก่นักเตเลเต้นดังนั้นกลางนั้นว่าเจ้านาจันเลและกันแห่ตั้งกูหันดอกไม้ตั้งโยนทานน้ำข้ามดังไปก็มีใจใครใดจริงร้องไห้วนขอลงคานเทวันดานั้นน้องก็ยินดูส่งเต้นถอยจริงจริงไม่อ้อมคอมลงมาโอยยองอัฐามุกมือเอาได้มางาสันเจ้าก็บินเอาดอกไม้และหน่วยไม้มือแก่ลูกไทยส่งนาส่วนนางและจะมัดทีโดนท่านลงลำกันนั้นยิบทีมอนยนพ้องมันไม่บนคมลงมาปุ่นมังอาสาจันนันเจตาล้มเลิศก็บังเกินสาธุการว่า
อังหงเวนอมีด้วยเด้ไม้ทั้งหลายงานหาจิตใจบ่อนใดงาใส่ซึ่งเงินลงให้แห่งผู้นานก็บันดาลคมอมลงมาก็โดยงานุภาพแห่งปัญญาเจ้าจมเจียงเงาล้างจางอัศจรรย์นินนาบ่เคยมีแต่ก่อนเพิ่งพวงคุณหัวป้องสยองเข้าคืนสิ้นคุณลุกตื่นก้องเกินวินัยนี้และวันเต้นอันสัจจานโดยมักทางอันก็ใหญ่อันมังหาสัจเจ้าไต่เตียวไปยังดอยนึงจึงมาสวรรค์นาคิเลงอันไต่ได้งานโยจนะคณาว่าแต่เวียงจะดูดานครไปมีนามใหญ่มีจืดได้มาคนที่มาลามีไปนานั้นนานได้งายุจนะคณายังมีบางครั้งอันนึงจึงมาลันจะกินเลไก่คนใดสิโยนจะนามเดเลยังมีบางครั้งอันนึงจึงว่านาเลกันทั้งกามเป็นสนามเต้นตั้งใจมีกายคนใดงาโยจะนาเตเวียงมาดูตาละนครชัยไก่เต็มบ้านกามไปได้สิมโยจะนาเวียดนานไปสู่เวียงเจดุตาละนครบนได้นอนหักเดินจนไปวันเดียวคนรอสิงกษัตริย์จอมยอดออกจากเจดูตาละนครยังไงเจ้าทั้งหลายก็ไปรอดประเทศอันเป็นเขตเจนตั้งนาดบุญลิงอันอุดมนิธิโดยคนมากดังดาเต็มไปหน่วยบ้านน้อยใหญ่เหลือพังงานหัวละมวนโดยจิ้นปางงานเข้าเราสิมังงากระสุนบ่องเข้าสู่เวียงชัยก็ยังอยู่ศาลาใกล้ประตูเวียงดินดีเมื่อนั้นราชามัทธีก็ฟังคุณคงทุนเลงานป่าทาตั้งพูดแห่งพระอยู่เนืองหัวส่วนตัวนางจริงคนิ่งน้อยใจว่าผู้จังมือบนทั้งหลายรู้เห็นอันปัญญาเวสันตนามาเดินว่าอ่อนนางเข้าไปยืนอยู่ที่นั่นใจประตูศาลาเพื่อสัญญามือเจ้าเจตนาลูกข่าวห้ามตนจากกาจากเมืองมาเจ้าเมืองเจตนานั้นนางหันนางลาจุที่มีลักษณะงามดีจุงแง่เขาก็มั่งอ้อมแห่เป็นปริวารก็กล่าววงงานเจียมจำว่าดูแลเจ้าแม่เทวีเจ้าเคยอยู่ที่สุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดเคยไปไหนด้วยหน่วยงานพวกข้าชีวิตกายคำแหกน้ำไปบัดนี้เจ้าเตียวร่างกายด้วยติดเต่าของเราเกือบเราลงไปเตียวร่างกายในแปลงเจ้าแม่ตีนี้ด้วยเห็นได้จ้าคนทั้งหลายมนต์มาหันเท้าสีตนทางเมืองมาหาปฏิวันร่อนใดก็ยังหายานจ้างยังหาโมมีจอยเขาก็ลีลาไปสู่ยังทิ้งอยู่พระญาเจตนาลัทธาบอกที่ยังอันมาแห่งพระญาเวสสันตละเจ้ายามนั้นเราเจ้าพระญาเมื่อตนได้ยินคนมาบอกกล่าวได้ลูกข่าวมันมาแห่งพระญาเวสสันตละเช่นถอยเขาก็ร้องไห้ลำลายไปมาก็มาสู่ศาลาตั้งเต้าร้องไห้กล่าวพระสัยว่าข้าแด่พระจอมใจเต็มวันลา
สังภาวังหันหาปัญญาบนใดบ่มีสุขไม่เครื่องเทียงก็ยังมีแก่เจ้าหันจะเลือประการหนึ่งเจ้าสิทธิ์เจ้า10 ปีในนอกฟังข้างของมีสิตั้งประชาชนลานพอปัญญาลุงกามีสุขการเดือดร้อนบ่ทุกพิงคอนในใจมันจะเลือประการหนึ่งหมู่รีพลมวลมากจังหน้าลุนแบกมีลายไปที่ไหนบ่เตรียมเจ้าละเลือเจ้าคาแคบเมืองมาพอคาซึกนาเลือนแลมาปะแป้งแก่เจ้าลาจางคำจอใครข้างออกจางเมื่อพระข้างเมืองมานั้นจะมังงานสันโดส่วนตามมังงานสันจอจริงบอกกล่าวเห็นอันมาเก่งปัญญาเจตนาจริงโอกาสจริงโอกาสทัทาวาบุญสังลังเจวะเมสัมมังตุสัมมังนามัญญังตีนั้นเป็นตนดูแลเพื่อนเจ้าเรามวลหมู่ตนเราอยู่ในเมืองสุขแมงบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีไฟญาติบ่มีไฟญาติกังวลกังตังปิตาองค์อาตังประชาลาสิเป็นโดยมีแต้นลำมือจ้างมงคลตวงว่างเสริญโดยลำเลือข่าวคนงามงามงอนสักขานได้เมื่อด้านแด่พรามกะลิงกาลาเจ้าเมืองเขางามอำนาจผู้แท้จริงพับเมื่อรอกายการออกจากเมื่อพระภาคเมืองมาเราจะพากันไปสู่จำไปอยู่ยังเขาวงกฏคุณแลเมื่อนั้นเต้าพระญาเจตลาจริงโอกาสทำกำงามว่าข้าแด่มังงาลาจะเจ้ามาเน้นเราเจ้ามาเลี้ยวด้วยดีบ่หอนมีมาล้นลายขอเจ้าอยากให้หนีไกลจุงอยู่ในเมืองเจตลาดเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณตนใหญ่อยู่แก่หมู่ไผ่เจ้าเราจังบันทอนลุงล้นบอกสู่คนสู่กายจิ้มต่างงานนั้นนาแหล่งเขาสาลีมีแมกน้ำพึ่งน้ำเม็ดนางเลือนไหลเจิญต้นยูนสบายเดือเจ้าว่างอ่อนเวทสันตันลุงงานยามนั้นพระยาเวทสันตันลานเจ้าจินตันเก่าคำดีว่าดูแลเจ้าตั้งหลายงานสิ่งอันใดมีมวลแม่เจ้าตั้งหลายงานน้ำมาเราก็ปัดเตียงเราเอาแต่แลกเป็นของแขกคุณจางองค์พระพิตาทินลานได้คำเรากาข้ามออกจากเมืองมาเราจะพากันไปอยู่เสพสร้างเขาวงกฏควางปัดปาปาตาพุ่นแลเราตั้งหลายสี่คนไปอยู่ที่ใดเราตั้งหลายจึงให้โอกาสงานนั้นเต่าพระญาติลาดก็มีงูกาดกำจาวาลานลานชาจุงโอกาสพุ่งทางจำใจไปของอนุญาตกับพระพิธานที่ลาสนใจเมื่อรู้สัมภาวะอันใดอันหาต้นบ่ได้เมื่อคนใจไปน้ำนาของพระราชาอย่าไปสู่ตั้งอื่นเนื้อเจ้าเจตลาดจงชื่นสมมันสร้างเขาจับแม่ลิงล้อมมาอยู่แวดล้อมมองเป็นปริวารแล้วเจ้าก็จับทำขึ้นสู่สถานเมืองสิเป็นดังเก่าเต้นดีลีและนามังหาสันโตส่วนมังหาสันเจ้าในกองเต้าพระญามาเก่ากำงามเจ้าพวกงาดกำตามใจ
ใครจริงใจข้างวานดูแลเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายมวลหมู่ที่ย่างหันจังขึ้นไปสู่สำนักพระพิตาเพื่อนจังบอกพญาตนใหญ่เมื่อดูสัมภาวังพันหาส่วนบนใดแห่งตนเราก็เจ้าตั้งใจอย่าเพิ่งใจเหตุนั้นใดเราว่างอันเดาตนนั้นก็เป็นใหญ่ในห้องความพาชานี้ยักกรรมก็ตำเงือข้าได้พลาดพลาดสิ้นแต่งหากเป็นเจ้าเมืองเขายิ่งเครื่องเทียบใหญ่จังมือพ่อข้าใส่กันทะกรรมโมกอันจะโคกรรมข้ามงำโพแห่งข้ามมือพระราชนาเนลันเทนพองข้าเป็นเห็นคนเดียวเล่นนาราชโนยามนั้นเล่าพระญาตั้งหลายจริงกล่าวว่าเดวข้าเดมังหาราชเจ้าพิวาประวัติการนั้นเราอันใดมีอยู่ในเมืองเจตุตะลาลาเป็นเจ้าอำนาจเหนือเมืองเจ้าจักบ่เครื่องสั่งจักสิ่งจักสมที่ยิ่งพูดว่าการมั่งหาสันเจ้าจริงเก่าเป็นคาถาวานามิจันโทมาติงงานเดลาจัสสมานุสันทิเสตุงปัมพาจินตาสลันตาทัตแมเจตุเจนตาปุตตะสุนนาดัมเมดังนี้เป็นเข้าว่าดูแลเจ้าตั้งนายเราบอกคงไปเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพราชาเป็นเจ้าปัญญาสอนเจ้าราชเจ้าวิเศษทำเราขาดเมืองแม่พิวาเราละอยู่สวยเสวยลาเจ้าสีเปดังเสนาเงามาคุณโลหิตจังได้เป็นเทียงกันต้องเดือนนั้นจะมีมาคำมันนักหนาโมเบิ่งใจเราจะเอากันไปอยู่ที่อยู่โดยวงโคตรคุณแลเตนั้นพระญาเจตนาได้ยินโอกาสคำจาเข้าของกระทำสัจจาลักปูจากับประดับบันดาลเดินสาดังเป็นเวทวงเวทโดยพระดังภูงาสันเกมังอาสันเจ้าก็ทุกแต่งเฝ้าอยู่เป็นปริวารเสียงจิตลาการขึ้นเรื่องแล้วต้นแก้วพองออกจากศาลายามนั้นเต้าพระยาวหมื่นต้นก็สูงดอกสันดาฝนแก่นไทยเสียงหมุนดังได้สิโยจะนักขนาก็เสียงมาคาติกายเดือดป่าไม้หิมมาปานจริงกับทุนสานว่าท่านแด่มังหาลาจะเจ้าคนทั้งหลายนั้นเล่าพุงฉลาดงามมึงว่าคำเจ้าว่ากำนันนาประการใดผู้ข้าทั้งหลายก็จังบอกเต้าพระญาตนได้ออกไปบวชเป็นลาเสเมใจนั้นมันเตียงบอกคนเงียงไปกรรมฐานยอมเจริญงานทุกคำจอเต้าจุงเอาลูกเต้าและเทวีไปอยู่วงกฏจิลีดินโดยอันมีชื่อว่ามาทันก็มีแลตั้งเจตางอนุสายิงโซเต้าปัญญาเจตนาในโอกาสบอกเหตุดงนาว่าข้าแด่มาลาจาโนลาเจ้าจุงสามพรนาสู่หนเหนือต้นเกลียวยุ่งยากย้ายไปติดโดยอันจือจักหันโดยอันจือวิปุระอันไก่เล่าเชียนเต็มไปโดยไม่ตั้งหายอันยังย้ายยินยากเป็นติ่งควรห่างละมาไว้
เมาใจแล้วจังได้หันแม่น้ำเจนตู้วันดีหันใหญ่หันไหลมาตีแต่ต้องดอยขาเต็มไปด้วยปูปลาและเต่าน้ำดกกำลำเพียงยามมีน้ำอันเย็นใส่สลาปลาลาจองอาบแลดูดจินก้อนจังมีความเย็นดีชื่นจอยกำโดยลูกน้อยเลปีจึงลาญาติเสียงนั้นนายิ่งโยดจังได้งานไม้นิ่งโคตรต้นใหญ่มีกิ่งก้านไฟสาขามีลูกนาสร้างมีลมกว้างเย็นดียังมีดอยลูกนึงชื่อว่านาฬิกามีสกุลนาลายต่างๆสีดำกระด่างขาวแดงเขียวขาวแสงลายดองบินไปรอบชิงกันมีลายพันลายหลากกินนันเลนันร้อนห่างวิ่งเต้นควันฟ้อนเล่นควันเมายังมีสิ่งอันงามเราจือว่ามวลจันเล่นทัศมีติสาหนเหนือช่วยวันออกมีดอกบัวดอกปานและจังกองสีเขียวขาวอ่อนแดงแดงมีสีต่างๆนานายามนั้นกว่าแล้วจะเจ้าฟ้าจังได้หันยาเพศเขียวงามในวันนั้นลามป่าไม้พระกอมโดยไม่ทรงจำพวกคือคงเป็นดอกเป็นลูกควรเป็นตีนถูกเนื้อเพิ่งใจแห่งคำบัวไข่กับอากำตั้งลูกลาแรงอากาจากคันลาลาจังคำพ้นโดยงั้นเป็นคุณแม่น้ำก็จะตายย่อมทางยานดินสีจังได้สาโบกคันลานีมีจันตุลละซึ่งแห่งมีสีแจงเสมอกันมีลายงันลายแหลกเต้าน้ำและปูปลาไว้ไปแม่โมคามีตาลาเพียงงามมีน้ำบริสุทธิ์เย็นสลาปุนดิดคอยแอบและเก่งจันแลปันนันลาสาแห่งมังหาลาเจ้าอยู่ดีตั้งอยู่บนนิสานและสาโบกันและนี้เจ้าจงเว้นทิศเลี้ยงยินสีชีวิตเจ้ากับตั้งลูกตั้งแรงอันคาชญาโดยงานแสวงหาหัวมันและลูกไม้เจ้าอย่างได้พระมาใจไก่จุงปลาลูกเปลี่ยนไปใจเพื่อเมืองเข้าไกลเมืองแสนแลนสวรรค์ได้เติมเอวังบุตรเดนเต้าขยาเดนนั่งลาคันโอกาสเก่ามุนตั้งใจมันตาลาวาได้15 ยุทธเก็บลำมังนางกาสักเจ้าเข้าก่อลำเปิงในใจว่างคาซึ่งอย่างใดโอกาสมากระต้องได้แก่เจ้านาสีตนเนื้อเป็นอนตาลายโดยกัดสลายกายความเขาก็ต้องตามว่าชื่อว่าเจตังลาวันเนนจอนนั้นสั่งสอนเดตามไว้รักษาประตูป่าไม้หิมมาปังมาการจุงเป็นจารณะการในนอกยังเข้าออกไปมาท่านจุงรักษาเฝ้าอย่างเป็นทุกแก่เจ้าเวชันดอนเดือว่าอันแล้วต้องขึ้นสู่มาสู่ปราสาทแก้วแห่งตนก็เมียงและส่วนพระยาเวชสันตันลากับดังปิจาลาญาส่วนขั้นไปลอดข่าวกันทามันนาแล้วต้นเจียวอยู่ที่นั้นคืนหนึ่งเราวันผูกเจ้าก็เข้าสักแนวสู่มนเหนือแต่เราก็เข้าไปถึงดอยวิพุนที่นั้นก็ไปถึงแห่งแม่น้ำเจนตุวันดียามเมื่อสุรินลำสีร้อนไว้เจ้าปากันมานั่งไกลริมฝั่งนั่นที่มีใจยินดียิ่งท
ก่อนเศร้าเบื่อเข้าน้ำมางานเม่งล้นวานน้ำทานปางานเป็นทางเลี้ยวเจ้าก็มอบเป็นคำแก่พันตาผู้นั้นแล้วต้นแก้วก็อาบองค์ทรงเกศเก้าเสียงซ้ำแล้วก็กินน้ำอิ่มเพียงใจความร้อนกลางไงน้องป่าเจ้าก็เข้าป่าไม้ถึงเข้าไม่มีคนใหญ่อันตั้งอยู่ไกลจงตายเจ้าก็ยังหึงหายลำบากด้วยงานทุกยากเตียวตั้งไกลไปถึงเขาหน้าเลี้ยงการใหญ่ก็ได้ตายไปถึงตีนเขาตีนั้นก็ไปถึงเขตขันมุจลินทาสสีไปถึงเจงวันออกมีจ้อยเหนือนั้นดาวเข้ากองเข้าไปสู่ป่าไม้ดงเขียวด้วยหนดังอันพ้นลอยตีนคนเดียวเดียวตายได้ก็ดวงคำไปก็มีแลตัดดับมิงคะเนนายขันนายามนั้นนาพญาเย็นตาตนวิเศษก็รู้แจ้งเห็นว่าข้าเวชสันดรเดินจนอยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมพานโอกาสตนเป็นใหญ่จริงรีบเปลี่ยนจานละนะว่าควรผู้อินตามหืนใดยังอยู่ห้องแห่งพระกันไทยเวชสันตลาจากันอินตาลำเปิงฉันแล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรมเทวัมตนวิเศษว่าเจ้าจุงเนรมิตเพ่นลงไปสู่คงเขตเมืองมันสานเนรเมนนาสมละสาลาได้อยู่งันควรผู้สนุกใจในจุมพูดใจเตต้องคงเขตห้องเขาวงพุทธแน่เตยยามนั้นวิสุกรรมเทวะใจกว้างก็ลำเอาคำอ้างแห่งยินตาก็ลงมาในลำศาลาดำกูเมื่อเป็นที่อยู่เมื่อวันและเมื่อคืนในลำกุงกำแก้วสองลังแล้วก็สำแดงยังดอกไม้อันเป็นดอกเล่มใบบานงามกับดงงามป่าโกยในที่สุดมวยจงโกมแล้วแต่งบาริขานสมนักบวชรวดมือครบแล้วคุณประการเขียนหนังสือสละไว้แม่นผู้ใดมาใครบวชท่านลงพาหนวดเป็นราศีจริงเอาบาริขานนั้นมีพุ่งนี้แล้วบวชสร้างพาหนวดแสวงบุญเดิมวิสุกรรมเทวัมตนองค์อ่านกองคำพิว่าสามกุงไล่มือลีไข่นิบไก่และเนื้อนกตั้งลายสั่งสะเลื่อนอันมีเสียงพื้นซ้ำพึงกวางก็มึงเอาตัวนี้เล็กจุงเฮือปีกนี้ไปแล้วก็กำขึ้นไปสู่ยังได้อยู่แห่งตนนั่นแลมังหาสันโตมังหาสันเจ้าก็ต้องเต่าตังเตียวพอผู้เดียวตายได้ก็ไว้น้องไทยและลาจุกุฏต่างเข้าไปสู่ปัญญาสารานั้นแล้วพระต้นแก้วลำเปิงในใจว่าที่นี้เป็นที่อาศัยแห่งนักบวชมาสร้างพระนวลภาวนาเจ้าของเข้าไปประตูปัญญาสารลางเข้าสู่ในแก้วผูกไฟในของเขาเล็กนันลายสื่ออันสู่กำเขียนไว้เต้าล้วนยินดีว่าผู้นี้มาอยู่ป่ายินตาเจ้าฟ้าห่างรู้กันเต้ามันผู้จำตุงยากลำบากทางภาวนาจริงเมื่อเวสุกรรมมาเป็นแต่งยังห้องแห่งปัญญาศาลาเพิ่งมี
จะเลวางอันแล้วเจ้าก็วางสะเลกันใจเล่นธนูแล้วก็เกมพาข่าวไว้นุ่งผ้าเปลือกไม้แผ่นหนังสือขอนจัดขอนจันดาไว้เหนือเกศเจ้านุ่งเพศเป็นเจ้าตาปาสันสีเบี้ยมือถือไม่เก่าเจ้าก็ออกมาจากศาลาเดียวไปมาในจุงกลมแล้วก็ออกมาสู่ลูกแก้วแล้วราชามัดที่ลำนับอินทรีบ่เศร้าเป็นดังพระปัจเจกพุทธเจ้าตนบุญแลมันเทพิโคส่วนวานาจะมัดที่ตนสุขภาพก็ครุกกับแต่ตีนแห่งข้ามภูมินเป็นเจ้าแล้วก็เข้าสู่ปัญหาสาลังเอาเพื่อเป็นตากาสาสีนีจื่นจอยแล้วก็มือกูแม่น้อยตั้งสององค์ข้าลงตนเป็นนักบวชแล้วสร้างว่าหนวดเป็นจิกขัดเด็กขันลาสีพ่อแม่ลูกเต้าป้ากันเข้าอยู่ในห้องเขาวงสดจินลีก็มีวันนั้นแลอาตาในการละนอนนางมาทิพบวนก็ขอปนกำลังมางาสันเจ้าจงเจียงเขาลาจาวาเตวังคานเดลาจะเจ้าอย่าว่าจังเข้าสู่ดงนาเขาเสวงหาหัวมันเลลูกไม้ของพระเงาไทยจุงอยู่รักษาทรงลูกลาดังโป้งมือเจ้าอยู่สลมข้าจังอดเข้าป่าไปสอนนางเสวงหายองคาและลูกไม้คันล้านได้แล้วก็จะเล็บมาเลี้ยงพระราชาเป็นเจ้ากำตังลูกเต้าตั้งสองได้เติมมหากษัตริย์เจ้าก็ขอพรกับนางโนนเอาปัตตาสินีบ้านดูลามัตติเจ้าปีลาทั้งสองเนนได้ชื่อว่านำบวชแต่เด่งเด่งอันว่าอิทธิแม่ยิงตั้งหลายเตรียมยอมเป็นหุ่นดันลายเกมพระมาจะเล่งกลางกระทำจิตใจมือฟุงแตกแลกแตกนี่ไปเหมือนนางยันได้เข้ามาสู่สำนักกูพีในการที่บอกวันนางนาจะมาเทก็เอากำแห่งมางาสันเจ้าว่านางบอกเขาในการบอกเพิ่งควรก็มีเล็ดนาแม่นว่าสัตว์ทั้งหลายมวลหมู่ทวนนาอยู่หิมอัมปานมีประมาณหลายแหล่งเพื่อหางอาเกียงเขาบ่เพียนทุกร้อนลำบางคนทรงกาเมตตาไม่เตียงจูจรตรงเพียงรอดทุงภายก็มีแลมันเทเปส่วนนางมาเทตื่นแล้วนางนกแก้วก็นำแม่ยองน้ำทองน้ำสวยนานแล้วไม่สีฟันไปปันแก่มังหางกัสัตเจ้าแล้วก็ควรเพียวเล่าอาสงสาลาแล้วเมื่อพุทธทั้งสองอยู่ใกล้กับดาวไทยบนเรือนางก็ถึงด้านเช้าและเสียงจองปองอันจักปวดต้องหัวมันกำตั้งข้ออันจักเกี่ยวลูกไม้เล็บไปซ้อใส่แสวงหายังทะเลลูกไม้พันนางได้แล้วก็ขึ้นมาสู่ศาลาเมื่อยามตะวันทุกตองลูกไม้สามเต็มพุงเจ้าก้องอาองทรงเกตเก้าแห่งลูกรักเจ้าพุทธายามนั้นกระสับลาตั้งสีน้องอยู่ติ่งไกลประตูศาลาก็ปากันเสวยหัวมันและลูกไม้อันตนแม่นได้นำมานั้นแลเมื่อกษัตริย์แลพ่อแม่ลูกได้เสวยลูก
ไม้หัวมันนางแก้วละมัดทีก็ตาเฮาลูกลักเสียไปสู่ติ้งอยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลจันตาโลกันติญาคลาสักละตั้งสีปากันอยู่ในห้องเขาวงกฏจินลีนันละแมนแวนได้เดือนหนึ่งก็มีโดยประการดังนี้ว่าน้ำปาเวทว่านากันตังเด่นเตตังที่ญาสังวันนาวิเศษจ้างมองเห็นวันนาประเวทกันตังอันตระดับโดยพระทานยังว่าได้57คาถานิติตังก็บังคมสมเลสเดนมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุธรรมเทศนาวันประเวทได้จบลงไปญาติโยมที่จะมาถวายผ้าห่มพระบรมธาตุพระเจดีย์เชิญเข้ามาในวิหารให้ก่อนรอพร้อมกันในพระวิหารให้เนิ่มเข้ามาได้เลยนี่มันเหมือนกันในสองแผ่นเนี่ยรายชื่อก็มีพ่อน้อยคำปันแม่บุญปั่นสุปินตาพ่อน้อยแก้วแม่จันตาจันจินาจันวิลาศจันพรศรีแก้วทันใจแม่อัมพินเทพวงศ์นายสุนทรนางตุ๋ยดินลานจง พ่อเจริญแม่จันตาเบี้ยวบรรจงผอม่อนถินนางละไมพนมกูลนายศักสกุลนะศักสกุลนางเดือนเต็มตาคำอุดนายสุรพงศ์นางสมพรกอขันนายพานุนางจิตตาคำกองนางสาววิยธิดากันทิยะนายปุณนางชุติมาคำมโนนางสาวนงนภัสสุภาอินนายบุ้งนะบุ้งเนาะนางจิลานามสกุลยังมโหแล้วก็มีกันเทศพิเศษถวายก็มีพ่อซักแม่สมศรีสุภาอินพร้อมด้วยครอบครัวอันนี้ถวายพ่อไหนไม่เลี้ยงสีเข้ามาขอพานอันหนึ่งเอาพานมาด้วยเอาพานไปหลังน่ะเอาคณะที่รอห่มผ้าพระธาตุแต่มารอตั้งหน้าไปเลยเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้ได้ทำพิธีถวายอยู่ตรงนั้นน่ะโยมนั่นแหละเอาไม่นั่งผมสีมาผมสีอยู่ไหนน้อยเก่งก่อนเลยเก่งเลยเอายืมพันเนี่ยเอาลูกยืนเลยศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเขาคือประเดี๋ยวเนี่ยวัดเขาในจังเดือนไหนจะห่มผ้าพระเจดีย์นี่เตือนเอวจะบอกคือของห่มไปเลยแล้วเดือนไหนวัดก็ยังคือห่มเตือนเดียวเดือนเป็งทุกเดือนเป็งก็ยังห่มครั้งเดียวญาติโยมก็จะมารวมกันตั้งจะห่มครั้งเดียวไม่เลี้ยงสีระวังหลวงพ่อเด้อทั้งหลังครับได้ยินทุกคนรู้ดีอะไรปัจจุบันนี้ทำหน้าที่เรียกว่าทำหน้าที่
นาหะปังนะยะถาวริวะหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนลโสยะธามณิโชติลโสยะธาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินัสสันตุมัตเตภวัตวันตะละโยสุขีติคายุโกภวะพิวาทนาสีลิสนิจังทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันติอายุวันโนสุขังภะลัง สาธุสาธุตอนเดิมวันนี้มงผ้าพระธาตุมีกี่ผืนยกมาหมดเลยป้องศึกษากิจใจนำคณะทามาดังกล่าวนี่ก่อนยกมาเลยมาที่กลางผ้าที่จะห่มกี่ผืนเอามาหมดเลยมาทุกๆผืนเลยหลวงพ่อพลดังหลังมีกี่ผืนเอามาเลย3 ผืนเอามาหมดเลยมาที่เลยอาหารมาทางนี้มันจะได้วางถูกอาหารไม่ใช่ขวางเด็กตอนนี้ไปจะได้ถวายผ้าห่มพระบรมธาตุมันครับท่านออกเนี่ยท่านอะไรท่านเอาตั้งกันเลยเอาตั้งกันเลยทุกท่านเอาตั้งกันเลยตั้งเลยเดือนหนึ่งเขาจะห่มแค่ครั้งเดียวมาเดี๋ยวนี้ญาติโยมคนไหนจะร่วมบุญคนละเล็กละน้อยร่วมบุญจะได้บริวารสมบัติเหมือนกันทุกท่านทุกคนเจ้าคุณลงก่อนละก็ไหว้พระธาตุกันเนาะโยมขอให้มีจิตใจมุ่งตรงต่อพระทักษิณโมลีธาตุเรากราบพระพร้อมกันกราบหนึ่งกราบสองกราบสามบูชาก่อนเนาะเอเมนาโยมตาว่าตามธรรมาโยมไม่ได้เอกมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโน
สาวกสังโฆสังฆังนะโมตัสสะพระนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจริญพรว่าตามนะโมพุทธายะนะมามิติโลกะโมลิงโลหะกูเตปฏิทิตังปูชิตังสัพพะโลเกหิกิตติมันตังมโนหะรังอหังวันทามิสัพพทาอังควะหะเยปุเรรัมเมโกวิลาลักขะปัพพเตสันเหมะคูหาคัพเพทักขินะโมลีทาตุโยอหังวันทามิสัพพทากายเยนะวาจายะเจตสาวาวชิรังนามะปฏิมังอิทธิปฏิหาริยกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสสทาโสถีภวันตุเมนิมนต์กล่าวครับข้าแต่อะไรมันมีคำว่าไงยังมีจะหนอกซ่อนนะข้าแต่พระทักษิณโมลีธาตุข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าห่มองค์พระเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขออนุภาพแห่งการห่มผ้าองค์พระเจดีย์จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีความสุขปราศจากทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัยประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเทินสาธุพร้อมกันเราสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยสวดสัก3 รอบเอเตเปโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควาเตอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควาเตอิติปิโสภควาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นะพุทโธภควาติขอเชิญญาติโยมเอาผ้าออกไปนะแล้วเราไปห่มพร้อมผ้าพร้อมกันแล้ว
คนที่แข็งแรงมาช่วยกันแบกผ้าเนี่ยผู้ชายเรามาอธิษฐานเรื่องนี้พระพุทธเจ้าในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุสีมะเป็นผู้ทำก่อนนะเป็นผู้ทำก่อนในสมัยนั้นตอนนั้นบิดาของท่านหรือพระปัจเจกของพระพุทธเจ้าลูกชายของท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วพ่อตามหาพอไปทราบก็ได้ถึงแก่นิพพานไปเสียแล้วก็เลยก่อองค์พระเจดีย์แล้วก็ได้เอาผ้าไปห่มให้นะเอาผ้าไปห่มให้อธิษฐานก็กลายเป็นผลสุดท้ายก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานปะเราไปห่มด้วยกันยืมไม้นี้ออกไปได้เนาะออกมารับงานมีกิจกรรมเป็นว่าเลยมีแล้วที่บอกไกลบ้านนี้ก็มาจูจากกาชาญาเมียหนุ่มนาวจำรำมานังเท้าภาคจำไปขอแนงส่งน้อยส่งใส่ใจพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องทาเตต้องกิริดงขอเขาโค้งบ่ใจอีกไกลและโนดไทยแทนขลงทองพระมานังผู้เท่าก็บ่ถอยเทศจำอำแนกแนงได้เมียหนุ่มได้รีบด่วนดาไปบ่รู้แห่งหนทางใดที่อยู่เจ้าโลดลงเข้าสู่สีปีเจ้าเมืองปาก่อนลุมลอยบุกตีอยู่บ่ได้ลองร้องไห้เข้าสู่ดงพายแม่จังไรก็มาลุมเฮาเท่าละเอาปูว่าตายโลดว่ามาสิหายตั้งเข้าต้อยมากน้ำเตาและเครื่องจ้อยวางเดินทางยังหมดตอนเถิงวงโกดขอบเขาวางที่เอกห้องผาเตต้องแห่งศาลาขอลูกศิษย์ลาสัทธาตนสักสวาคืนนั่งธรรมาเทสนาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังวัจยังอลาภนังกะโลมา นะโมตั
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัตตะกะลิกะลันตะตุเนกะพระมานากามาวะติตุตะโกนามะพระบันโนปิกะจาริยากะกะปะนาสังการิตวะกัสสมิงพระมะกุเรปะเตตวะพุทธาอาทานังปริยัตตายากะโตติน้อยว่าปฏิจจพระทั้งสี่พ่อแม่ลูกเอากันไปทุกในแก้วผู้เวียนโปโกดอดสังอายุสังสมณธรรมกัตตัมปีงารสีอยู่ในที่ใดตาตาในกะลำมนานนาย้อมมีความผู้นึกชื่อโจตักระพรามอยู่ในบานชื่อว่าตุนดาวิกากามะมิในละวองโอเกมังการันตาทวนเจอจักกามเตียนย่อมไปตะเวงพบเขาของแหมเล่าของกะว่าปองเก่าได้ร้อยปากกังหานักก็ถือเอาว่าการเงินคำเป็นทหารที่จักวางงานโตกระบอดใจจักเอาไปไว้บนหัวกว่าเป็นรูเป็นจ้องจักเอาไว้ไกลนาปอกก็เยี่ยว่าจะโจนจักมาโจกบันจึงไปเอาคำปาใจใจเอาไปฝากกับทุกกกรรมนาข้าคุณพาผู้ไร้อันเป็นสหายอันเป็นผู้ใบกอดจอบพอประกอบด้วยตัณหาก็ซ้อมไปแสวงหาแถมเล่าเพื่อแถมเก่าเป็นดีในกะลาเมื่อชูกับรำไปแล้วบนนะก็เจียนแจว่าจะการร่ำไรปลายปีหลายเดือนมันก็นี่เหมือนหลายขวบเก่าใส่ใจมาเท่าใส่ไปแล้วเมียพรามนะมันจึงไข่โตถอนเอาคำออกใจเท่าไรบ่อยกลับคืนมาเล่าถามเอาของเก่าเก่งโตมันเนี่ยจะโจนจะจากเป็นดางานก็ตื่นอยากเตะหัวโจมันโดตนาธรรมคำร้อยกะกะหาไว้ตึงกะคุณนาที่ไว้ทุกวันแย้มตาตวนกะคุณพรามผู้นั้นมันก็ก้างไกอยู่ใจสังจากใจกานี้พรามบอดได้เห็นกะระยะรันวังกะนิกระทะมานาก็เป็นอันแห้งแล้งฟ้าฝนแสงบอดโตเป็นสกวิกาบอยคุณพรามจึงกะกูดฟ้าจึงเอาคำก้าเสียงใส่ลูกเมียต้นจัดแล้วกะบุญพรามขี้ลอยบ่มีสนใจนี่ดามพรามเต้าเป็นลูกยิงแงมจัดจอนยืนนางเนื้ออ่อนอามฤทธิ์ตาจึงจะตาได้กว่าเป็นนิทายกะคำพรามเมื่อนั้นจูกับพรามนะจึงจากกับงามแล้วลงอ่อนอ้อยกับนางนุ่มหน่วยอามิตรตาไปทุกขวากันในต้นจัดใจว่าเจ้ารานได้ว่าใจผู้นี้จะเอามาไว้ในโต๊ะนางก็เที่ยงจักเสียนานได้แต่ขวดตรงกลางฟันจอกกาจะเอาน้องไปเป็นหลานนางอามิตรตาก็ถือว่าเป็นเนี่ยว่าเป็นดังอันแท้ดีๆจึงขาดคำว่าดีๆแล้วก็หนีไปอยู่กับเจ้าผู้อยู่จากแก้มพรามนางอามิตรตาอยู่บ่เคยปราบผู้พามจึงตรัสต่อว่าไหวนานออกจังกับบ้านนางดูนางเอ้ยครับพี่ดีพี่ว่าเจ้าจักมาใครได้เรื่องการย่องการใจอันใดพี่ก็จะคือแบ่งสาง
เจ้าจักปากังผัดนาตาตั้งใส่ตัวโต๊ะหรือว่าเจ้าจักมาแขวนดำรงใส่กอยหรือว่าเจ้าใส่ลอยใส่สร้อยปลายแขนหรือใครได้เวรคำใส่นิ้วหรือได้เสียวใส่ไหมคำรู้ว่าจับเมื่อเต้นจะรู้ว่ามาฟ้าจุกูวิเศษฟ้าสบายเต้นกระรุกรู้ว่าเจ้าจับฟังใครได้ทิพกำล้มใหญ่ผู้พี่จะไกลถือมาแก่กันยาจอมกว่าแก่พี่แล้วว่าอันนาตั้งแต่ก็ตั้งไว้เป็นล้านเจ้าร้านลื่นเลนะอยากบีบเส้นกำมือเจ้าอ่อนมาอ้อยน้อยเป็นเมียเจ้าเท่าตาเมียตาดักว่าเธอกากเป็นที่แมงบอนไข้หัวมันหลับคุณกูได้เมียหนุ่มตกจากอ่อนหยอกเยาะนอนแย่งโดนจะแกงตาจอยว่าเจ้ารักที่กอยอยู่เป็นล้านผู้จุงอยู่ต่อเต้าตีกาอายุปีเขาจะมอบรอยน้ำใจเอากิบว่าเข้าขึ้นได้เป็นใจบทยาเจ้าจุงอยู่กับการเตอแม่โสภาเอ้ยว่ามันตัวนางวิตตาปัตนาประกอบโดยวัตตาปฏิบัติดูจากการผู้วันกว่าบิแลเมื่อนอนพรามหนุ่มตั้งหลายต่างคนต่างสามารถจะต่างมาที่เมียต้นว่าดูดาแน่นตั้งหลายโอ้ยส่วนว่านางวิตตาปันนายังอุปถาหัวตุกเก่าข้ามดังหรือสู่เจ้าทั้งหลายมาประมาทดูแฟนหัวดูนิจาพรามหนุ่มทั้งหลายก่อนว่ากระดาเมียต้นดังเดส่วนว่าเมียพรามทั้งหลายก็อย่ามากันเกียดมากนักก็จะกระจายเทียนจาว่าดุราษนางทั้งหลายโอ้ยเรามาอยู่กินกับกันก่อนยืนนานแต่ก่อนหัวเราทั้งหลายก่อนจากในโทษเกศเราสันนิแต่เด็กอีกามาอยู่ร่วมบ้านหัวเราจึงว่าเก่าดังนี้เราทั้งหลายควรไปด่าให้มันหนีไปโตแล้วก็จุมดูกันในต้านน้ำเบื่อเกิดนางอภิตตาปัญนาก็มีวันนอนแลเขาก็กระทำนะเสียกุกขลุกได้ปันมากนักนางทั้งหลายลางข้องก็ไข้หัวลางข้องก็ดาลางบอนรวนนางอภิตตาปัญนาก็ติ้วเอาให้นะแบกโดนจัดใจอย่าลองให้อย่าดีไปสุกันต้นดูกระโคตัวจุกับพรามผู้เราเขาอำนาจกรรมรนาได้เย็นนางวิตตาร้องไห้เดาอดบ่ได้จึงตามด้วยกับดีว่าลูระเจ้าจอมรักแก่พี่เอ๋ยเจ้าร้องไห้สัตว์ใดแค่มีกะว่าเจ้ากูไปถูกไม่เสียนดูว่าจะกูไปลาจะจุกเมงกู้กูบอกใครรู้จึกถามดูว่านางงามนะเพื่อนอยากเข้าจุกจักบอกกูพี่โดตีนาดาวิตตาบันดาจึงแจกกับพรามเขาว่าเมียพรามหนุ่มตั้งหลายมาจากกรรมจะเป็นกรรมกันนับจากต้นกูดูแลกันพรามแต่งแต่นี้ไปนะข้าบอกไปจากน้ำแต่ข้ามาคือกันแลเมียพรามทั้งหลายก็ไม่ญาติใหญ่แวดล้อมแม่มาน้อมด่ากูนางน้อยกลางทางป้านามนะเพื่อมึงความเท่าจะข้ามเจ้าจะน่าดีเป็นผู้ปล่อยใจมาเป็นผัว
บ่สมตัวนางสักอยากเป็นที่ขาดทึกตัวเขาตั้งไหลพ้องก็ไขหัวพ้องก็ตบมือโหร้องพ้องก็ด่าพ้อนนักแบ่งไปมาเสียงแก่งปลานันกองในเต็ดร้องดอนใจก็มีแลทุกกับรามนะก็กล่าวว่ามาเมฆสั่งอากาศรับมังมาเมฆดังนี้เป็นโจดุรานามิตรตาปันนานางอย่าว่าใดกระทำกรรมอันใดสักอันอย่าไปดับน้ำจะดูทานะลาดูทาอาบใส่เลื่อนกูพี่จะไปเตือนสักน้ำมือนางอาบกูพี่จะอุปถากเจ้าทุกข้อมเจ้าถึงวันจะเรรุนานางมิตรตานักอย่าได้เกียรติจะตรงเตียดในจ้อยตัวนางมิตรตาจึงจะด้วยพรามปรุราตันพระใจผู้ใดเป็นผัวใดเป็นรักน้ำมือเมียอาบน้ำมือเมียคืนข้าบ่ยินปรารถนาอยู่ในภาวะเพื่อนอันนั้นที่ว่าบอกฟังหามหามายังอาคาช่วยใจยิงใจดังอันกูนางจะไปอยู่ในเรือนฟามและกูจักหนีไปวันพวกนี้แลดูกับรามนะได้นิ่งนางอามเก่าร้อนเก่าในต้นจึงกล่าวว่าดุรานางอมิตรตาปันนาโอ้ยผู้พิดีก็เท่าจัดแลเท่าว่าเท่าใจเท่าขี้ข้านเท่าอยู่เบาบานว่ากระทาบ่หูการศิลปะศิลป์ว่าบ่ได้เรียนมาแต่ว่ายังหนุ่มยังด้วยตำราเจ๊กูพี่ก็บ่ได้เรือนรอนนะรอเล็กกะหือเป็นธรรมชาติกูพี่ก็บ่ได้เรือนทุกยาโตบุงทัวหาดุงยาต้มมาหาทุกงานกูก็พี่บ่ได้เขียนเจ๊กลาเจ๊กล้างเขียนและก่อนดับหากจับปากไฟจนปันหนึ่งระดุดโดนน้ำเต้านอนหงายยกกิ่งใหญ่ลุกไหลเก่นไปตั้งใจกูพี่ก็บ่ได้เลื่อนการกระทำเปลี่ยนเป็นโมยาในตะเวงผู้ใดกูพี่ก็บ่ได้ยานุกระทำนาเดวันแก่กูพี่ก็บ่ได้เอียนการไปค้าขายของแบบกูพี่ก็บ่ได้ยัดมนต์ดำบ่งเรียนลงน้ำดำตาก็ว่าหากว่านาว่าแควนไกลบุญด่าดำน้ำพัดเด็กไว้ก็บ่จ้าเดินใครเล็กใครยางกูพี่ก็เจ็บเอวยันบ่ได้ที่ว่าโบนหายตัวตอนนั้นจึงว่าโอ้นะแก้วก้าจึงออกลอยฟ้าไปไกลกูพี่ก็บ่ได้ซับอ่านตูแต่ตาในใส่แต่ไก่ลงเด็ดก็บดจ้างใส่ก้อยใส่ก้องจ้างซ้ำแขวนก้อยแกโบนใส่แม่เกือมาค้ากูพี่ก็บ่ได้เรือนโบนเก้าไปวันก็ได้ชื่อมาอันแล้วบอกให้สั่งสักกะมนใส่ดาวลุงน้อยคือเขาพักกันนอนยังมีสะน้อยกูพี่ที่ก็เจ้าเฝ้าดูได้เบาสารสินซ้ำเป็นโคนกายื่นขายอกมองกองไหวหน้าจอดเราเจ้าไฟเนี่ยตัวไฟคุกกับกลุ่มนี้หากมีคนสันน้อยกูพี่ก้อยปังเมเปตันเกี่ยวก่อว่าผมบอกว่าผมสาธารณเสดบนวิเศษจะเป่าจังดอดงาบอดซ้ำเกี่ยวกอดจุบเอาอันหนึ่งก็ละเพิ่งว่าโอนหาแกนะ
ตัวก้าออกจากบ้านเที่ยวเมืองกูปี้ก็บอกแหวนยิงป่าไม้ก็บอกแม่นสักเม็ดจากดอกสะเก็ดไปยืนเกิดยากจากยิงที่นั่นก็ขวาโคนกูปี้เป็นอ่อนโอ้ลอดหมอกกาจึงนะจึงเดินบอกไปออกไปเมืองไก่ดังลำใจนี่แจกูพี่ก็จะได้เมียหนุ่มน้อยนางแง้มเหมือนเจ้าดังอันรับเดิมทุกเจ้านึ่งเข้าก่อนพี่จุวันแย้มจะแรกกายิงใจเจ้าช่วยใจกูพี่จากใดแต่ไหนแจ้งเงินคำนะการบอกบานเขานำบอกการเขาน้ำบอกการแรงไงดังหรือพี่จะปลูกไว้หาได้อย่างกระจ้อยเจงใจดีจะภาคการนึ่งก็เท่านับกว่าบ้านนมเท่าจะตุ้มกันแจกันนะการหากินป่าก็บ่นจ้างจับไปใส่บางแนบเบ็ดบ่เป็นลำกูพี่จะบ่ได้เรียนแม่เป็นว่าซาแม้ว่าสันแดเปียดสานต้นสอดเขี้ยวส่วนแบ่งสบายเล็บป้าแปงน้ำป่วยเล็บป้ากูพี่ก็บ่ได้เกียดไว้กูพี่ดีละจะอุปถากนางทุกคำเจ้าจากลูกเรื่องเก่าทุกวันเยี่ยมจะแล้วว่าอันแห่งอมิตาตาปันนาจึงกล่าวว่าเอเตอหังอภิยังยัตถาเมวัจนังสุตันติดังเลดูรากันพรามสวยดังการได้ยิบมานีจุกออกมานี่กูจะบอกที่แกเบิ้งพรามนะกำได้โคนดังพรามเล่าไว้กูกาดได้ยินมายักมีปัญญาใจกว้างจะตั้งใจสร้างโพธิงานเดินทางแจ้งเผือกแก้วเมืองเลือกขับเดินไปบวชเป็นฤาษีในป่าไม้ที่ไกลเก่าวงกฏมึงยุดไปขอยังสอบลูกมาอึดใจเอามาเป็นกระใจช่วยเกิดนะต้องกุมารชื่อว่าจารีและก็นาคฟ้าพิตาพ่อแม่เจ้าหนอโพธิญาณก็จะคือการแก่บึงฟังจะได้กูจะกราบรามจึงกล่าวผ่านว่าดูรักนางอมิตตาโอ้ยกูพี่นี่ก็เท่าแก่นักกาลังก็หาผลดังกอบก้อยตาบ่อใส่มีมืดมัวหัวก็มัวปานวันไว้หูก็บ่ได้ยินแจ้งแข้งขาก็บ่ดีบักเป็นจังจะเป็นคิ้วแตกแหลมม่วนแย่มาใส่ย้อมเอาทุกวันแง่หมุนทางอันจับไปสู่เก่าแก้วกูโกดกะกัวใกล้เสียมาปืนก็ได้60โยจะนับเป็นว่าได้แท้แสน80,000ว่าเกิดหนักยักนักนะเป็นอินผาดอยกวางพี่อยู่และจังเสือเมลาจะสีและจันและนานอนกวางแต่อนทางกูพี่อ่านได้ยินเกิดยากดูราน้องหนักใส่จ้อยนางอย่าได้ร้องไห้แสบไม่ในใจแม่เป็นสันใดน้องรักนางอยากกล่าวว่าเป็นกำย่ออันแดนโตแดงใจ
ยืนเติมเมื่อนอนนามิตาตาปันนาจึงเก่ากาถาไว้ยะถาอนันต์อันตันตวาสังกะมารังอัตตาจักบาริเจโตพรหมโนดุราอันว่าโยตานั้นบทดันสุตนาทรงคำเตือนโป้ยไปนี้เบื่อก้อยก็มีโดยประการสันใดดับอันอกอุปมาเหมือนดับมึงพรามนะอันอยู่การโป้ยนี่ประการเตียวตังก้อยว่าจะไปบ่รอดจะหิวอ่อนทนทางนี้เนาะวิวาทปัตตาต้านบอกไปหามาได้ยังกระจายหญิงใจมาคงไว้บำเป็นเดือนกูกว่ากูก็บ่รักจับอยู่จับหนีพระกูไว้นอนตายอันนี้แลมีสันได้ดุราพรามเจ้าแต่กูจะแกล้งคงไว้อย่างถูกทั้งหลายแต่โศกมึงจับได้ประโบกไหนเดือนมายามตกเดือนปีปีใหม่กูจะย่องน้ำมันใส่หวีหัวกูจะประดับตัวโดยเกาเกศก็ใส่ฟ้าใส่สบายเต้นแรการกาสาจับมายาทวนที่ในการที่เล่นมาโอสามาโอโตกูจักตาน้ำอบและเนบดอกไม้จะปิดบักปิดไว้กันอาจจะกูจะกระโดดด้วยใจหนุ่มน้อยคือเขาอดอ่อยสักวันใจเมื่อดังอันพรามจักเล่นดูบทได้ข้าจะร้องไห้อ่อนวันที่จะรักจากนักเลี้ยวสมักกะแถมเล่าไล่กว่าเก่าโตโยติโนหัวมึงผางอกแล้วก็ทำจากงอกแดงเล่าไล่กว่าเก่าโดนโกนดังเอาฝุ่นมาใส่แล้วเอาใส่กาหัวจากมองมัวจากมาหุ่นยังหัวก็งอมกว่าเก่าเอ็ดดังอาณาเมืองพรามเต่าจากทุกเล่าเล็ดล้นตายล้อนไฟก็มีเล็ดรับมากังปากกาเส้นตูอังหาสัตโตโซคำที่ยาวาสานุตตโรอาทิโกกามาลกาเทพรามเรเอเดบาวิงตุปิกเวดุราปิกุทั้งหลายในกาลวันนางอภิชตาปอนนาเก่ากาถาดังอันเมื่อมานะผู้กับร้ามก็มีใจวางเก่าอับกาศแห่งวงบัดกาลมาตั้งอาเขาปาดปานะปันปาดเปลี่ยนร้ามจากกาตามอำนาจคือจากกับน้องนาดเมียโน้นว่าดูว่าพอได้ดุรานางหนุ่มหน่อยนาจื่นจ้อยนักนาเจ้าจุงแต่งดาพร่ำพรอบยาโภชนาหารของกินไว้เกิดข้าบอกเกิดก็ใส่จงแต่เขาจะไปกินเน้นป่าต่างไปงานเนื้องานางจุงแต่งงานเจ้ากระโดดจะแตกลำจังจิ้มปะและจิ้มแทงหอกกินดงอาสาหอกกินแทงใส่นกตั้งเอาศัตรูวงศัตรูก่อนน้ำมึง
จรและระดูน้อยเก็บใส่อยู่อันใส่ตั้งไม้ที่บันและน้ำตาวตั้งอันแคบเก่าตั้งแคบเก่าตาพักเครื่องกุญแจไฟและง้อนไม้ไฟอยากเอาไว้เก่าหลังแด่การก็ได้ตั้งมาใส่ไว้บ่รอสักสิ่งน้ำก็เอาซึ่งเจาะเอามาตั้งเอาลมแดกงานและถั่วเอาก้อนเขาก้อนอัวจิ้มยำพริกแกงเกลือทำใส่ไว้พร้อมหอมป้อมผักไฟแหลกแกงก้อนดังขี้ม้อนแดดถวนเน่าบดเน่าดังบ่เอาเก่าบ่ปากแกงเก่าก็เอามาเป้ายาเดินปากดินปากบางเป็นนางจ้างและเล็กไว้ตัวจะไข่และหัวขาแหงบอกน้ำมาแล้วมาแค่บักแว้งมาคือบักจุกมาเกียงตับปาเกียงซอยทุกจากจันแห่งดงนางก็คงไหวมาดับปืนบาและลูกไม้สับปะราและลูกไม้หัวมันมีใส่ฟันร่ำป้อมตางหอมป้อมแปลหอมเตรียมตัวสับปะเปลี่ยนมาใส่นางใช้อภิตตาก็พอลุกตะเวงตางบนท้มาเล็กสมกุงผักบุ้งและผักกีผักกาดดีเก็บใส่พระทรงใหญ่เต้าคุงควายนางโค้งควายมาใส่เอาใส่เก็บรำเท้าเอาเป็นใบกินทนดังวันนั้นแลส่วนผู้จะกลับก่อนรีบนาทางโรงแต่งเพลงยศหยาดเหงาโอ้ที่ได้รู้ที่ได้ตัวก็ที่ได้จับมันก็แปลกคือทุกเงินมีปากกาสักฟังมีเสาตั้งเป็นการมีปากก็พวกคอยเมียมันก็ก้อยทอดเอาไปหุงข้าวทุกค่ำเจ้าแหลงง่ายกูก็คงไหวแป้งอยู่ทางประตูเรือนแทบตับฮับได้ดีนักเปิดผู้อยู่ไปนอกจากบักโจกได้พระก็ถือเอาผ้าแดกวันเอาไปสู่ป่าไม้แดนตองมาใครแลตัวมาของเป็นที่นั่งนอนแล้วก็หาโดนกาวแก้วใส่ตาว่าไปสู่ไปสู่ต้าน้ำตับเอามาเต็มภาชนะจุกแข่งใส่ซับเพื่อเสียเพียงห้อยเล็กไฟเล็บบอกเก็บก็บอกไว้ตั้งบอกไม้และสีฟ้อนก็เอาใส่ปาดอันปั๊มแปรปั๊มเป็นเพื่อนางได้ตักน้ำนานตากันเมียพรามดาจ้าจานหน้าฟามกดมาทะลุงานเป็นละทีเป็นตาทิในกันแล้วจึงโอวาทนำเก็บนางมิตรตาวัดุราใส่ใจผู้ปีตั้งแต่นี้ขาจะละสาใจเจ้าอยากไปนอกงามกลางขอบกลางพื้นอย่ายืนไกลกระข้างสู่คุ้มอยู่ไกลพรามหนุ่มสิ่งแล้วอย่าทิ้งคำอ้อยใหญ่หน่อยเรืออ้อยแอมอกอาจจะได้
ความมาเสียดีเละอันหนึ่งนางอย่าเอาใจหนุ่มมาส่งสู่อย่ามาอมพาพื้นเดียวนอนนางเป็นดาวจึงงามจุกกำรำหนุ่มพัดขืนอันเรื่องไผ่มาองค์กักเกินก่อนดกดื่นนางอย่าได้ตื่นไฟหาหัวใจปลาลาเกี่ยวกอดมาเกี่ยวสอดจุยจมนางจูป่าร้มอยู่บ้านอย่าขี้กันนอนไว้อย่าพกใจจึงจูอย่าดิ่งโลมาแย่ตราบต่อเข้าพี่เกินมาพระจักคอยจังหนุ่มหน่อยอภิตักกากายุ่งกะยากทางแล้วดังเก่าความเท่าจึงชุบจอดเยอะเกิบน้ำไฟแปลสบายถูกหัวอันใหญ่บับประคองกินใส่ปอดเต็มนักก็เอ็นจะปากเปียวเป็นเยวังเกี่ยวและพุทธหัวพามามัวเป่าปากไฟเมียข้าใจจำเดินจำไปมอนอะไรบอกสักว่างให้แต่ดังไปมาแล้วเวียนมาตักอีนาซึ่งนางอามิตตาสั่งรอบไปนมนอกก็อำลาเกิดมุกอาวินไปโยร้องไห้ว่าโบกนี้ไปนางใส่ใจก็ร้องไห้อยากตักตาก้อยหลงหลายสักร้อนใจเมียป้อมพร้อมทุกสิ่งนั้นด้วยเวทนาจะใจอยากร้องไห้ก็อย่างนี้ไปเพื่อนมันนั่นแต่ธรรมดาประกาศเสนโตสัตตะอังะอิตังวัดวานาพระมาปรางโตก็ปฏิมันติอุปานังสัตโตโสมันติตวานาปรังลงไหลตั้งจอมใจเมียพร้อมสุขติดนานาก็โดยเพียดีเวทนาจะใจอย่าร้องไห้อย่าดีวันไปวันน้อยแต่ตามรังปากาเสโตตัตตะอังะอิมังวัดวานาพระมาปามาทุปฏิเนอุปนังตโตมันติราปัตตังกัตวะปัตตปินังดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันว่าพรามที่ไล่เนี่ยมานเมียใจจำไว้มันก็อะไรโดยกามราคะเอาอำนาจแห่งตัณหามันก็เอาไม่ดาวโรงออกเก่าเพื่อผู้จะไฟก็เอาไปตะวยทุกแง่ในอุดทางฝากดีเลปากไม่เพื่อตะแวกหาเอาอย่างข้าใจมาไว้เป็นข้าใจจำรุ่นโดนมันก็โลกโอนทางเข้าไปสู่เมืองแก้วกูสีวิราชเป็นอาวาสจีเปตวดเจ้าบุรีมวนมากเขาไหลหลากลุกหนุ่มกันวันหมู่พรามเขาผู้จึงตามว่าดุราใจงามหนุ่มเต่าพระเจ้าเวทสันดรอยู่ดงดอนตั้งเจ้าองค์เทศเจ้าแดนได้กระจงใจเกิดรอดไฟอันนานเจ้ายอดองค์กรรมสร้างบารมีธรรมจิตและคนทั้งไรมวลมากจึงออกปากค้านไฟว่าบุญโดนบุญใดเวทสันดรเจ้าอันสู่พรามเต่ามาเบียดเบียนก่อใจใหญ่จะเพื่อบ่ไว้ตีการเจ้าเมืองงานเกี่ยวเท้ากับดีจากเจ้าสีปรีเอารูปเมียนี่ไปเอาแก้วผู้ดีดีสุดี
ว่าดีทับอยากเจอเจ้าราชกูหรือยังนานนะทั้งสองสะเลมีมือถือไม้ค้อนกับไล่ต้นบุกตียังเท่าดวงสีใจบาปด้วยกำยับนะว่าเท่าปาราใจบาปอันเทวดาอักปโดนเขาหัวใจมันก็ดีจากเมืองสีวิราชไปรอดปัจจุไม่อีกมาบานโดยลำดับหนทางก็ไม่ได้กระรายามนั้นแดงขณะยามนั้นพรามจิตบุตรมาพรามจิตบุตรจิตสองตัวก็เล่นกันยังพรามเก้าก็พร้อมเราเฝ้าดูจักกับพรามก็มีแลตามธรรมประกาศเส้นตัวอาหาสัตตาสัพพัญญูปะพุทธเจ้าจักสำแดงอาถาไปหลังมาคือแจงพระอึงแจงเทศนาว่าโตโจติโตพรามนิโยพรามมาโรกามกิตตินะอัตตังปฏิเทวันเนวรมิกัตตะกันิเนดังนี้เป็นเจ้าป่าเจ้าว่าพิกเวดุราภิกขุทั้งหลายพระเวสสันดรอยู่ได้พรามอยู่กับพรามก็มีถือไม่เจ้าก็เข้าไปสู่ป่าใจเกิดงานอย่างนั้นพระกิตบุตรอันเป็นนายจับสาประตูป่าไม่มีมา32 ตัวเป็นบริวารมาตั้งไหลก็เอาก่อนมาแวดล้อมเลยไล่งอมเอาเราเก่เก่าหัวไหลเพื่อมาปราบในหลวงหลายเพียง32 ตัววกหน้าวกหลังตัวหนึ่งชื่อว่าหมาผู้แก้วกลางคิดวันติดสวกหน้าเป็นหมาลานแกวนลำแกวนเคยพบกว่ามือชื่อว่าผู้รูปตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตาตัวหนึ่งชื่อผู้แดงหยาบปาเกตตัวหนึ่งชื่อผู้ตามวยตัวห่างหกทางไปตัวป่าคือเจียงตัวตาป่าไรสีตนหนึ่งชื่อว่าให้หูลีข้างดอกตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ดอกมันจ้างเจาะรอบในดอนร้อนหอนตัดมามันก่อนยอมไล่ปานเข้าไปกว่าเป่าเปิดเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวสัตว์เด็กแม่ลงป่าได้7 วันมันก็เดินมาหลอดตัวหนึ่งชื่อผู้ดวงอ่างกั้นมันดูเจอมันจ้างจอมลอยพระตัวหนึ่งชื่อว่านางโมยป่าเก่าวันจ้างเอางาแรงตัวหนึ่งชื่อผู้แปงกำมนผู้เก้าลูกลุกล้ำตัวหนึ่งชื่อว่าผู้อ่างดอกงามกอดก็เดินมันจอดบังการตัวนึกชื่อว่าราชามาใหญ่เท่าแล้วมันอยู่ห้วยแรงตัวนึกชื่อว่าผู้แป้งผู้เมาตัวนึกชื่อเป่ากัดใจตัวนึกชื่อว่าผู้วัดใส่ซอยน้อยก่อนนักเป็นมาร่างรักน้อยอันปามก็เราร้อยไรลวดมุกวายเอาไปไกลเพิ่มปลาเป้าเอาเต่าตัวหนึ่งชื่อว่าผู้กอดหัวแหวนตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตั้นตัวเป็นเก่าชื่อมันย่อมไรเนื้อติดไก่มันอันไก่ย่อมโอ
ยอบกาบมันงากาบได้แล้วบอกว่าเก่าก่อเอาร่างเอากันขึ้นรอดตัวหนึ่งที่วันยอดผู้ดอกตับขวาผู้บันกลางมันห่างมันรึกยับค่อยย่อยมันเจ้าป่วยก็เล่นไหลเนื้อเป็นตัวเก่ากาตัวหนึ่งชื่อว่าอีใจวอยมันได้หันอันใดก็พบก็แยมมาแลนก็กาบยามเดียวตัวหนึ่งชื่อว่าไอซับกะเดียวจึงแต่แควนอยู่ในอูกาละอูตั้นจำมันเรียกตนหนึ่งชื่อว่าไอกาเล็กติดดาวหากมันกาเป็นนักหนาจะเท่าแต่มาเกิดจึงมักกะถอยมันรู้ใจเป็นโหนกลางมันละวางและยังสบายและเด็กโอ้พบกับแบกแตกดอยตัวนึงชื่อว่าจิตตั้งมอมอยหมดมอเป็ดมาหอแต่ล้ำมาตัวหนึ่งชื่อว่ามณีกาดาหางการมันหมู่มันและเบิกใจดำเนินล้างลาไปใจกันกับจึงใจตัวหนึ่งชื่อว่าไออะไรจำแกนหากเป็นมาถอยแทงรู้แหล่งเจ้าโกรธได้เสียงปูว่ากะกับบัวคันใดมันหันอันใดก็บอกไว้ก้าก็กันกับก็วางตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้อาคารอย่างหยาบมาเก่าฟันนับเจ้าเสมอใจมันได้ไปบอกเป้บอกเป่าจีมันยามปากมันเห่าแรงหาแล่นตามันเงียหาหังเพิงหังหอกตามันจุดอกกับเขาลูกโอ้มันวางเจ้ามันเรียกว่าโอ้นึกชื่อว่าผู้ทาผู้ดับหูมาโมนตัวนี้ชื่อว่าก้อนแห่งคิดอาหารอันใดก็ย้อนได้ทิศเลยน้ำอันใดก็มาเป็นมากากาเพื่อย้อนกันกาคือได้ตัวหนึ่งชื่อว่าเสตาวงใจละวัดตัวหนึ่งชื่อว่าใส่ประปัดโทรัตรีหมู่มามี32 ตัวก็มาละแวดล้อมหอมล้อมปรามผู้เฒ่าปรามเล่าเก่าหัวท้ายก็พยุงพยาคืนต้นไม้ม้อยคืนปาดีกะยับมีมือก็ฟันเดดเต้ามือนึ่งถือไม้เท้าแป่งไฟมาปรามปาราผู้เฒ่าก็เอ็ดเอาว่าเสือพบหัวมาพี่วายตูมานิไลแต่โนมาปลาขี้ข้านตันตุ่มตันดอกไม้ว้าวเบาว่าวโตมาโตเบาว่าวโตกูกีว่าวขี้ฟังลูกขี้ฟังเนี่ยมันก็คัดอันที่มันงั้นเก่าไฟดาวยกขึ้นล้างจับใส่หลังมาแม่กำล้องเง่งมันทำเองดาว่าเป็นดังลือสุนัขกาโอยผีงอยป้องแปะตูกะจะมีอยู่เดิมว่าอันพรามผู้เฒ่าก็นั่งอยู่ก้ามอ้อยมันก็เจาะหาทุกอันใดก็บ่ได้พรามก็ร้องออกไปปากว่าไปไว้ถูกจะไปก็ขาดากระดาษละลายของกูก็เสียไปหมดอันกูจะไว้โน้นหัวก็เสียไปมีแต่
เอาไว้ปากเล็บติดเล็บมือก็เสียไปมากาแต่อังตัวมากกะเตะอังกะอกไก่กูก็เสียไปแอบสันกูจะเอาไว้กันนะกูก็ตีแขกหน้าแข้งกูก็เสียไปเขาไม่ไปเมงวันก็เสียไปก็ไม่ไปกูจะเอาไว้เกาล้างกูก็เสียไปห้อยต่างอันกูจะเอาไว้เกี่ยเก่าที่ขาดกูก็เสียไปโอ้ยไวหัวกูบางนิดนอดังเสียงวีกูก็จะเอาไว้วีเกษาตั้งใจเอาและบอกเข้าเย็นตังคุกป่ามาเก่งยังกลางก็เกิดอันกูจะไว้กี่เกิมแดดก็เสียไปหัวจะไปเล่นน้ำตาลหวานอันเกี่ยวกูอุ่นกูก็เสียไปยังตั้งปากหน่อยแดดควักที่หูกูก็เสียไปอันจันกูน่ะส้นฝุ่นตอมแดงกดแห้งบ่ฮับบ่เติมดังงานแนบหน่อยข้ารักกูก็เสียไปกูแกงกำลังกูแกงกำนาเหลือหาคนแห้งเข้าแป้งใส่มันหมูกูก็เสียไปโอ้ยไว้ปีกลาบอันกูจะไปอากาป่าอกกามาหัวขาแกงอันนางอมิตตาหักมาแสงเป่งไว้ก็เสียไปบ่ตำลาแข่งข้างห้างก็3 ปีจีนบ่มีผีหลอกแต่กะเลียหลอดแต่ความข้างแต่ลูกก็มองว่ากูก็เสียไปจากใครเองตาโบมีรถอันมากกูก็เสียไปแกงปักกุ้งใส่กุ้งตัวเดียวของกูก็เสียไปเกี่ยวปักไฟใส่ปูดำกูก็เสียไปตามกูใส่ผ้าเป็ดกูดำอร่อยใส่ลายใส่หน้าปลาดูของกินตามกูก็เสียไปหัวจะไปอันจะเอาไว้กันกาปากกระสับเองจะเอาไว้แกงกินแดงข้ากระมดแดงใส่ต้มหมากกูกระเสียไปโอ้ยหนอบอกกินอันรังได้กินแล้วกัดแก้วไปเสียดีๆเสียปัวดีนักกว่ามีต้นว่ามีต้นว่าเซนะมีต้นว่าห้องการเก็บอัดเอวงานอันนาปักบันไว้ก็เสียไปเสียทางเล็กไว้อันดำมี7 บัด2 3เมื่อก็บอกจับเมียงกูจะเสียไปสะดุงสรุปแดงกันนาคนพวกกูก็เสียไปงานจ้างคำพูดแหล่เป็ดกำพงฟองแต่กินกูก็เสียไปยำปากบ้ายำปากบางเบ้ายาปากบางสุกบ่ได้ออกวันหายกูก็เสียไปเสียมตะเลงบ้องกวาดสังสัตว์น้อยลองนอนกูก็เสียไปย้อนดอกแดงกูมีก้ากูก็เสียไปตะไลยาดีปากพึ่งทิ้งใส่น้ำกินแวนดาปากน้อยก็ไปหัวกูก็เสียไปกินเจียวเล็กกูก็เสียไปน้ำต้นกินเด้อคนหัวกูก็เสียไปคุยหนอบัดนี้นาเดือกป่าสินีป่วยมาใส่มาทั้งลายกูจะชิบหายในที่นี้แถมเล่าก็ลายเก่ามาเติมกันอีบากมาเติมตัวข้าตายบ่ได้หันนางมิตรตาว่าอันแล้วก็ร้องไห้ก้าวกระถาว่าโอ้ละใจ
จะพุทธังดีสัตตังตยันตนะปาราชิตังบุคลาผู้ใดและผู้ยังที่อยู่เวทสันดรตนบวรลำเลิศเตรียมย่อมคือเกิดสุขเกษมย้อยพักการนึกผู้ใดและผู้ยังอยู่แห่งงานที่อยู่เวทสันตระเจ้าพระนักราชตนนันนาอุปมาเป็นดังไม้ลุ่มโผแลลาจารุมยามแรงแก้วว่าเก้าโจนแห่งจุ่มใบนาอันป่าไม้พวกใบกะปีลมกว้างงามสอยดิโคตรามจื่นจ้อยเดินบ่อหน่อยใบนาแต่ยาไม้ลำหลวงกว้างเป็นยังตุ้มเย็นใจประจอมใจแก่นได้เป็นที่ไหลบ้อยแห่งคุณเก่งใจยากไล่ตั้งหลายอันร้อนกันหายโดยสรรพสิ่งใจก่อนยิ่งพุทธดูในเมื่อพรามตรงป่าไม้ลองให้ถามหาอย่างเวทสันตราราชผู้ใดอาจมีศรัทธาบอกจามกาต้อยเจ้าหนทางเข้าสู่วันนาสาระกว่าจะปรารณาพุทธาบทน้อยด้วยร้อยเจ้าปันสีว่าอันเจตบุตรโตเปการพรามเจตบุตรโตมาเป็นมาดูกามัครูธารกะผู้ใหญ่มันท่านแต่งใจถึงฮับดายังตาวราประตูป่าไม้ได้ยินแห่งทุกขพรามจึงกันนึกใจว่าผู้ที่นามาร้องให้เจ้าไทยเวทสันดรนักนาจักมาโดยอันดีอันชอบประกอบโดยราชธรรมนะโบราณว่าจักมีมันมานี่ก็เพื่อจะมาขอราชมาตรีบอกอันก็จะขอเอาจะรีและกันนะจะแหมาปูจากาข้าความมุนีตายไปแล้วพระจิตบุตรก็จะขอว่าขอธนูกระพื้นไปแล้วก็กำลังจูจักรบางวันนั้นและนาตามันนักปะกาเสกโตสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเทศนาเป็นคาถาวัตถะเตจบุตโตปฏิโลจูจะโกจะโรตุเมพระบางกาเสกโตอธินาเรนาคติโยปัปปะโตตาสังวัตเตโกเสติปัปปะโตติโลดังเรภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายอันว่าความเจตบุตรผู้ใหญ่อันเก่าเจตราชตั้งไว้ได้ตั้งหูตาตาหูดูฟังนาวังโกเขตได้ยินสังเกตหันนาไม้บอกอันในสักแห่งเจ้าได้ยินเสียงมาเห่าอยู่โง่ในกันนาไม้มาก็เอาไปดังจะโอ้ผ่านเจตบุตรจึงกันนิ่งใจว่ามาคุณนี้เอาอาสาขอลอยว่าพระมีเท่าแต่เจ้ายะดงนาบอกอันหมาก็ใส่ไฟหันใส่กวางฟานไปฟันเพื่อนอาลกดงเดือดปากกวางบ้านก็ใส่ปากกาบจ้างมุกตายบางจิตบูเจือเล่นเข้าไปไกลทางตอดใจเล่นดูยะจะเดงดูเก่งต่างไปเอาไปแล้วลงลุ่มตัดกาไปจมเอามือกำบังนางปากเล็กหาจึงพรมือปรามก็กิ่งไม้จะว่าเป็นเก้าก็เหมือนนะโอ้ว่าจะเป็นลิงดงก็ยังบอดใจจะว่าเป็นผีตะมอยก็ยังลิงดังเก่าจะว่าลิงเท่าก็บอกมีนะจะว่าควางปานก็ยังคืน
ตูนไม้จักว่าไก่เดือนก็บ่มีโกนจักว่าคุณก็มีรูปไล่บ่หอนจักมีลอยว่าเป็นผีวิจารมันไก่โอดหญ้ากะจอมดูจึงเตียวมาฝันมันหลอดจักยับเอาโคมากูไฟเกศความเจตบุตรจึงง่ายออกจากพุ่มไม้การกันโนไม่เหมือนจักยิงก็เล็งอันโถหอกเก่าแห่งผู้เท่าครามอันพุทธขาดรอยหลับมาถึงขาดก้อนจึงเล็งอันเต้หันขาคำเท่ากับจิงไม่เข้าอยู่บ่ป้องก็อันอยู่ว่าวัตถุใดเป็นเครื่องจำนะคือว่ามีดบ้าคงทานุความจิตบุตรจึงเขาลอดทางนะตาพ่อเล็งดูก็อันพรามเนี่ยพอดูแท้ก็งามมันตัวพระตัวลายเต็มไปโดยไฟแดงแก้มกีกากปักมันลวดโดนโกนกลางมันก็เป็นเก้าปาเขามันดังปากนกแงงรอยว่าเป็นผีเห็นจักว่าเห็นหันดูรารอยว่าผีเสื้อลายปรากไหนมาเล็งหันท้องใหญ่เต้าตามาเพื่อนั้นความเจตบุตรจึงรู้แจ้งว่าเป็นกรรมเก่าจึงเก่ากรรมลาบเก่ากระนับความว่าดุราพระป่ารู้ผู้เราใจบาปมึงมาขอเอาเจ้าราชกุมารเอาสองผีบาสองบอกมีดังอันก็จะขอเอาราชนาบดีผู้กาพรามเท่านี้ได้โตดุราพรามเท่าเมืองนี้หาพญาบ่อใดเอาเด็กเกี่ยวหอวันนี้พรามไว้มาสู่ป่าตะเวงหาราชบุตรเป็นประดุษดังนกแงงตะเวงกินป่าในน้ำมึงอาคำมาโอดานแถบเล่าพื้นกูดีถึงขนาดกูจะพาญาติยิงก้อยกูมึงทุกมึงพระบิวเดือดโดยปืนมาปืนเล่มประเสริฐวัดนี้แต่นากูจะยิงใส่ต้องมึงตายคือหวังไว้มรณะชีวิตขาดตัวโตจากปากเอาว่าโอ๊กโจ๊กเอาว่าจอยอันจะหักกูเอาผู้จากเทวดาลักเชื่อว่าปักกาทุสานาอันอยู่เฝ้ามักกาติเดโดยจิ้นเนื้อแนวหวานใจกับอ่อนในคือเสียงกันว่าเบิ่มเมียนทงนาแห่งกาจับสับขากำมังกาว่าจะมาสับกินใจเหมือนบอกอ่านนางจากใดโคตรการจากยังนักมาเนื้อมันเดียมัเทจุจัตนาการส่งขาราชกุมารบอกกลับมาอย่าเทศนานโตตักกะว่าจะนั่งสุตาภาราจะโตมาอินโดบุษาวกังกรณโดอาดุราจุกับพรามใจยิงพรามเจตบุตรมาพรุสวัสดิ์ก้าวกำขนาดเตรียมแขนป่านทางงานธนูแดงแนวรอดมาตาจากจอดยิงต้านพรามก็เร็ววนหัวใหญ่เป็นดังแม่ไก่ใครบทจ้าประจำห้องเจ้ามันจังว่าวาดเอาก่อนวาดปลาตั้งหลังร้องเสียงดังวัดวัดเป็นแหกไฟมามันยืนมูสาวทวาดตานักปาดไฟหลังตอบยังความคิดบุตรจึงกล่าวเป็นคาถาว่าสุโนเมตตาจูตังกาจูตัง
ทานันติเอสานันโนดูนันโตดังนี้เป็นตอนดูราเจ้าหลานจุกอับวังกองการอยู่หมู่จักเก่าปรามและคนใจไว้บ่อนใดรับเจ้าอย่าว่าเจ้าจักคงนายิงลงนี้นาจูมาราธนาอย่าใดจูมิจากรุณาอย่าได้ลิบโบราณว่าคนใจการเมืองโกความไหวบ่อ่อนความแก่เข้มข้าคือความนานสุโมรณากรรมธรรมดาโลกดีถ้านี้เป็นคนใจเก่งปัญญาสัจใจตนพ่ออันหนึ่งชีวิรัตทั้งหลายเป็นสาเป็นไห้ก็ให้กำเกียรติกำนาทงเสียดโตตาอันหนึ่งปัญญาต้นพ่อมักให้งานหน้าเจ้าหนอราศีนางปุตติต้นแม่เชื่อแต่ดอตีก็มีใจไม่ตีดอดอกมีใจมันผูกจิตเองอย่างนัตตาลานารักยิ่งกับการสับไฟมิกมาที่ปัญญาสลีกันใจต้นผู้อยู่บอกอะไรก็ต้องหาจึงใจข้าพรามผู้เท่ามาสู่โลกนาวิอารัตนาเอาโตลูกที่ไปทางปลูกแสนเมืองเจอโจทย์บุรักไปสะบวยลาดเป็นเราอาจสองที่ข้าบอกมีกรรมอยู่ไรโลดเที่ยวหมายบังสักเมนว่าอย่าและยังงูดีเฮแก้วผู้บันนัสสระเก่งปัญญาเวทสันตระเจ้าจูบอกแก่เท่าลุงฟันตาราว่ามันในกระดานนั้นเจตบุตรได้ยินพระผู้เท่ามันอยู่ได้เก่าแก่โตก็ใส่ใจว่าเป็นสันเอก็มีเตจึงคงสุนัขขามาไว้ในป่าไม้พร้อมอันนาก็เรียกความลงมาจากต้นไม้มานั่งไก่เนื้อปลายไม้อ่านผู้ไว้เนื้อเอ็ดจึงกล่าวว่าปิยะเตมาเตปิยะมาเตปิโยปุณโตปุณาคัตโตสหามิเตมิตรังมนุโตดังนี้ดุราพระมาปัญญาเวสสันตราชเป็นที่นักแก่กามักพระพิวัตตันจักนำเอาปัญญาเวสสันตราชโตนเป็นที่นักเมื่อสวยความดังเก่าคาดีจะคือขอฝากอันเปิงใจเงาคือว่านำเปิงได้จินจิ้มใส่สุกกับเพื่อเป็นของกินเข้าไปใส่เดาเข้าใส่ใต้ใส่โดมกินในโดมต่างไปนาเก็บด้านพรามเสจะและปัญญาเวทสันตราชบังยังนิตาทุกเกกาแก่ตาแก่คอตันทั้งหลายอยู่สร้างสาราดำอยู่ในอาสนารามาที่ได้ข้าสู่ลานก็งานจับบอกยังเด็ดอารามาตามมาบูดเก็บรามบ่ยันจะเสร็จนาจูจะกันนิติดามสังวันนาวิเศษจะก้องเหตุจูจบได้กล่าวเป็นปริญาบอดน้อยเพื่อจดน้อยโด่งบ้างก่อประดับประดาด้วยคาถาว่า70 ว่า39คาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จธรรมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุ
ธรรมเทศนามหาภุยังมหาภุพูดหรอจูชกธรรมจูชกเทศนาโดยท่านพระครูโสพลสุวรรณธรโดยเจ้าวัดพระธาตุสีจอมทองหมายมีพ่อเหลาแม่จุ้มสุพรรณหมู่หกสันกามพร้อมด้วยนายบุญนางศรีนางเพ็ญศรีใจเรือนเป็นต้นอันนี้เดี๋ยวหลวงพ่อพระครูเพิ่นจะได้อ่านชื่อแล้วก็การพิเศษก็มีอะไรเนี่ยอาจารย์จงจิตวรยศและคุณพ่อวสันต์แม่กัญญาชัยวงศ์วันทองได้เป็นเจ้าภาพเข้ามาหน้าไปเลย เดี๋ยวเราต้องคูลงมาแล้วก็เราไม่จุ่มสุพรรณพร้อมด้วยคณะเข้าประเคนเลยจุ่มเอาดิท่านเจมนิมนต์นำไปนิมนต์ลงบนยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารามิวะเมวะโตติตังเปตันนังอุปกัปปติอิทิจังปฏิจังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุตังกปาจันโตปนรโสยตามณิโตติระเสยตาปฏิปันมีพวกเราไปจุ่มสุพรรณในบุญยังเป็นสีใจเรือนนายสมศักดิ์ภูตันแต่ไม่รวมคำยุทธามีนายมูลกองใจและนายมูลกองใจและนายสอนนางตาสิงคำนายมนุษย์นางเสงล่ากองเนตรและนายดวงจันทร์มังคลทัศน์และนายยุทธเตจยาและนายยุพินสุตาคำนายแดงนางนิ้วคุณเขียวและนายธรรมนางของเทพวงศ์ไมพจน์นางวันดีสุวีและนายคุณนายแดงคุณแดงเลยนางสาวจุ๋มจิ๋มที่วิจัยคำนายคุณนางติ๋วใจนางศิลป์นายประเสริฐบุญเขียวและนายวิทย์นางนิตยาและนายทวีนันโตและนายดานางขวัญใจมาทิพย์และนางต้อยตุงปูศรีนายอินกันวิยะนายอินนางแดงแสงแก้วและแม่หลวงสมบูรณ์พิชัยอภิชัยนายธนบุญรัตนบำเพ็ญแม่แก้วอุปนันท์นางผู้อ่านพุทธมโนรานางมนุษย์ว่าคุณมโนราและนายนรงค์นางอมรสุพรรณนายสมบัตินางแลเต็นใจบานและนายแก้วอภิชัยนางแก้วมาสุปินโนและนายสาริกจะยินดีจันทิมาและนายคิดนางปทินและร้อยตำรวจตรีสมชัยปริยะและนายยุทธนางวัฒนาคุณธรรมอาจารย์โสภาแสนใจบานเมตตาคุณศรีและนายถุงนางวรนุชและนายประพันธ์พิมพิไลสุวรรณและนายประโยชน์นางเป็นศรีและนายจันแม่หลวงขวัญตุงภูศรีนายประเสริฐนาง
มารีสุตาคำและได้หมายมีเจ้าภาพเก้ากันชูชกอาจารย์จงจิตวรยศและคุณพ่อวสันต์คุณแม่กัญญาชัยวงศ์วันทอกและได้หมายมีนายอนุกูลก้อนดาวที่คือแทนกองใจนายอ่อนกองใจและได้หมายมีเจ้าภาพได้หมายมีถวายปัจจัยแด่นายใหญ่แก้วดีสิงแก้วโยมมุกแต่สิงแก้วและนายชันวดินแสนคำเพื่อเจ้าดิสาบุญกุศลในครั้งนี้ไปดูจอดรอดเดินเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาและอุทิศแก่พ่อดีสิงแก้วและญาติทั้งหลายร้อนวัดท่านทั้งหลายและคณะสัตยาทั้งหลายได้ด้วยประการฉันใดก็ดีถ้ามีตันดุจงควันอุดมสมฤทธิ์จุนยังจุกประการนี้เป็นประธานไปนานันจุกจักดีแต่งแต่ดีตั้งแต่พระพุทธกาลวันนี้ไปนาขอพระราชกาทั้งหลายจำเริญไปเลยจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจคิดอะไรตกกรรมพัฒนาจากมือเสียงแต่ดีใจเนี่ยจิตติตานังลาบังโสดีพระขยังทุกขังวรังสิริยุจวันโดจะโภกามุติจยันสวัสตาวัสสาจายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวะสปีนิโยวิวัตตุสัพพโรโควินาศตุมาเตวัฏวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุดาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุโยนสันนิสิโนวันลัมโพธิมุลเลมาลังสะเสนังมหันติวิจัยโยสัมโพธิมาตัญญิงอนันตัญญโนโลกุตตโมตังปะนะมะมิปุณทังตังปะนะมะมิธัมมังตังปะนะมะมิสังฆังสาธุสาธุองค์กันสาคาเดพันติทันลายลัตนาพันเพลเพื่อเกี่ยวเจ้าดังสามภากันดีแลอันจะน้อยวันนี้ก็แห่เป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันเดือนยี่ออก15 ค่ำก็แม่จูโจดลดถึงตึงยังมูลละสัทธาผู้คาตั้งหลายตั้งคนแห่เป็นเจ้าเก้าเจ้ากันมีเอกสันตาพร้อมเพียงกันจูโอยิงใจก็ยิ่งได้แปลกันคงควายวิบังสังแป่งเครื่องสังกัลปูจาทั้งหลายไม่มีย่อน้อยตุงใจคุงไปขันดอกไม้ไหลเยื่องเครื่องของกันทั้งหลายห้อยย้อยเลือเรืองงามปากก่อนตามกงไฟแหลมพาตีย่องใหญ่วิวเวทลองขัดลาดยาววัดอมเวทวันเวียนวังปุยอ้อยฟังส่องทลาบคางดูสละอาดอังจูอ่อนเพื่อจำปูจายังลักษณธรรมมหาจาตามแต่โบราณบ่ฮือขาดสืบใส่แม่บ่เต้าแต่นอนยังคงควายตกแต่งยังกำว่าลูกค้าโอจะนักนามีฝึกพร้อมบุกข้าก็น้อมนำมาด้วยปูจาเป็นตานถึงแก่ยังพระเกี่ยวเจ้าทั้งสามพระการว่าสันนิเพียงเทติลีขอองค์พระแก้วเจ้าทั้งสามพระการจงมีธรรมเมตตาปฏิกังหารับเอายังสัพพะเยื่องเครื่องบวชทานทั้งหลายแห่งสัทธาผู้ขาทั้งหลายมวลฟุ้งดีไซขอเฮือปันได้ยังเวลาปณิธานมีนิพพานเจ้าเป็นยอดเทติลีด้วยบุญสัลลาบุญญาลอยเสีอันนี้นาผู้ขาทั้งหลายทั้งมวลได้จักจวนกันลิลังฟังยังธรรมเทศนาดวงพิเศษ
ตั้งไว้ในเจตในกรรมได้สดับรับฟังธรรมตามโอวาทตามดังคำพระอริยเมตไตรเจ้าแห่งสั่งสอนมหาเทพมาลายลงมาคอยบุญกว้างใหญ่ผูกขาก็พร้อมกันจูคนหนุ่มนาก็จริงได้จักจวนกันปฏิบัติท่องทาพระศรีอริยเมตไตรจังเสด็จลงมาเป็นพระแล้วในเมืองเกวเกตุมติราชธานีผู้ข้าตั้งหลายได้มาเป็นสาวกะเกวแห่งพระมุนีนั่งยิ้มก้อยบรบัตสังสารวัตอันเลียงลาของใดละยังบาปอันนักสังสารจักมุเสดดับกิเลสในสังสารพิญญาณตั้งทวนหกปะอันทาวิโมกขธรรมตั้งแปดพิจะแปดเข้าในใจน้อยสำนักพระอริยเมตไตรเจ้าตนนั้นอย่าได้แก้ใครกานอนจุงจังมีเตียงแต่ดีลีจริงทุกวังจนเส้นทางเขากินอันนี้เขาเลิกกินที่จนเส้นทางเขาจนพวกเราเส้นทางบ้านนอกสันกลางคือปูก็ล่างเลยเอาพวกเรากินเลยกินทั้งสองกันเลยเอาเส้นทางห่อหยาดน้ำถึงกำดื้อเราจะได้การทองทับเจ้าวันนี้นะครับเตรียมน้ำยายะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเมวะเมวะโยตินังเปตานังอุปกัปปติเอจิจักติตังตุมังกิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนนาโสยะถามณิโจติระโสยะถาวิวาจันโตสัพพะโรโกวินาศตุมาเตภวัตสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังโหตาปัจจายโนวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังกาเลทัตันติสัพพัญญาวัฏันมัญจราการเรนทินังอริเยโสสุโภเตสุตติโสเวปัสสานมนาอุลาโหติตากินาเยตัตตานุโมทันเตวายาวันจังติวานาเตนาตากินาโอนาเตปิบุญสัพพากิโนตัสมาตเรอัปปภิวานาเจโตตินังมหาภารังบุญญาณิปรโรกสมิงโอติปานิดานติภวัตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวปะโมทานุปาเวนัสตานสอนเทภวันตุเตพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพนุปาเวนัสตานสอนเทภวันตุเตพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสังฆาโนอาเวนัสโสติปะวันตุเตสาธุสักการเขาอยู่ใกล้ตีกองจักดิ่งกันดื้อศาสนาเอามาเจ้านี้ก็เรียบร้อยเท่านี้ก่อนช่วงเช้านี้ก็จบเพียงที่แห่งกรรมก็บ่ายโมงมาปักกันแห่งกรรมเอาสลายตัวแห่ง
กรรมบ่ายโมงจุลพลมหาพลกุมารวันปฏิสัพบันมหาราชสกตินครต่อกันตีหนึ่งตีสองวันนึงวันนี้ใครจะเลี้ยงวงทานก็เอามาได้5 โมง 6 โมง 7 โมงมาค่ำ